ที่แบตเตอรี่ 83% กำลังไฟอยู่ที่ 174 กิโลวัตต์ความสว่างเวลาที่เข้าโค้งนะครับแล้วก็ผมเปิดไฟสูงให้ดูนี่ไฟสูงนะครับโค้งอยู่แล้วก็เจอรถบรรทุกที่ขับเข้ามาใกล้ๆนะครับระบบที่เลี่ยงรถใหญ่เนี่ยก็ช่วยเบี่ยงรถให้ออกมาห่างๆหน่อยนะครับทำไงเขาจะทำไงเฮ้ยเบี่ยงขวาให้ได้ด้วยเบี่ยงซ้ายกลับได้ด้วยเอ้ยทำได้ไงอะเก่งมากเส้นมันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้งั้นเราค่อยๆขึ้นนี่ตรงนี้ตรงเนี้ยเดี๋ยวดูนะครับว่าล้อมันจะมีอาการฟรีไหมไม่มีนะปึ๊บเร่งขึ้นเนินไปเลยโอ้ยแป๊บเดียวความเร็ว90เลยนะครับโอ้ยสุดเกินคันนี้เบาะเนี่ยที่เป็นทรงขนมปังเนี่ยสำหรับเชงเนี่ยนั่งแล้วกำลังดีเลยค่ะคือช่วยซัพพอร์ตที่หลังช่วงล่างด้วยนะคะทำให้นั่งนานๆแล้วไม่ปวดเมื่อยสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น 7 กิโลวัตต์และ 22 กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง 9 อย่างและเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลยหรือจะกดชาร์จผ่านทางแอปตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ดหรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะCleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง 5 ภูมิภาคทั่วไทยในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง 4 ปีถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรีและมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะสนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย MG IM6 รุ่น Performance นะคะคันนี้เนี่ยราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,799,900 บาทอันนี้เป็นตัวท็อปของ IM6 ที่เข้าไทยเนี่ยมี2รุ่นนะคะก็คือตัว Performance All Wheel Drive คันนี้ตัวท็อปนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Premium อันนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,399,900 บาทซึ่งถ้าใครกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะก็สามารถที่จะไปชมคลิปของพวกเราได้นะเพราะว่าตัว Premium เนี่ยเราก็เคยมีขับออกต่างจังหวัดแล้วนะคะแล้วก็ตัว performance เองเนี่ยก๊อฟเขาก็เคยมีนำไปทดสอบเรื่องของการชาร์จระบบถอยจอดอัตโนมัติแล้วก็เรื่องของภายนอกภายในไว้ในอีกคลิปหนึ่งด้วยคันนี้เนี่ยเขาอัดแน่นมานะคะทั้งเรื่องของการชาร์จแรงที่สุดในไทยนะตอนนี้นะคะสำหรับรถ EV แบตเตอรี่เนี่ยเขาเป็นลิเธียมไอออน NMC เทคโนโลยี900โวลต์จากที่ก๊อฟเนี่ยเคยได้ลองเอาไปชาร์จจริงเนี่ยก๊อฟก็ชาร์จได้ถึงแรงดันที่888โวลต์เลยนะเรื่องของการชาร์จแรงเนี่ยชาร์จ DC สามารถรองรับได้สูงสุดถึง396กิโลวัตต์คือแบตเตอรี่จาก 10% เนี่ยชาร์จให้ได้ 80% ใช้เวลาแค่18นาทีเดินไปเข้าห้องน้ำแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อรถชาร์จเสร็จแล้วก็เรื่องของการชาร์จ AC เนี่ยก็จะรองรับได้ที่11กิโลวัตต์แบตเตอรี่ของรุ่น Performance เนี่ยความจุอยู่ที่100กิโลวัตต์อเวอร์นะคะถ้าเป็น Premium เนี่ยจะเป็น75กิโลวัตต์อเวอร์คันนี้เนี่ยระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน NEDC จะอยู่ที่634กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระยะทางก็ให้มาค่อนข้างเยอะแถมการชาร์จก็ชาร์จเร็วมากด้วยเรื่องของการเดินทางไกลเนี่ยคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องกังวลอีกต่อไปคันนี้รองรับ V2L ด้วยนะคะปล่อยไฟออกมาได้สูงสุดถึง 6.6 กิโลวัตต์ซึ่งอันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะคือถ้าเอาคันนี้เนี่ยไปนอนแคมป์นะแล้วเราก็ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรแล้วก็เอาแอร์มาด้วยก็คือเสียบกับรถเนี่ยเปิดแอร์แล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆไปพร้อมกันได้เลยนะคะเรื่องของความแรงเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะเพราะคันนี้เนี่ยเขาให้แรงม้ามาถึง778แรงม้าแรงบิดสูงสุด802นิวตันเมตรแล้วก็การทำความเร็วนะคะจาก0ไปที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาแค่ 3.48 วินาที Max Speed นะคะอยู่ที่240กิโลเมตรต่อชั่วโมงรูปลักษณ์ของคันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ IM6 เนี่ยเป็น e-SUV ที่ดีไซน์เนี่ยเป็นแบบสปอร์ตคูเป้ซึ่งตัวดีไซน์ภายนอกเนี่ยได้รับรางวัล Red Dot Design ด้วยมีทั้งหมด4สีให้เลือกนะคะแล้วก็สำหรับรุ่น Premium แล้วก็ Performance เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองภายนอกเนี่ยก็คือแทบจะเหมือนกันเลยนะสิ่งที่ต่างกันเนี่ยในแง่ของรูปลักษณ์เนี่ยก็คือเรื่องของตัวล้อนะคะถ้าเป็นตัว Premium เนี่ยจะเป็นล้ออัลลอย20นิ้วถ้าเป็นตัว Performance เนี่ยจะเป็นล้ออัลลอย21นิ้ว
นอกจากขนาดล้อเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นพรีเมียมกับ Performance เนี่ยก็จะมีเรื่องของช่วงล่างที่รุ่น Performance เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมและเรื่องของขนาดแบตเตอรี่นะคะอย่างที่ได้บอกไปแล้วแล้วก็เรื่องของตัวพละกำลังที่มีความแตกต่างกันเพราะว่า Performance เนี่ยเขาจะเป็น All Wheel Drive แล้วก็ Dual Motor นะส่วนตัว Premium เนี่ยก็จะเป็น Rear Wheel Drive เรื่องของช่องเก็บของเนี่ยคันนี้เนี่ยมีช่องเก็บของด้านหน้านะคะหรือก็คือที่ฟรังก์มีช่องเก็บของด้านหลังและข้างใต้เนี่ยก็เก็บของได้อีกนิดหน่อยด้วยนะคะสำหรับการเปิดกระโปรงหลังเนี่ยสามารถเปิดได้2วิธีก็คือการกดปุ่มนะคะซึ่งปุ่มเนี่ยจะเป็นปุ่มนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ของรถหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคันนี้เขาจะมีคลิกเซนเซอร์มาด้วยก็คือสามารถที่จะเตะเพื่อเปิดนะคะในกรณีที่มือเราไม่ว่างนะกำลังถือของต่างๆอยู่เราไม่สะดวกกดเดี๋ยวลองกดเปิดดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเก็บของได้เยอะไหมจะเห็นว่าตอนที่เปิดเนี่ยตัวรถเนี่ยมีการลดระดับลงมาด้วยนะคะเพื่อให้เราหยิบของได้ง่ายขึ้นช่องเก็บของเนี่ยถือว่ากว้างขวางอยู่นะคะคือถ้าเป็นกระเป๋าไซส์ carry on เนี่ย4 ใบคือสบายๆเลยและที่ขาดไม่ได้ก็คือถุงปูนนั่นเองนะคะอันนี้ก็บรรทุกไป10 ถุงเหมือนเดิมถุงละ20 กิโลกรัมน้ำหนักรวม200 กิโลกรัมอันนี้ก็เป็นการจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเราเดินทางกันโดยสารกันเต็มรถเลย 4-5 คนพร้อมกับมีสัมภาระด้วยเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะด้านหลังนี่จะมีถุงปูนอยู่ทั้งหมด6 ถุงนะคะแล้วก็อีก4 ถุงเนี่ยจะอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังเดี๋ยวมาปิดตัวกระโปรงหลังนะคะซึ่งจะใช้วิธีกดปุ่มนะคะที่ทางขวาตรงนี้ก็ได้หรือจะเตะก็ได้นะคะสมมติว่ามีสิ่งกีดขวางนะคะโอเคจะเห็นว่าพอโดนนะคะมันจะมีจังหวะที่กดลงไปอีกนิดนึงแล้วก็เซ็นเซอร์รู้แล้วก็จะเปิดกลับขึ้นมานะคะแล้วก็จะหยุดค้างไว้แบบนี้ก็ถือว่ามีเซฟตี้อยู่นะคะแล้วตัวรถเนี่ยก็จะปรับระดับกลับขึ้นมาเป็นระดับที่เราเลือกไว้เรื่องของการชาร์จเนี่ยพอร์ตชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังทางซ้ายมือนะคะคือการมี AC Charger ที่ว่าเนี่ยมันสะดวกมากๆเลยอะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะที่เราแค่กลับมาบ้านแล้วก็เสียบชาร์จเพราะว่าเวลาฝนตกก็ไม่ค่อยอยากออกไปไหนเนาะแล้วก็ถ้าไปชาร์จตามสถานีเนี่ยหลายๆที่เนี่ยก็ไม่ได้มีที่บังร่มให้นะคะอย่างของ Cleanline ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับผู้บริโภคเพราะว่ามีเรื่องของการประกันมากถึง4 ปีมี On-site Service ทั่วไทยนะคะทั้ง5 ภูมิภาคของประเทศไทยเลยแล้วก็ในช่วง Service 4 ปีเนี่ยถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยมาดูให้ภายใน 1-2 วันทำการอันนี้ทั่วประเทศนะแล้วก็ถ้าซ่อมแล้วเนี่ยจำเป็นต้องนำเครื่องกลับไปเขามีเครื่องสำรองมาเปลี่ยนให้ใช้ต่อได้ทันทีนะเพราะฉะนั้นแปลว่าระหว่างรอซ่อมก็มีเครื่องให้ใช้สามารถที่จะชาร์จรถได้ตลอดตอนนี้ก็ชาร์จรถแบตเต็ม 100% แล้วนะคะพร้อมออกเดินทางแล้วอย่างคันนี้เนี่ยตัวฝาปิดเนี่ยเขาก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะอัตโนมัติปิดเองเลยแล้วก็เวลาที่เราต้องการเปิดเนี่ยก็คือกดที่มุมขวาบนนะคะเราจะทำการเปิดถ้าต้องการปิดก็กดตรงนี้ได้คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะถ้าใครต้องการดูเฉพาะบางเรื่องเนี่ยก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูที่คอมเมนต์นะคะเรามีแบ่งหัวข้อเรื่องต่างๆเนี่ยไว้ในคอมเมนต์ให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะกดไปดูในเรื่องที่สนใจได้เลยแล้ววันนี้เราก็จะพา MG IM6 Performance ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่กันนะคะระยะทางประมาณ700 กิโลเมตรแล้วก็วันถัดไปเนี่ยก็จะเอาไปขึ้นเขาด้วยขอบคุณทาง MG Thailand ที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะและก่อนออกเดินทางใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่อง CG Go เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะและขอบคุณสำหรับยอดวิวยอดซับและที่สำคัญยอด Membership นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้โล่แสนซับมาไว้ในมือแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจจากทุกคนนะคะที่มอบให้พวกเราขอบคุณมากๆเลยค่ะตอนนี้เราชาร์จแบตเต็ม 100% ระยะทางที่โชว์ตรงมุมขวาเนี่ย552 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งถ้าจะให้มันโชว์ใกล้เคียงกับที่เขาเคลม634 กิโลเมตรเราจะต้องปิดแอร์ก่อนนะครับถึงระยะทางตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมจะลองกดปิดแอร์ให้ดูแล้วเราดูตัวเลขนะครับ
กลายเป็น650กิโลเมตร NEDC ตอนที่ผมรีวิวรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็มีคนสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าทำไมระยะทางบนหน้าจอเนี่ยมันไม่ตรงกับสเปคที่เคลมนะครับเราต้องกดปิดแอร์แล้วระยะทางเนี่ยจะขึ้นมาใกล้เคียงกับระยะที่เคลมนะครับทั้งรุ่น Performance แล้วก็รุ่นพรีเมียมคันนี้เวลาที่เราจะดูเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยต้องมาที่ตรงแอปตรงนี้เข้าที่ My Car จริงๆพอเรากดเข้า My Car มามันจะอยู่หน้านี้ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่เซตก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่แล้วก็ระยะทางเราสามารถเปลี่ยนระยะทางตรงนี้ได้นะครับตามมาตรฐานที่เราต้องการถ้าเป็น WLTP ระยะก็จะลดเหลือ429กิโลเมตรแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง DFRE อันนี้เป็นแบบไดนามิกนะครับคาดว่าน่าจะคำนวณตามการขับขี่ของเราแล้วก็ปิดดูแล้วก็มาดูที่หน้าจอตรงนี้ผมกดนำทางให้ไปที่เชียงใหม่ไว้นะครับตรงเนี้ยเขาจะไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์ที่เราขับไปถึงนะครับว่าแบตเราจะพอหรือไม่พอไม่มีบอกในนี้แล้วก็เดี๋ยวกดที่ตรงนี้ดูนะครับเครื่องหมายไฟฟ้าตรงนี้เขาจะมีรัศมีบอกนะครับว่าที่แบต 100% ตอนเนี้ยจะวิ่งไปได้ถึงประมาณไหนนะครับแล้วก็ตรงมุมด้านบนจอเนี่ยมีบอกด้วยนะครับว่าระยะทางที่สามารถขับขี่ได้ด้วยระบบไฟฟ้าไม่เกิน429กิโลเมตรอันนี้เขาเอาตัวเลขของระยะ WLTP ขึ้นมาโชว์นะครับเมื่อกี้ที่ผมกดเปลี่ยนให้ดูเป็น WLTP บนแผนที่นี้ใช้ระยะทางคำนวณแบบ WLTP ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงการขับใช้งานจริงนะครับรถที่เคลมระยะมา630ถึง650กิโลเมตร NEDC เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถขับได้ถึงระยะทาง400กิโลเมตรแล้วก็ยังเหลือแบตเตอรี่ประมาณสัก 10% นะครับถ้าเราไม่ได้ขับเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวพาขับบริเวณถนนพระราม3ก่อนนะครับช่วงที่มันเป็นมีฝาท่อเยอะๆนะลองดูช่วงล่างคันนี้นะครับขับถนนที่มันเป็นคลื่นอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่านุ่มดีนะครับนุ่มแบบนุ่มแน่นนี่ผมขับอยู่ในโหมดคอมฟอร์ตนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อยนิดนึงลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเทียบกันดูตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยขับลูดผ่านสบายๆเลยนะครับมันไม่ได้ตึงตังนะแล้วก็ทีนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ตเทียบดูตรงนี้นะครับอันนี้จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าช่วงล่างมันจะมีความแข็งกระด้างเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะครับเนี่ยดีเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีอาการแบบกระเด้งกระดอนนะครับแต่พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยแตะคันเร่งเบาๆนี่มันพุ่งออกไปเลยนะถ้าเทียบกันจากตอนที่เปลี่ยนมาจากโหมดคอมฟอร์ตนะครับผมเปลี่ยนกลับมาที่โหมดคอมฟอร์ตจะรู้สึกว่ามันนุ่มสบายขึ้นเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเจอจุดที่เป็นคลื่นหนักๆหน่อยตรงนี้ลองดูตรงนี้นะครับก็โอเคอยู่นะใช่เนี่ยตรงเนี้ยขับลูดผ่านสบายๆเลยนะครับวันนี้ได้พาลองเส้นพระราม3ก่อนเลยนะแล้วก็ลองในโหมดอีโคนะครับเวลาที่เรากดเปลี่ยนมาโหมดอีโคเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความหน่วงขึ้นมานิดนึงผมจะลองกดเปลี่ยนกลับเป็นโหมดสปอร์ตพอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับทั้งที่เท้าอยู่ตำแหน่งเดิมนะที่คันเร่งแต่รถมันจะพุ่งออกไปเลยนะครับก็จะคล้ายๆในคันอื่นๆเหมือนกันนะในโหมดอีโคเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกหน่วงอยู่นิดนึงเหมือนเราปรับเพิ่มรีเจนนะครับพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์นะครับที่คราวก่อนผมพาขับรุ่นพรีเมียมแล้วเขายังไม่ได้อัพเป็นเวอร์ชั่นที่ใกล้ๆจะสมบูรณ์นะอย่างคันเนี้ยที่จะได้รีวิวให้ดูกันเนี่ยเรียกว่าซอฟต์แวร์อยู่ในระดับ 70-80% เลยนะครับทาง MG เนี่ยอัปเดตแก้ไขมาให้เรื่อยๆนะครับให้มันเหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยวันนี้ก็จะได้ลองพวกระบบช่วยขับแล้วก็มีระบบช่วยเปลี่ยนเลนให้ด้วยนะครับบนแผนที่ของตัวรถนะครับพอถึงทางแยกก็จะมีรูปขึ้นมาให้เราได้ดูนะเป็นรูปใหญ่ขึ้นมานะครับว่าให้ออกมาทางเลนด้านขวารูปนี้ก็ขึ้นโชว์อยู่นานอยู่นะครับในบางแผนที่เนี่ยจะขึ้นมาโชว์แค่แป๊บเดียวนี่เราเลี้ยวขวามาสักพักแล้วยังไม่เก็บลงไปนะแต่พื้นที่ของจอเขาเนี่ย
มันมีพื้นที่เยอะเป็นแนวยาวนะครับถึงจะโชว์ไว้ตรงนี้ก็ยังโชว์แผนที่ให้เราได้เห็นเยอะอยู่เลยแล้วก็จะมีรูปตึกขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับเป็น3มิติเลยเดี๋ยวผมพาลองใช้ระบบ Pilot Assist นะครับบนทางด่วนตรงนี้เห็นว่ามีรถค่อนข้างเยอะเผื่อเราจะได้เจอช่วงรถติดด้วยนะครับกดคันเกียร์ลงไป1ครั้งนะครับบนหน้าจอก็จะเป็นสีฟ้าออกน้ำเงินหน่อยขึ้นมาแล้วก็การเซตความเร็วและระยะห่างเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านหลังพวงมาลัยนะครับซ้ายและขวาตำแหน่งที่จะเหมือน Paddle Shift แต่ว่าคันเนี้ยมันจะเป็นปุ่ม2ปุ่มทั้งซ้ายและขวานะครับกดเพิ่มขึ้นคือเซตความเร็วนะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control แล้วก็ด้านขวากดขึ้นจะเป็นการเพิ่มระยะห่างจากรถคันหน้าผมกดลง1ทีตอนนี้ระยะห่างจากรถคันหน้าอยู่ที่ระดับ1แล้วก็เราเซตความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าผมได้ลองใช้งานในเมืองบ้างแล้วรู้สึกว่าระบบเนี่ยถือว่าช่วยขับได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับช่วงรถติดเราก็เปิดตัวระบบนี้เขาก็จะคอยควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าเดี๋ยวผมลองใช้ช่วงจากตรงนี้ไปถึงที่ลงทางด่วนดินแดงดูนะครับการชะลอก็ถือว่าทำได้สมูทดีนะครับค่อยๆชะลอความเร็วลงมาใน IM6 นะครับที่ผมเคยถ่ายให้ดูแล้วนอกจากเขาจะมีกระจกมองหลังตรงนี้ก็เราสามารถเลื่อนปุ่มตรงนี้นะครับกดเลื่อนขึ้น1ทีจะสามารถดูภาพจากกล้องด้านหลังได้ด้วยนะครับใช้แทนกับตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามองผ่านกระจกตรงนี้มันอาจจะรู้สึกว่าเล็กไปหน่อยนึงเราเปิดกล้องดูก็ได้ตัวกล้องนี้ไม่สามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับจริงๆถ้าเขาทำให้มันเป็นมุมกว้างขึ้นมาหน่อยก็จะดีนะครับพื้นที่เหลือทั้งเยอะแยะแต่ว่าโชว์มาหน้าจอแค่นี้เองผมว่าเวลาที่เราดูกล้องเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยจะบังตรงนี้ของกล้องอยู่นะครับซึ่งเรื่องการบังของพวงมาลัยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งการเซตพวงมาลัยของคนขับด้วยนะครับคราวก่อนที่ผมรีวิวในรุ่นพรีเมียมแล้วผมก็บอกว่าตำแหน่งที่ผมเซตเนี่ยสำหรับข้อมูลด้านหน้าคนขับเนี่ยมันแทบจะไม่บังนะครับก็เห็นข้อมูลได้ครบดีช่วงนี้ตัวระบบช่วยขับก็ยังช่วยทำงานอยู่นะครับนี่เป็นการเข้าโค้งแบบกว้างๆก็เข้าโค้งให้เนียนๆนะครับรอบก่อนที่รีวิวในรุ่นพรีเมียมอันนั้นซอฟต์แวร์ยังไม่ 100% นะครับก็เลยไม่ได้ลองให้ดูเดี๋ยววันนี้จะได้ลองทั้งเนี่ยบนทางด่วนแล้วก็ในช่วงของจากอยุธยาไปนครสวรรค์นะครับก็จะมีช่วงที่เราต้องขับผ่านรถใหญ่เนี่ยคราวก่อนเนี่ยที่ผมได้ลองเขาก็จะมีการเบี่ยงหลบรถใหญ่ให้ด้วยนะครับแต่เท่าที่เจอตอนนี้ก็คือเวลาเข้าโค้งเนี่ยเขาชะลอความเร็วนะครับนี่รถคันด้านหลังเขาเลยต้องแซงขึ้นมาถ้าเราใช้ความเร็วแบบอาจจะประมาณสักมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถคันนี้เขาจะชะลอความเร็วลงมาเหลือประมาณ 90-80 นะครับเวลาที่เข้าโค้งแล้วก็พอผมเมื่อกี้ฝืนพวงมาลัยแล้วบังคับเองนะครับเขาก็จะออกจากโหมดตัว Pilot ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยเหลือไว้แต่ตัว Adaptive Cruise Control นะครับถ้าผมลองกดคันเกียร์ลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งระบบก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นปั๊มปตท.วิภาวดีที่เพิ่งติดตั้งเครื่องชาร์จของหัวเว่ยไปนะครับก็จ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่480กิโลวัตต์ต่อหัวชาร์จนะตอนที่ผมลงโพสต์ไปนะครับก็มีแซวๆกันมานะว่าให้มาชาร์จที่นี่ก่อนที่จะไปเชียงใหม่ก็ได้นะครับนี่ผมเลยเปิดให้ดูแบตเตอรี่นะครับชาร์จเต็ม 100% จากบ้านวิ่งมาถึงจุดนี้ประมาณ18กิโลเมตรแบตเตอรี่ยังเหลือ 96% นะครับจริงๆวันนี้ระยะทางที่วิ่งมันเพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะผมพาไปขับตรงเส้นพระราม3ที่ถนนนะเป็นคลื่นๆนะครับถ้าขับตรงมาเหมือนทุกครั้งเลยเนี่ยแบตเราน่าจะเหลือสัก 97-98% เลยนะครับและทุกครั้งที่รีวิวนะครับจะเห็นว่าผมมีการเทียบความเร็วของรถกับ GPS ก่อนในช่วงต้นๆเพราะว่าเวลาที่เราทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยมันจะได้ใกล้เคียงกับคันอื่นๆนะครับคือในรถหลายๆรุ่นนะครับเวลาที่เราเทียบความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยบนหน้าจอนะครับที่ GPS ก็จะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนั้นก็เราก็ใช้ความเร็ว100บนหน้าจอได้เลยเพราะมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับแ
แต่ต้องเทสเผื่อหลายๆคันไว้นะอย่างเช่น IM6 ที่ผมเจอในรุ่นพรีเมียมก็คือตัวซอฟต์แวร์เขายังอัปเดตไม่สมบูรณ์นะครับทำให้ที่ความเร็ว100บนหน้าจอเนี่ยพอเทียบเป็นความเร็วจริงบน GPS ก็จะอยู่ประมาณ92แต่คันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูที่ความเร็ว100นะคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ94กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความเร็ว100บนหน้าจอในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะอัปเดตสมบูรณ์ที่สุดภายในประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจะมีเมนูที่เป็นภาษาไทยเข้ามาด้วยแล้วก็แก้ไขในเรื่องความเร็วบนหน้าจอให้มันใกล้เคียงกับ GPS นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบความเร็วที่แสดงบนหน้าจอที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS อยู่ที่93กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความเร็ว105กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอบน GPS เนี่ยอยู่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ได้ใกล้เคียงกับคันอื่นเนี่ยผมจะต้องเซตความเร็วของรถคันนี้ไว้ที่105นะครับเดี๋ยวผมลองใช้งานระบบช่วยเปลี่ยนเลนให้ดูนะครับเวลาที่เราจะใช้งานระบบช่วยเปลี่ยนเลนเนี่ยจะต้องเปิดใช้งานระบบ Pilot ไว้นะครับตัวที่มันช่วยควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ Adaptive Cruise Control ทำงานนะครับถ้าเรากดที่รูปรถบนหน้าจอกลางเนี่ยมาที่เมนู ADAS ให้เลือกเป็น Pilot ไว้นะครับในเมนูด้านบนสุดแล้วก็ถัดมาจะเขียนว่า Lane Change อันนี้เราต้องเปิดใช้งานไว้ด้วยนะครับถึงระบบจะทำงานได้เดี๋ยวรอรถด้านขวาแซงไปแล้วผมเปิดไฟเลี้ยวขวาพอระบบเขาดูว่าเลนด้านขวาที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยปลอดภัยแล้วเขาก็เปลี่ยนเลนให้นะครับก็ถือว่าทำงานได้เนียนดีเลยนะครับจริงๆแล้วตอนที่เปิดตัวเนี่ยทาง MG ไม่ได้บอกไว้ด้วยนะครับว่าจะมีระบบ Auto Lane Change ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกลับเข้าไปที่เลนกลางด้านหลังก็มีรถเข้ามาพอดีช่วงที่เมื่อกี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้ Auto Lane Change ทำงานนะครับรถด้านหลังเขาก็กำลังเปลี่ยนเลนจะไปเลนซ้ายสุดเราได้เห็นการทำงานของ Auto Lane Change นะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับเมื่อกี้พอเขาเปลี่ยนไปเลนกลางซึ่งรถคันด้านหลังก็กำลังเปลี่ยนมาเลนกลางเพื่อที่จะไปเลนซ้ายสุด MG IM6 เนี่ยเมื่อกี้เบี่ยงกลับมาที่เลนขวาเลยนะครับซึ่งด้านหลังเราก็ยังไม่มีรถตามมาเพิ่งลองใช้ในสถานการณ์แบบเมื่อกี้เป็นครั้งแรกนะครับผมนึกว่ารถเนี่ยเขาจะเข้าไปที่เลนกลางให้ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเบี่ยงกลับมาที่เลนขวานะแต่ว่าเวลาที่โค้งที่มันเป็นโค้งแบบเยอะๆหน่อยเนี่ยรถเขาจะชะลอความเร็วลงมานะครับก็แล้วแต่จุดนะเมื่อกี้ข้างหน้ารถก็อยู่ตั้งไกลนะครับแล้วมันเป็นช่วงโค้งเขาก็ชะลอความเร็วลงมานี่ผมเปิดไฟเลี้ยวขวาช่วงที่กำลังลงเนินอยู่นะครับลืมไปว่า Auto Lane Change เขายังทำงานได้ด้วยนะตอนแรกผมกะว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวเองแต่ว่าระบบ Pilot ยังทำงานอยู่เจอเส้นแบบนี้ก็งงนะครับเมื่อกี้เปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่แล้วมันเป็นเส้นที่รวมเลนเข้ามารถจะไปทางซ้ายซะงั้นก็ได้ลองระบบเต็มที่นะวันนี้เดี๋ยวเรายังมีเส้นทางให้ได้ลองกันอีกเยอะเลยนะครับตากลำปางนั่นก็จะเป็นทางโค้งเยอะๆลองใช้งานตามโค้งต่างๆดูนะว่ารถจะช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนได้ดีสักขนาดไหนนะครับในช่วงแรกที่เราจะขับแถวๆนครอยุธยาไปนครสวรรค์เนี่ยมันจะเป็นทางตรงอย่างเดียวละเราก็จะได้ลองเวลาที่รถเขาแซงคันข้างๆแบบนี้ว่าจะทำงานยังไงบ้างอันนี้เราต้องคอยสังเกตนะครับเมื่อกี้ตัวรถเขาออกจากระบบ Pilot ไปก็จะเหลือแต่ Adaptive Cruise Control เราต้องควบคุมพวงมาลัยเองลองกดกลับลงไปอีกครั้งนึงให้ระบบกลับมาทำงานนะครับตอนที่ลงจากทางด่วนเมื่อกี้มันจะมีรถบรรทุกอยู่ข้างๆนะครับเวลาที่ผ่านรถบรรทุกเนี่ยระบบเขาจะคอยเตือนอยู่นะครับว่าให้ระวังนะครับเมื่อกี้มีรถวิ่งเข้ามาด้านขวาถ้าผมสังเกตนะครับตอนนี้เราใช้งานที่ความเร็ว76กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเพื่อที่จะให้ Auto Lane Change ทำงานเนี่ยเขาบอกว่าความเร็วมันต่ำเกินไปนะอาจจะต้องใช้ความเร็วสัก
80ขึ้นไปนะเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนะครับให้โล่งๆกว่านี้สักหน่อยอย่างเช่นเมื่อกี้ทางด้านซ้ายจะเห็นว่าเราขับผ่านรถบรรทุกมาบนหน้าจอเนี่ยก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าไอ้ระบบที่ช่วยเบี่ยงหลบเนี่ยกำลังทำงานนะครับ Smart Avoidance ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆอีกทีนะครับอันนี้ผมลองดูแล้วนะครับระบบ Auto Lane Change เนี่ยความเร็วจะต้องเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถึงจะใช้งานได้อันนี้เมื่อกี้ตอนที่จะเปลี่ยนเลนเนี่ยความเร็วอยู่ประมาณสัก82นะผมก็กดเปลี่ยนเลนระบบก็ทำงานได้นะครับด้านหลังก็มีรถที่กำลังเข้ามาแต่ไม่ได้เข้ามาเร็วเขาก็เปลี่ยนเลนมาให้เนียนๆเลยโดยรวมถือว่าระบบ Auto Lane Change เนี่ยทำงานได้ดีอยู่นะครับยิ่งตอนที่เราอยู่บนทางด่วนนะเจอเหตุการณ์ที่กำลังเปลี่ยนเลนอยู่แล้วมีรถกำลังจะแซงขึ้นมาใกล้ๆพอดีเขาก็มีการเลี้ยวกลับมาที่เลนเดิมคล้ายๆกับเราขับเองเลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูสถานการณ์แบบนี้บ้างดีกว่าเวลาที่เราใช้พวกระบบ Pilot หรือ Adaptive Cruise Control อยู่เนี่ยถ้าเราเหยียบคันเร่งเข้าไปก็จะเป็นการoverride คำสั่งนะครับผมเหยียบคันเร่งขึ้นไปแล้วก็จะลองใช้งาน Auto Lane Change ไปด้วยนะครับเขาเปลี่ยนเลนให้ด้วยนะครับระหว่างที่เราเหยียบคันเร่งแล้วถ้าสมมุติเนี่ยผมแซงรถคันด้านข้างเราต้องการจะให้ Auto Lane Change ทำงานอีกทีลองดูนะครับนี่ คือผมแค่เหยียบคันเร่งเพื่อต้องการเพิ่มความเร็วนะครับแต่ให้ Auto Lane Change เนี่ยเปลี่ยนเลนให้เราก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับโดยรวมตอนนี้เท้าผมเหยียบคันเร่งเพื่อใช้ความเร็วเกินที่เราเซตไว้อยู่นะแล้วก็ผมจะลองยกเท้าจากคันเร่งนะครับดูอาการของคันเนี้ยถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งแล้วเราเซตความเร็วไว้ต่ำกว่าที่เมื่อกี้เราเหยียบคันเร่งนะครับเขาจะชะลอความเร็วลงมาค่อนข้างชัดเจนนะบางคันเนี่ยเวลาถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะปล่อยไหลไปก่อนถ้าไม่ได้มีรถคันด้านหน้าอยู่ใกล้นะครับค่อยๆให้ความเร็วเนี่ยลดระดับลงไปแต่คันเนี้ยเราจะรู้สึกถึงการหน่วงความเร็วลงมาทันทีเลยตอนนี้ก็ขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับระยะทางที่เราขับมา63กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับขับมาในโหมดคอมฟอร์ตเป็นหลักแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 87% ก็ถ้าดูจากตัวเลขก็ถือว่าการใช้พลังงานค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่เราต้องดูด้วยนะครับว่าคันนี้เป็นมอเตอร์คู่แล้วก็พละกำลังเนี่ยอยู่ที่เกือบ800แรงม้านะครับ778แรงม้าตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวในรูปแบบที่เราขับทั้งรถติดแล้วก็ใช้ความเร็วบนทางด่วนมานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆดูกันอีกทีนะครับดูว่าที่ความเร็ว80เนี่ยรถคันนี้จะใช้ไฟได้ประหยัดสักขนาดไหนนะครับทริปบนหน้าจอเนี่ยเขาจะมีมา2อันนะครับมี total mileage ก็คือเราสามารถรีเซ็ตได้นะครับก็เรียกว่าเป็นทริป A ก็ได้แต่ไม่มีทริป B นะครับเขาจะมีอีกอันนึงก็คือ current trip อันนี้เราจะไม่สามารถรีเซ็ตได้จะต้องจอดรถไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวเลขตรงนี้มันก็จะรีเซ็ตไปนะครับเดี๋ยวเราแวะปั๊มที่จุดแรกกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขบนหน้าจอที่เราวิ่งมาตอนนี้ช่วงหลังๆที่ไปเชียงใหม่เนี่ยพอออกมาจากกรุงเทพก็จะมาแวะที่ปั๊มนี้กันก่อนนะครับซื้อของกินกันเล็กน้อยก่อนที่เราจะทดสอบการใช้พลังงานแล้วก็พอถึงตรงนี้แล้วถ้าผมจะใช้ระบบช่วยจอดดูนะครับมาที่หน้าจอกลางนะครับกดมาที่พาร์คให้ระบบสแกนช่องจอดนะครับที่หน้าจอกลางเนี่ยก็จะเห็นช่องจอดโชว์ขึ้นมานะครับให้เราเลือกได้เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะเอาเป็นตรงไหนดีตรงเบอร์2เลือกเบอร์2นะครับแล้วก็กด start เขาเปิดไฟฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็เปิดกล้องรอบคันนะครับอยู่ที่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหน้าเวลาที่
พอใส่เกียร์ R เนี่ยเกียร์ถอยหลังเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องด้านหลังนะครับถอยจอดให้เนียนๆเลยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าทำงานได้เร็วมากนะระยะทางที่เราขับมาทั้งหมดตอนนี้ 69.4 กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ 87% สำหรับระยะทางที่วิ่งมา 69 กิโลเมตรวันนี้ที่ผมจะทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยก็จะปรับความเร็วระหว่างทดสอบให้มันใกล้เคียงกับ GPS นะครับแล้วเราก็จะได้เอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของคันนี้ไปเทียบกับคันอื่นๆได้แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างที่เราได้ทดสอบในช่วงตอนต้นนะครับในถนนพระราม3ผมลืมบอกไปนะครับว่าลมยางของคันนี้ที่เติมไว้เนี่ยจะอยู่ที่43 psi นะครับช่วงที่เราทดสอบเมื่อกี้ช่วงที่แวะปั๊มผมก็เติมลมยางใหม่อีกทีนะครับต้องเรียกว่าปล่อยลมยางออกแล้วกันครับสำหรับล้อหน้าก็คือที่ด้านข้างตัวรถเนี่ยเขาก็จะมีแปะบอกไว้นะครับถ้าบรรทุกหนักให้เติมเท่าไหร่คราวนี้เราบรรทุกน้ำหนักถุงปูนเพิ่มมาอีก200กิโลกรัมเขาก็จะมีรูปบอกนะครับถ้าเรานั่งกันเต็มคันเนี่ยให้เติมลมยางล้อหน้า37ล้อหลังประมาณ41นะครับผมก็เติมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเป็นล้อคู่หน้า38 psi แล้วก็ล้อคู่หลังอยู่ที่42 psi นะครับบนหน้าจอเนี่ยเขายังโชว์หน่วยเป็นบาร์อยู่ทาง MG แจ้งว่าเดี๋ยวที่การอัปเดตครั้งหลังๆเนี่ยก็จะแก้ให้เป็น psi นะครับในเมนูบนหน้าจอเนี่ยยังไม่มีเมนูให้เราเลือกที่จะเปลี่ยนหน่วยแรงดันลมยางตรงนี้นะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับให้ดูที่ความเร็ว GPS เป็นหลักนะครับ79กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับถ้าเราวิ่งที่ความเร็วนี้จนแบตหมดเนี่ยก็จะได้ระยะทางประมาณ500ปลายๆถึง600กิโลเมตรนะครับเราเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยหารกับขนาดความจุของแบตเตอรี่100กิโลวัตต์อเวอร์ก็จะได้ระยะทางที่วิ่งได้นะครับซึ่งจะเป็นการวิ่งแบบแบต100ถึง 0% แบบเกลี้ยงเลยถ้าเป็นการใช้งานจริงเราก็อาจจะต้องหักออกไปอีกสัก 10% นะครับขับให้แบตเหลือ 10% แล้วค่อยแวะชาร์จซึ่งคันนี้ก็ชาร์จที่ 10-80% เนี่ยใช้เวลาเร็วทีเดียวเลยนะครับถ้าเจอตู้ชาร์จแรงๆก็ชาร์จแค่20นาทีถ้าเจอตู้ชาร์จที่ความแรงระดับกลางๆ150-180 กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบนหน้าจอเนี่ยมันคือ105กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้สังเกตที่ GPS ก็จะอยู่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้เคียงกับคันอื่นขับมาระยะทาง 10.8 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับถ้าใช้พลังงานอยู่ในระดับนี้เราจะวิ่งได้ประมาณ400ถึง450กิโลเมตรตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ชัยนาทนะครับใกล้จะเข้านครสวรรค์แล้วขับมาได้194กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่จาก 100% เหลืออยู่ที่ 65% แล้วก็ในช่วงที่ผมทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะเห็นบอกว่าทดสอบยากนะครับวันนี้รถค่อนข้างเยอะขับไปต้องคอยชะลอความเร็วคือพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยพอเราต้องชะลอความเร็วมันจะมีการรีเจนกลับเข้ามานะครับทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันจะต่ำกว่าความเป็นจริงผมก็เลยต้องรอช่วงที่ถนนโล่งๆแล้วค่อยเทสนะครับก็จะได้เห็นการใช้พลังงานของความเร็วนั้นๆที่มันจะตรงกว่าเราทดสอบแบบขับไปแล้วก็มีการชะลอนะครับเดี๋ยวมาดูดีไซน์ภายในกันบ้างนะคะ MG IM6 เนี่ยทั้งรุ่น Premium และ Performance เนี่ยด้านในมีสีเดียวนะคะก็คือสีดำเทาที่เห็นอยู่ตอนนี้ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยดีไซน์ภายในก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้รู้สึกว่าเรียบโล้นจะเห็นว่าแม้จะเป็นการใช้สีเทากับดำเนี่ยก็มีการเล่นในเรื่องของการไล่สีมีการตัดด้วยสีที่เป็นวัสดุออกเมทัลลิกแล้วก็พื้นผิวตรงประตูข้างเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการเล่นลวดลายให้เหมือนเป็นลายไม้ด้วยนะคะโดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะขับมาเกือบ200กิโลแล้วเป็นยังไงบ้างเบาะที่นั่งอยู่
ก็เรียกว่านุ่มสบายดีนะครับเบาะโบะโซฟาที่เขาเย็บมาให้เหมือนกับขนมปังนะครับ ใช่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะจะเห็นว่าด้านหลังก็เป็นสไตล์แบบเหมือนขนมปัง แล้วก็เบาะคู่หน้าจะมีลมเย็นด้วยนะครับก็จะมีลมเป่าออกมาช่วยระบายความร้อนเวลาเราขับทางไกลแล้วก็แดดเนี่ยก็รู้สึกว่าเย็นสบายดีวันนี้ช่วงแรกก็มีแดดบ้างนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแดดละ ใช่ก็เบาะลมเย็นนี่ถือว่าลมออกมาเนี่ยเย็นสบายเลยนะคะเพราะว่าช่วงแรกของการเดินทางเนี่ยเราถ่ายคลิปก่อนขึ้นรถเนี่ยร้อนเหงื่อออกเลยพอมานั่งในรถสักแป๊บนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเย็นขึ้นเลยนะคะหลังจากที่เปิดเบาะลมเย็น แล้วก็แรงดีด้วยนะครับนี่เราเปิดแค่เบอร์2นะเพราะเบอร์3มันเป่าแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นี่ถ้าสำหรับใครที่ขี้ร้อนก็น่าจะเหมาะนะคะเพราะเปิดเบอร์2ยังรู้สึกว่าลมแรงเย็นสบายเลยหรือถ้าใครชอบเป่ากว่านี้ก็ปรับเป็นเบอร์1ได้สำหรับเบาะที่นั่งของคนขับเนี่ยสามารถปรับได้8ทิศทางอันนี้รวมถึงตัวดันหลังนะคะหรือก็คือตัวลัมบาร์ซัพพอร์ตตำแหน่งของพวงมาลัยที่สามารถปรับได้อันนี้ปรับได้4ทิศทางค่ะจากที่เธอขับมาเนี่ยเธอสามารถปรับพวงมาลัยแล้วก็เบาะในตำแหน่งที่สบายได้ไหมได้เป็นปรับ4ทิศทางแต่ว่าเป็นแมนนวลนะครับโยกตรงนี้ลงแล้วก็ปรับขึ้นลงดึงเข้าดึงออกแล้วก็ดันเข้าไปสำหรับ IM6 ก็อาจจะมีประเด็นกันอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วแต่คนนะครับก็คือพวงมาลัยอาจจะบังหน้าจอในบางส่วนอย่างที่ผมขับเนี่ยมันแทบจะไม่บังนะครับเซตได้ตำแหน่งโอเคพอดีเลยแล้วก็ตัว headrest เนี่ยก็ไม่ได้ดันศีรษะจนเกินไปใช่ไหมใช่ไม่ค่อยดันศีรษะเลยนะแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับข้างหน้าเรากำลังจะติดไฟแดงตอนนี้ผมเปิดเป็น Pilot นะครับที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ Adaptive Cruise Control ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วลงเพราะว่าเรากำลังใช้ความเร็วเดียวกันกับรถคันข้างหน้าอยู่ค่อยๆชะลอความเร็วลงนะครับเนียนๆเลยนะปึ๊บเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าระหว่างนี้ผมจะเปิดจับเวลานะครับตอนที่รถหยุดนิ่ง0กดจับเวลาแล้วผมจะไม่จับพวงมาลัยแล้วก็ตอนนี้เท้าไม่ได้เหยียบเบรกหรือคันเร่งนะครับดูว่าระบบจะกลับมาทำงานให้ได้หรือเปล่าตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับผ่านมาแล้ว45วินาทีรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัวไปอันนี้เขาก็เคลื่อนตัวออกไปให้เองโดยที่ผมยังไม่จับพวงมาลัยแล้วก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งนะครับก็เกือบนาทีนะระบบยังไม่เตือนให้เราแตะคันเร่งนะครับบางรุ่นเนี่ยถ้าเราจอดไปสัก20-30 วิช่วงที่รถจะออกตัวเนี่ยเขาจะบอกให้เราแตะคันเร่งเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานนะครับและเมื่อเข้ามานั่งใน IM6 นะคะจุดเด่นที่เราเห็นเป็นอย่างแรกๆเลยเนี่ยก็คือหน้าจอนะคะเพราะว่ามีหน้าจอถึง2อันแล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลด้านบนเนี่ยมีขนาด 26.3 นะถือว่ากว้างมากๆเลยแล้วก็สำหรับหน้าจอตัวระบบสัมผัสนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาดที่ 10.5 นิ้วตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ลองช่วงกลางคืนนะว่ามันจะแยงตาหรือเปล่าแต่สำหรับช่วงกลางวันเนี่ยแดดไม่ค่อยมีนะเป็นวันที่แบบฝนตกแบบนี้เนี่ยก็ความสว่างเนี่ยถือว่าโอเคกำลังดีเลยนะคะไม่ได้รู้สึกแยงตาตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีภาพกล้องนะคะที่กระจกมองข้างทางขวาทางซ้ายให้ดูด้วยทั้งซ้ายและขวานะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ผมยังใช้ระบบออโต้เลนเชนอยู่ด้วยนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งมีกล้องทางด้านซ้ายระบบช่วยเปลี่ยนเลนทำงานเมื่อกี้ระหว่างที่เชงถ่ายผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับช่วงที่กำลังเลี้ยวซ้ายแล้วก็มีรถบรรทุกอยู่รถเขาก็มีการเบี่ยงหลบนิดนึงมาทางขวานะเหมือนช่วงที่ผมถ่ายให้บนทางด่วนนะครับทำงานได้คล้ายกับการที่เราขับเองเลยนะที่อยู่ระหว่างตัวหน้าจอทั้ง2อันนะคะก็คือช่องแอร์นั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีสำหรับห้องโดยสารครึ่งหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์ตรงกลางตรงนี้นะคะแบ่งเป็นซ้ายขวาแล้วก็ทางซ้ายนะคะแอร์เนี่ยการปรับนะคะจะเป็นการปรับผ่านทางหน้าจออย่างตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าปรับแอร์แล้วนะคะก็เป็นระบบทัชสกรีนสามารถที่จะปรับทิศทางของแอร์ได้เลยอันนี้ก็ลองปรับดูสักแป๊บหนึ่งก็จะเริ่มคุ้นชินนะคะก็ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็มีพรีเซตมาให้ด้วยนะนี่ให้เลือกอย่างนี้ด้วย
เป็น free win เป็น off left and right sweep นะ avoid people to people นี่ก็ดีนะ ใช่เลยเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบให้แอร์โดนตัวนะคะก็กด to people บางคนเนี่ยขอให้แอร์เนี่ยไม่เป่าโดนตัวตรงๆก็ avoid people สำหรับเชงเนี่ยมีทั้ง2อารมณ์เลยนะคะอย่างตอนนี้ไม่อยากให้แอร์เป่าตัวเราก็กดแบบนี้ก็ง่ายนะถ้าอยากให้โดนตัวก็กดเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะบอกนะพอดีผมเปลี่ยนมาขับโหมด Eco ดูเวลาที่เราขับในโหมด Eco เนี่ยแอร์เขาจะเซตเป็น Eco ให้ตามนะครับถ้าบางทีใครอยากขับในโหมด Eco แล้วทำไมแอร์ไม่ค่อยเย็นให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ปิดตรงนี้ก็ได้ให้แอร์มันเป็นโหมด normal ปกติเผื่อว่าช่วงอากาศร้อนๆอยากขับโหมด Eco แต่ทำไมแอร์ไม่ค่อยเย็นให้สังเกตที่ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้นะคะความแรงของลมเราปรับไปที่ระดับ4นะคะเดี๋ยวเราลองปรับสุดดูนะ max เลยว่าเป็นยังไงก็ได้ยินเสียงแรงลมออกมาเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่แรงแล้วก็ตอนนี้เราเปิดให้เป่าเท้าด้วยนะลองไม่เป่าเท้าดูดิแรงกว่าเดิมนะเฮ้ยทำไมเบาลง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน่าจะต้องรอนี่อย่างแรงเลยอ่ะโอ้โหโอ้ยแรงจริงโอเคเลยนะคือนึกภาพว่าแบบแดดร้อนๆแล้วเราขึ้นรถมาเราอยากให้แบบแอร์มันเข้าตัวเราแบบฉ่ำๆอะไรเงี้ยแรงๆก็ทำได้นะคะโอ้แรงจริงนะแรงจริงเลยแล้วจะปรับมาเป็นเบอร์4เหมือนเดิมก่อนนะถัดจากตัวหน้าจอนะคะลงมาตรงนี้ก็จะมีช่องชาร์จเป็นไวเลสชาร์จนะคะอันนี้ก็ชาร์จได้สูงสุดที่50วัตต์เลยนะคะแค่เอาโทรศัพท์วางแล้วก็จะเริ่มทำการชาร์จตรงนี้ก็จะมีช่องปล่อยลมเย็นนะคะเพื่อระบายความร้อนด้วยทางนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นหลุมไว้น่าจะสำหรับใส่การ์ดนะเช่นบัตรทางด่วนแล้วก็เศษเหรียญอะไรพวกนี้ลักษณะของตัวช่องเนี่ยจะมีสโลปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะวางของได้ไม่หลุดกลิ้งไปมาแล้วก็หยิบง่ายถัดต่อมานะคะก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำซึ่งตรงนี้มีให้2ช่องนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีตัวล็อกด้วยนะคะเพื่อกันแก้วน้ำขยับไปมาตรงนี้ก็พอดีเลยนะก็คือจากที่ขับมาเนี่ยก็ไม่มีเสียงแก้วน้ำแบบสั่นไปสั่นมาให้รำคาญใจนี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกอันที่ก๊อฟพกมานะคะเครื่องวัด PM 2.5 นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการกรอง PM 2.5 ให้ด้วยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยในห้องโดยสารเนี่ย PM 2.5 เนี่ยอยู่ที่2นะคะจริงๆชอบนะเครื่องกรองอากาศที่มี PM 2.5 มาให้ด้วยก็เหมาะกับสภาพปัญหาเรื่องของมลภาวะอากาศของไทยนะช่วงนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวคอนโซลกลางเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนมาปิดบริเวณตรงที่วางแก้วได้นะคะในกรณีที่เราไม่ได้มีแก้ววางไว้สมมุติว่าเราเอาออกไปก็สามารถที่จะดันมาติดตอนนี้มันฝืดมากเลยเราสามารถที่จะดันมาปิดได้นะคะแบบนี้เลยแล้วพอเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวช่องใส่ของนะคะขนาดช่องใส่ของเนี่ยขนาดประมาณ10 กว่าเซนนะคะคูณ10 กว่าเซนก็มีความลึกอยู่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็พอเราเอามือลงมาวางเนี่ยเราจะเจอว่ามันมีช่องปล่อยลมเย็นออกมาด้วยนะคะในช่องนี้และในช่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวช่องชาร์จด้วยนะคะเป็น USB-C 1 ช่องแล้วก็ช่องสำหรับใส่ micro SD card อีก1นะคะสำหรับตัว micro SD card เนี่ยจะเอาไว้สำหรับบันทึกภาพจากกล้องหน้านะครับตัวภาพ DVR ที่บันทึกระหว่างที่เราขับขี่ค่ะส่วนในคลิปตอนนี้ที่เห็นอะไรเป็นวงสีเงินเนี่ยอันนี้ต่างหูนะคะไม่มีอะไร เป็นวางเก็บของไว้เฉยๆเราปิดลงมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลื่อนกลับไปนะคะเพราะเรามีแก้วน้ำจะวางไว้ด้านใต้นะคะก็มีถาดวางของอีก1สล็อตนะคะซึ่งตอนนี้ก็วางอาหารเย็นของก๊อฟไว้นะคะข้าวเหนียวหมูทอดตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขามีทำแถบกั้นขึ้นมานะคะก็ป้องกันของกลิ้งไปลงบริเวณที่วางเท้านะคะคันนี้ไม่ได้ให้ตัว glove box หรือที่เก็บของด้านหน้ามานะจริงๆเสียดายนะเพราะว่ามันมีพื้นที่อะถ้าจะให้มาก็น่าจะให้ได้อยู่ใช่ที่เหลือเยอะเลยข้างหน้าที่เหลือเยอะเลยนะคะแต่ว่าไม่มีมาให้
คันนี้เนี่ยเรื่องของลำโพงนะคะมีให้มาทั้งหมด20จุดเลยนะยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะทดสอบเครื่องเสียงให้ได้ฟังกันด้วยแล้วก็สำหรับประตูข้างนะคะสิ่งที่เด่นที่สุดเลยก็คือตัว Ambient Light นั่นเองซึ่งเขาบอกว่า Ambient Light เนี่ยสามารถปรับได้ถึง256สีเลยนะแต่ Ambient Light ในคันนี้มีให้แค่2จุดนะก็คือที่ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่านั้นครับข้างหลังก็ไม่มีใช่มีสีให้เลือกเยอะมากแต่ว่ามีที่โชว์อยู่เท่านี้จริงๆนะเพราะว่าประตูห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยไม่มีให้มานะด้านบนเนี่ยตัวที่บังแดดนะคะเปิดมาก็จะเจอตัวกระจกนะคะมีไฟให้เป็นไฟสีออกไปทางวอร์มไวท์นะคะอบส้มแล้วก็ตรงนี้ด้านบนนะคะก็จะเป็นตำแหน่งของการกดไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟซึ่งเป็นระบบทัชนะคะก็แค่แตะก็เปิดปิดได้เลยแล้วก็นี่นะคะ Panoramic Glass Roof ซึ่งเขาได้เคลือบสารกันความร้อนมาให้แล้วนะคะจะเห็นว่าสีเนี่ยมันจะออกไปทางแบบสีชาอมเทานิดนึงนะคะเมื่อเทียบกับกระจกด้านล่างแล้วก็ที่ประตูนะคะก็จะมีช่องเก็บของด้านข้างนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่ากว้างขวางดีเลยนะคะจะเห็นว่าตอนนี้วางน้ำไว้1ขวดแต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยขวดไซส์500-600 ml เนี่ยน่าจะวางอย่างน้อยได้ 3-4 ขวดเลยนะคะแล้วก็ยังเหลือที่อีกนิดหน่อยด้วยก็ถือว่าช่องนี้เนี่ยกว้างขวางดีเลยนะคะและที่คอนโซลด้านหน้านะคะตรงนี้มีสัญลักษณ์ IM Max นะคะอันนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ในรถเนี่ยทั้งหมด5ที่นะคะอย่างที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยที่ตำแหน่งพวกนี้เขาจะมาใช้ร่วมกับ IM Max Hub Set นะคะซึ่ง IM Max Hub Set เนี่ยจะมีทั้งหมด7ชิ้นนะคะในเซตเนี้ยมันก็จะมีอย่างเช่นเป็นกระจกเป็นตัวสแตนที่ไว้ติดกับมือถือพวกนี้นะคะก็จะเพิ่มฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้รถได้สนุกขึ้นแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามากขึ้นนะคะซึ่ง IM Max Hub Set เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะก็คือถ้าซื้อรถ MG IM6 ตอนนี้เนี่ยเขาจะแถมให้ทั้งเซตเลยยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านคุณตอนนี้ก็6:30แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูที่จอด้านหน้าคนขับเขาเปลี่ยนพื้นหลังจากสีขาวจะเป็นสีโทนเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็จะมีกราฟิกด้านหลังเนี่ยเหมือนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับถ้าเราตั้งไว้ในโหมดออโต้เนี่ยสักประมาณ5:30เขาก็จะเปลี่ยนแบ็กกราวด์ละจากสีสว่างเป็นสีโทนเข้มนะครับทีนี้ผมจะให้ดูข้อมูลที่โชว์อยู่ในด้านฝั่งขวานี้นะครับใน IM6 รุ่น Performance ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่โชว์อยู่อันนี้ก็จะเป็น Total Mileage ที่เราสามารถกด Reset ได้นะครับที่เขาจะมีสัญลักษณ์รูปที่ชี้ทางด้านซ้ายก็คือเรากดอันเนี้ยดันไปทางซ้ายค้างไว้เขาก็จะ Reset ค่าตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเรากดธรรมดาไม่ต้อง Reset ก็จะเป็นการเปลี่ยนข้อมูลที่แสดงนะครับอันนี้ Current Trip ที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกอาจจะต้องจอดรถไว้สัก 1-2 ชั่วโมงค่าตัวนี้ถึงจะรีเซ็ตนะครับแล้วก็ด้านล่าง after charging รีเซ็ตเมื่อเราชาร์จแบตนะครับถัดไป tire pressure อันนี้จะเป็นแรงดันลมยางแล้วก็ถัดไปอีกในรุ่น performance เขาจะมีบอก torque distribution นะครับการกระจายทอร์กระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังเพราะว่ามีมอเตอร์2ตัวนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็บอกว่าข้างหน้า 57-58% แล้วก็ด้านหลังอยู่ที่ 44-45% ถัดมามีบอก G-force ด้วยนะครับถ้าเวลาที่เราลองเร่งออกตัวแรงๆก็จะเห็นค่าแรง G-force ตรงนี้ถัดมาที่ energy consume อันนี้เขาก็บอกค่าเฉลี่ยของการใช้พลังงานนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยของตัวไหนแล้วก็ที่แถบตรงนี้ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเขาจะบอกการใช้พลังงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะพอเราเร่งคันเร่งสังเกตที่ด้านขวาครับจะมีสีส้มๆเล็กๆขึ้นมาแล้วก็ถ้าผมยกเท้าออกจากคันเร่งมีการชะลอนะครับก็จะมีการรีเจนเขียวๆขึ้นมาทางฝั่งซ้ายเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือเรายังใช้งาน
ระบบ Pilot Assist อยู่นะครับที่เป็น Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Centering ก็คือระหว่างที่เราใช้งานเนี่ยมีการรีเจนด้วยนะครับครั้งที่ผมรีวิวรุ่นพรีเมียมให้ดูเนี่ยยังหาตรงนี้ไม่เจอผมเลยบอกว่าบนหน้าจอเนี่ยไม่มีโชว์ให้เรารู้ว่าจะดูการรีเจนหรือการใช้พลังงานได้จากตรงไหนวันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันจะโชว์เป็นขีดอยู่ตรงนี้ก็ขีดมันก็ค่อนข้างเล็กนะครับดูยากเหมือนกันไม่ได้บอกเป็นกิโลวัตต์เหมือนใน BYD นะครับที่เขาบอกเป็นกิโลวัตต์หรือว่า MG ในรุ่นอื่นก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ power เวลาที่เราเหยียบคันเร่งหรือว่ารีเจนนะครับถัดมาก็กลับมาที่หน้าเดิมแล้วนะครับแล้วก็ดูกราฟิกนะครับที่เขาโชว์ตอนเนี้ยบนถนนจริงตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด3เลนนะครับที่เป็นเลนหลักๆแล้วก็จะมีไหลทางอีกอันนึงถ้าดูบนหน้าจอเนี่ยบางทีก็จะโชว์เป็น3เลนบางทีก็จะโชว์เป็น4เลนเวลาที่เขาไปเห็นทางไหลทางนะครับดูในรูปก็จะเห็นมีเลนซ้ายสุดเพิ่มขึ้นมาในบางครั้งนะครับแวะปั๊มปตท.ก่อนที่จะถึงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำกันสักหน่อยที่นี่ก็จะมีจุดชาร์จของ EV Station อยู่ด้วยนะครับมีอยู่1ตู้ทางมุมนู้นเดี๋ยวผมลองเปิดเมนูที่สแกนช่องจอดไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเราจะได้ลองระบบช่วยจอดอีกครั้งนะนี้รถเยอะๆด้วยนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นช่องจอดแล้วเขาจะขึ้นเป็นตัวเลขไว้นะครับถ้าเป็นช่องสีส้มที่เขาเลือกให้ถ้าเรากด start เขาก็จะเข้าช่องจอดเลยหรือว่าช่องขาวๆที่เป็นตัวเลขขึ้นมาเนี่ยถ้าเราต้องการเราก็เลือกไปได้นะครับเบอร์3เบอร์5กดเลือกได้เลยนะครับข้างหน้านี่ก็รถติดอยู่นะหรือว่าเราจะลองจอดถ้าจอดเบอร์5จะจอดได้ด้วยเหรอมันติดรถคันข้างหน้าแล้วก็มีรถตู้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ไปจอดช่องเบอร์5นะจะจอดได้ด้วยเหรออ๋อรถคันนั้นเคลื่อนไปพอดีนะดูนะครับการจอดเขาจะทำยังไงจอดได้เหรอโอ้ยใกล้คันหน้ามากเลยเขาต้องตั้งลำใหม่นิดนึงนะครับถ้าเมื่อกี้รถคันด้านหน้ายังไม่เคลื่อนที่ไปนะคิดว่าจอดไม่ได้นะอันนี้พอมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเขาก็สามารถจอดได้นะก็ถือว่าเนียนเสียวๆนิดนึงข้างหน้าใกล้รถกระบะมากเลยนี่เราลองจอดช่วง6:50นะครับแสงก็น้อยๆด้วยเข้าจอดปึ๊บเนียนๆเลยนะครับบนหน้าจอคนขับนี่ก็มีบอกระยะห่างจากวัตถุรอบๆตัวรถจอดเก่งอยู่นะใช่ถือว่าทำได้ดีเลยเพราะเขาเห็นแล้วว่ารถตู้เนี่ยเขาจอดชิดเส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยก็จอดชิดมาทางเส้นทางซ้ายด้วยเพื่อให้คนขับลงได้ใช่เหลือที่ระยะห่างกำลังโอเคนะครับให้เราลงจากรถได้พอดีถ่ายให้ดูรอบๆรถนะครับเมื่อกี้ที่เราใช้ระบบช่วยจอดอัตโนมัติอันนี้พื้นที่ที่เหลือนะครับด้านข้างรถแล้วก็ดูระยะระหว่างล้อกับหมอนรองล้อความห่างจากเส้นแล้วก็ความห่างจากรถตู้นะครับผมจะให้ดูด้านหน้ารถเมื่อกี้ตอนที่เรากดให้ระบบช่วยจอดทำงานเนี่ยมีรถจอดอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งผมก็เอะใจว่าจะถอยจอดได้เหรอพอรถไปถึงจะจอดได้นะครับเขาก็ตั้งลำไปทางมุมนู้นนิดหนึ่งแล้วก็สามารถเข้าจอดได้นะครับดูเส้นทางฝั่งขวานี่ก็ยังห่างนะครับถือว่าเข้าจอดให้ได้ดีเลยนะเทียบเส้นอีกทีนะครับทางขวาแล้วก็ทางซ้ายจะเห็นว่าฝั่งที่ชิดกับรถตู้เนี่ยรถเขาชิดมาทางนี้นิดหน่อยนะครับให้มีพื้นที่ทางนั้นให้คนขับได้ลงได้นะครับเมื่อกี้เราจอดด้วยระบบช่วยจอดนะครับทีนี้มันจะมี pull out นะช่วยขยับรถออกพอดีว่าเลือกได้นะครับว่าซ้ายหรือขวาผมเพิ่งลองเคยใช้นี้
แล้วลองกด start ให้เขาเอารถออกนะครับปึ๊บ confirm ด้านซ้ายผมไม่มีรถจอดอยู่ด้านขวามีรถตู้จอดอยู่นะครับอันนี้เราใช้ระบบช่วยเอารถออกจากช่องจอดเขาจะขยับออกไปแล้วก็จอดอยู่ในแนวนอนให้นะครับจากในรูปเมื่อกี้ที่โชว์เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของคันนี้เลยนะทั้งระบบช่วยจอดแล้วยังมีระบบช่วยนำรถออกจากช่องจอดให้ด้วยนะครับอันนี้ผมจะย้ายรถมาจอดบริเวณหน้าเซเว่นนะครับแล้วก็เราเปิดระบบช่วยจอดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้มีรถจอดอยู่พอดีแล้วก็เราดูตรงนี้ติดมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าตรงนี้นะครับหน้าเซเว่นมีช่องจอด1ช่องกด start แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นนิดหน่อยเราลองดูระบบช่วยจอดอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการถอยตั้งหลักนิดนึงถ้าสังเกตในกล้องนะครับทางด้านซ้ายของรถเราเนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แต่ก็อยู่ห่างเส้นออกไปนะครับไม่ได้น่ากังวลอะไรส่วนด้านขวาของเรารถก็กำลังออกด้วยตอนนี้รถเขาก็เลยมีอาการชะงักนิดหน่อยนะครับระหว่างที่ระบบช่วยจอดทำงานอยู่รถทางด้านขวามือของเราเนี่ยก็กำลังถอยออกพอดีก็จะมีการหยุดคำนวณนิดนึงแต่ช่วงที่ถอยเข้าใกล้หมอนรองล้อเนี่ยทำได้นุ่มนวลดีนะครับไม่มีการถอยไปแล้วก็ชนหมอนรองล้อแรงๆเรียบร้อยนะครับสำหรับการช่วยจอดอีกครั้งหนึ่งดูระยะทางที่เราขับมาวันนี้นะครับอาจจะต้องดูตรง after charging ถ้าจะดูจากตอนที่เราเริ่มขับออกจากบ้านระยะทาง 233.7 กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 57% นะครับซึ่งช่วงต้นที่เราขับมา230กว่ากิโลเมตรเนี่ยใช้ความเร็วอยู่แค่แถว80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังใช้ความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับหลังจากนี้จะเริ่มใช้ความเร็วสูงขึ้นและเป็น100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงการใช้พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เนื่องจากผมทดสอบการใช้พลังงานทำให้ต้องรีเซ็ตค่าพวก total mileage ไปตอนนี้เลยไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนที่เราเริ่มออกเดินทางนะครับอาจจะต้องมาดูที่ current trip นี้แทนระยะทางก็จะห่างกันอยู่ประมาณ19กิโลเมตรนะครับเป็นช่วงเช้าผมขับรถจากบางนามาพระราม3ระยะทางห่างกันอยู่ประมาณ19กิโลเมตรเนี่ยถ้าเราดูค่าเฉลี่ยรวมๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 19.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรสำหรับระยะทางที่วิ่งมา252กิโลเมตรออกเดินทางกันต่อนะครับเราถ้าได้แวะเมื่อไหร่แล้วนี่ต้องมีสัก20นาทีเป็นขั้นต่ำนะครับช่วงที่ออกเดินทางตอนแรกเนี่ยบนหน้าจอโชว์ว่าเราจะถึงเชียงใหม่เที่ยงคืนตอนนี้เวลาได้ถูกคำนวณใหม่เป็น1:20นาทีนะครับทั้งแวะปั๊มแล้วก็แวะซื้อขนมระหว่างทางตอนนี้ติดไฟแดงอยู่พอดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงทุ่มครึ่งแล้วมืดๆเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องรอบคันช่วงที่ติดไฟแดงนะครับตัวกล้องรอบคันเนี่ยจะดูได้เฉพาะที่ความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราขับรถที่ความเร็วสูงกว่านี้ก็จะไม่สามารถดูได้นะครับอันนี้จะเห็นเป็นกล้องรอบคันแล้วก็เป็นกล้องหน้านะครับถ้าเรากดตรงนี้เห็นมุมซ้ายขวาเขาก็จะมีรูปบอกนะครับว่าเป็นล้อหน้าแล้วก็มุมนี้เมื่อกี้ติดไฟแดงมาได้50วินาทีผมกดจับเวลาไว้รถทำ stop and go ให้เองนะครับไม่ได้แตะคันเร่งแล้วก็ไม่ได้จับพวงมาลัยเท่าที่ติดไฟแดงมาเนี่ยวันนี้ยังไม่มีเกิน1นาทีนะผมก็เลยยังไม่รู้ว่า
Stop and Go เนี่ยเขาสามารถหยุดรอได้นานมากที่สุดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็จะอยู่แถวๆประมาณ 40-50 วินาทีรถยังสามารถทำงานให้ได้เองนะครับขับมาได้ระยะทาง 282 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 45% สำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับและตอนนี้ที่ผมขับอยู่เนี่ยจะใช้ระบบ Pilot ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยแล้วก็เปิดการใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยผมจะบอกเป็นค่า Current Trip นะครับที่เริ่มขับตั้งแต่เช้าวันนี้เลยมันจะระยะทางเพิ่มเข้าไป19 กิโลเมตรจากตอนที่เราเริ่มทริปนะครับตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้เพี้ยนไปมากนะเพราะว่าเราวิ่งมาถ้าเป็นระยะทางรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เช้าที่ผมขับก็คือ302 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราเห็นนะครับก็ต้องอย่าลืมว่าคันนี้เป็นรถ Dual Motor 2 มอเตอร์แล้วก็778แรงม้านะครับการใช้พลังงานเนี่ยก็จะสูงกว่าปกติสักหน่อยนะครับแล้วก็น้ำหนักของรถเนี่ยไม่รวมที่เราบรรทุกมาวันนี้อยู่ที่ 2.4 ตันเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักดูกันอีกทีนะครับว่าที่เราบรรทุกรวมน้ำหนักทั้งคนทั้งของมาวันนี้มันหนักรวมกี่ตันนะครับทั้งรถหนักแล้วก็แรงม้าเยอะขนาดนี้การใช้พลังงานก็จะสูงกว่าเวลาที่เราเทียบกับรถที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับวันนี้ผมใช้ระบบ Pilot เนี่ยค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าใช้งานแล้วถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับเวลาผ่านที่เป็นจุดกลับรถเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาว่ารถจะเอียงตามลูกศรไปแล้วก็เวลาที่ผ่านรถใหญ่เขาก็คอยเบี่ยงหลบให้นะครับที่ได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้รวมถึงระบบช่วยเปลี่ยนเลนก็ทำงานได้ดีเลยอย่างเช่นข้างหน้านี้ผมเร่งความเร็วขึ้นไปเพิ่มแล้วผมก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยสักพักระบบช่วยเปลี่ยนเลนก็ทำงานให้เราเลยนะครับแล้วถ้าผมเร่งขึ้นไปเพิ่มข้างหน้าจะไม่น่าจะทันละถ้ารถเขายังช้าผมเปิดไฟเลี้ยวจุดนี้จะเปลี่ยนเลนให้ไหมเปลี่ยนให้ได้ด้วยนะครับเราต้องเหยียบคันเร่งไว้ให้ความเร็วมันได้ด้วยนะพอแซงมาเจอรถใหญ่เบี่ยงไปทางขวาให้ห่างจากรถใหญ่ผมเลยว่าวันนี้ผมใช้ระบบช่วยขับนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงทางตรงเนี่ยยังถือว่าทำงานได้ดีเหลือที่จะต้องทดสอบก็คือช่วงโค้งทางลำปางนะครับที่จะมีโค้งเยอะให้ได้ทดสอบเนี่ยผ่านตรงจุดกลับรถก็ไม่ได้มีอาการเบ้ออกไปทางด้านขวาอะไรเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแวะเช็คพอยท์ที่ EV Hub ที่จังหวัดกำแพงเพชรเหมือนเดิมนะครับระยะทางก็น่าจะประมาณ300 กว่ากิโลเมตรเพราะว่าวันนี้เรามีขับเพิ่มระยะทางช่วงพระราม3ไปด้วยทุกทีจะไปถึงระยะทางแทบจะ300กิโลเมตรพอดีมาถึง EV Station Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับเราขับมาได้ระยะทาง307กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 39% ใช้ไปทั้งหมด 61% นะครับถ้าคิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยเราวิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% นะครับก่อนหน้านี้เราใช้ความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับทำให้แบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันวิ่งได้5กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ 39% นะเราจะต้องขับไปที่ตากระยะทางอีกประมาณ100กิโลเมตรนะครับไม่เกิน120หรอกถ้าคำนวณแบบเอาว่ากินไฟหน่อย 1% วิ่งได้4กิโลผมว่าไปถึงอยู่นะมาดูที่ข้อมูลที่เราขับมาวันนี้307กิโลเมตรนะครับจากจุดเริ่มต้นแล้วก็อันนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 20.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยมันจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ19กิโลเมตรนะครับเกือบนะครับจริงๆก็ประมาณ18เนี่ยผมก็บอกว่าเอาค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยมาดูเป็นตรงนี้ก็พอจะได้อยู่นะวิ่งมาตั้ง300กิโลเมตรดิฟกันอยู่ประมาณ 18-19 กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ประมาณสัก119กิโลเมตรสุดท้ายที่วิ่งมานะครับอันนี้จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100-110กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตร
อันนี้เป็นจากจุดสุดท้ายที่ผมรีเซ็ตหลังจากทดสอบการใช้พลังงานนะครับแล้วก็เรามาดูที่แบตเตอรี่นะที่ผมบอกว่าเหลืออยู่ 39% ตรงนี้ผมคิดว่าเราสามารถขับไปถึงที่ตากระยะทาง400 กว่ากิโลเมตรเนี่ยโดยที่แบตไม่หมดน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าคำนวณแบบให้มันวิ่งได้น้อยแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้สัก 1% วิ่งได้4กิโลเมตรเราจะขับไปเอาตีว่าเอา4กิโลเมตรเนี่ยคูณกับ30ก็ได้ไปได้อีก120กิโลเมตรซึ่งมันจะถึงที่ตากแน่ๆแล้วแบตเตอรี่น่าจะเหลือสักประมาณ 9% ถ้าไม่ได้ขับเร็วกว่านี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองชาร์จกับตู้ของ EV Hub ดูนะครับว่าเราจะได้กำลังไฟเต็ม180กิโลวัตต์เลยหรือเปล่าซึ่งที่แบตเตอรี่ 39% ของคันเนี่ยสามารถรับกำลังไฟได้สูงถึง300กิโลวัตต์เลยนะครับถ้าเราไปชาร์จกับตู้ที่ชาร์จได้แรงๆอันนี้ผมก็จะลองชาร์จเพิ่มเข้ามาสัก 10% ลองเช็คดูนะครับว่ารับไฟได้เต็มหรือเปล่าถ้ารับได้เต็มแบตเตอรี่ 10% จะใช้เวลาในการชาร์จเท่าไหร่นะครับบนหน้าจอโชว์ว่า 38% นะครับผมจะชาร์จขึ้นไปที่ 48% เอาแค่ 10% นะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะรับกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับขึ้นมาที่95กิโลวัตต์แล้ว105 112 120 137นะครับ144 151ลุ้นนะครับว่าจะขึ้นไปได้ใกล้180หรือเปล่าอาการมันคล้ายๆกันเลยนะครับชาร์จกับตู้รุ่นเนี้ยเมื่อวานผมไปชาร์จกับตู้เชลรีชาร์จรับแอมป์ได้สูงสุดที่200แอมป์นะครับทำให้กำลังไฟเนี่ยอยู่แค่154กิโลวัตต์แต่ข้อดีคือคันเนี้ยรับแรงดันไฟได้สูงนะครับ780โวลต์แม้จะรับแค่200แอมป์เนี่ยก็รับกำลังไฟได้154กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ถ้าเราชาร์จที่กำลังไฟเท่านี้154กิโลวัตต์จะใช้เวลาสักประมาณ4นาทีนะครับจากแบตเตอรี่เมื่อกี้ 38% ขึ้นไปถึง 48% ถ้ารับกระแสไฟได้เท่านี้นะครับกับตู้180กิโลวัตต์เมื่อคืนผมได้ทดสอบชาร์จดูแล้วถ้าเราชาร์จจากแบตเตอรี่ประมาณสัก 8-9% เนี่ยตอนเริ่มมันจะอยู่ประมาณ147กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าแรงดันไฟมันจะเริ่มแถว740โวลต์ใช้เวลาชาร์จจาก8ถึงประมาณ80%เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จรวมสักประมาณ28-29นาทีนะครับก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาอีกสัก10นาทีถ้าเราเทียบกับเวลาไปชาร์จตู้ที่ชาร์จแรงๆนะครับจาก 10-80% เนี่ยคันนี้ทำได้ที่20นาทีส่วนถ้ามาชาร์จกับตู้อย่างนี้นะครับ180กิโลวัตต์ที่มันรับได้200แอมป์เนี่ยตอนนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์ที่รถคุยกับตู้แล้วมันได้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับทำให้ไม่สามารถรับกระแสไฟได้เต็ม300แอมป์มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนประมาณ 80% เนี่ยกำลังไฟจะอยู่ที่ประมาณ170กว่ากิโลวัตต์นะครับนี้ได้มาแล้ว 44% นะครับอีก 4% เราก็จะหยุดชาร์จนะตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว4นาทีครึ่งนะครับใกล้จะได้แบตเตอรี่ครบ 10% ละเดี๋ยวพอ48เนี่ยผมก็จะหยุดชาร์จนะครับก็ได้ใช้เวลาไป4นาที40วินาทีสำหรับแบตเตอรี่ 10% นะครับซึ่งรับกำลังไฟได้แค่ประมาณ157กิโลวัตต์เรายังรับกำลังไฟได้ไม่เต็มที่นะครับ IM6 คันที่อยู่กับเราเนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มนะคะแต่จะเห็นว่าห้องโดยสารตั้งแต่ครึ่งหลังไปเนี่ยกระจกเนี่ยมันดูสีเข้มกว่าด้านหน้านะเพราะว่าเนี้ยเป็น privacy glass นะคะให้มาเลยก็จะเป็นที่บริเวณห้องโดยสารครึ่งหลังแล้วก็ที่กระจกด้านหลังด้วยนะคะก็ให้ความเป็นส่วนตัวดีก็ได้ทดสอบดูกับตู้ EV Hub แล้วนะครับว่ายังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับไม่สามารถรับกำลังไฟได้เต็มที่ที่180กิโลวัตต์ตั้งแต่เริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ต่ำๆนะครับแต่ข้อดีคือคันเนี้ยรับแรงดันไฟได้สูงนะครับแบตเตอรี่เขาเนี่ยเป็น900โวลต์เลยช่วงที่เราเริ่มชาร์จถ้าเราชาร์จจากแบตเตอรี่สัก 10% นะครับก็จะรับกำลังไฟได้ประมาณ147ถึง148กิโลวัตต์อันนี้ที่ผมรู้เพราะว่าเมื่อคืนไปทดสอบกับตู้เชลในกรุงเทพนะครับจะเป็นตู้รุ่นเดียวกันเป๊ะเลยผมก็แวะไปตั้งหลายสถานีชาร์จนะทำไมมันชาร์จแล้วมันก็ไม่แรงนะเมื่อกี้ก็ถึงได้รู้นะครับถึงแม้จะเป็นตู้ของปตท.แต่เป็นตู้รุ่นเดียวกันเลยชาร์จแล้วมันติดตรงที่ว่ากระแสไฟเขาไม่ยอมขึ้นไปสุดนะครับอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวรถกับตู้นะครับคุยกันไม่แบบ 100% แต่ถ้าเราชาร์จจาก10-80% เนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับผมทดสอบชาร์จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไว้ผมไปลองชาร์จที่จังหวัดตากนะครับคราวนี้เราจะลอง
ชาร์จกับตู้ของเชลดีชาร์จมันจะเป็น180กิโลวัตต์เหมือนกันแต่ว่าคนละรุ่นกันนะครับดูว่าเราจะรับกำลังไฟได้ถึง180กิโลวัตต์เต็มหรือเปล่าอย่างน้อยอาจจะเป็นสัก170ก็ได้นะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว109กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจะลองกดตัวกล้อง360องศาให้ดูนะครับว่าเราไม่สามารถเปิดที่ความเร็วมากกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้พอกดปุ๊บก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าความเร็วมากกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะไม่สามารถโชว์ได้ทีนี้มันจะมีกล้องที่บันทึกนะครับกล้องหน้า DVR เนี่ยเราสามารถดูตัวนั้นได้นะครับมาที่แอปแล้วก็กดตรงแอป DVR ตัวกล้องที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็บันทึกไปด้วยนะตอนนี้ก็มีบอกอยู่นะครับเขาจะแบ่งเป็นคลิปละประมาณ3นาทีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้คลิปนี้บันทึกมาแล้ว2นาที49วินาทีถ้าดูจากภาพตรงนี้ก็ถือว่าคมชัดดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเรากดตรงนี้เก็บลงไปได้นะครับก็จะมีกล้องตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวให้ดูช่วงตรงนี้เนี่ยอันนี้ความคมชัดของภาพจากกล้องด้านข้างนะครับที่ส่องไปเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ดูกล้องที่แทนกระจกมองหลังนะครับอันนี้เราเลื่อนขึ้นที่พวงมาลัยนะครับลูกกลิ้งทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเขียนบอกนะครับว่า Rear View ที่ผมเปิดให้ดูไปช่วงที่ขับอยู่ในกรุงเทพนะถ้าเขาขยายให้มุมภาพมันเห็นได้กว้างกว่านี้ก็จะดีเลยนะครับได้เห็นมุมภาพเพิ่มแล้วก็ขยับมาทางนี้อีกสักหน่อยก็จะลงตัวเลยเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยบังช่วงมุมนี้ของภาพอยู่นะครับสำหรับในมุมมองของคนขับโหมดการขับขี่ใน IM6 Performance เนี่ยมีทั้งหมด5โหมดนะครับมี Comfort Eco Sport Snow แล้วก็ Custom เดี๋ยวผมลองเร่งความเร็วในโหมด Eco ดูก่อนนะครับเปลี่ยนมาที่โหมด Eco แล้วก็ใช้ความเร็วบนหน้าจอที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองกดคันเร่งลงไปเวลาที่เรากดคันเร่งลงไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามีอาการดีเลย์อยู่นิดนึงแล้วตัวรถค่อยดึงออกไปนะครับแต่ไม่ได้ดึงแรงมากนะทีนี้ถ้าเป็นโหมด Comfort ที่ความเร็ว90นะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งลงไปโอ้โหอันนี้การตอบสนองทำได้ต่างกันกับ Eco พอสมควรเลยนะครับแค่เปลี่ยนเป็น Comfort นะนี่ยังไม่ใช่ Sport แล้วก็มาในโหมด Sport ที่โหมด Sport นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ประมาณเดี๋ยวดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับเวลาที่เราจะทดสอบพวกอัตราเร่งนะครับถ้าอยากได้ตัวเลข0ถึง100ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมเนี่ยแบตเตอรี่ควรจะมีแบบ90ถึงเกือบ 100% เลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 26% แต่ไม่ได้จะทดสอบอัตราเร่งพวก0ถึง100นะครับแค่ดูอาการดึงที่แบตเตอรี่ 26% นี้นะครับกลับมาที่ Driving นะครับในหน้าจอกลางแล้วก็เดี๋ยวผมขับที่ความเร็ว90นะครับอันนี้เป็นช่วงลงเนินอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราลองให้ลงไปบริเวณที่ราบๆหน่อยนิดนึงนะครับสำหรับหน้าจอกลางเนี่ยที่เราจะต้องกดเลือกโหมดเนี่ยช่วงที่ใช้แรกๆมันอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับแล้วก็เราจะต้องละสายตามองมาที่ตรงจอกลางอาจจะต้องพยายามเหล่ด้านหน้าไว้ด้วยนะครับในโหมดสปอร์ตนะครับที่ความเร็ว90แล้วผมเหยียบคันเร่งลงไปโอ้โหอันนี้ชัดเจนนะ ดึงแบบกระชากออกไปแรงเลยนะครับขนาดว่าแบตเตอรี่เหลือ 26% นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยช่วงที่แบตเหลือสักประมาณต่ำกว่า 20% เนี่ยผมก็มีลองดูนะครับต่ำกว่า20แล้วก็ต่ำกว่า10เนี่ยในโหมดสปอร์ตเนี่ยกดคันเร่งนี้การดึงของเขานี่ก็ยังทำได้แรงดีมากเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ให้มา778แรงม้านะครับถ้าจะบอกว่าอัตราการใช้พลังงานเนี่ยมันดูเยอะกว่าปกติสักหน่อยให้เราเทียบที่พละกำลังของเครื่องนะครับแรงม้าถ้าเราเอาราคาของตัวรถไปเทียบกับรถที่ราคาใกล้กันเนี่ยแน่นอนถ้ารุ่นอื่นๆเนี่ยแรงม้ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้มันก็จะประหยัดกว่านะครับลองในโหมดสโนว์ดูบ้างนะครับเหยียบคันเร่งออกไปในโหมดสโนว์เนี่ยมันจะเร่งความเร็วออกไปเนี่ยคล้ายๆกับโหมดอีโคเลยนะครับเขาน่าจะไปเน้นในเรื่องของ
การขับเคลื่อน4ล้อเป็นหลักเพราะว่าเราขับบนหิมะเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะให้อัตราเร่งมันแรงนะครับถ้ามันดึงออกแรงๆเนี่ยมันจะลื่นถลายด้วยซ้ำไปก็เอาไว้ใช้ในบนหิมะนะครับตามชื่อโหมดของเขาแล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่โหมดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคัสตอมนะครับเราสามารถคอนฟิกค่าต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับตัว power พละกำลังของเครื่องก็จะมี eco standard แล้วก็ sport มีน้ำหนักของเบรกด้วยนะครับเบรก pedal force มี comfort standard แล้วก็ sport ตั้งค่าในส่วนของพวงมาลัยนะครับมี light moderate แล้วก็ steady นะครับปรับในส่วนของช่วงล่าง suspension hardness ก็ความแข็งความนุ่มของช่วงล่างนะครับมี soft moderate แล้วก็ hard ปรับได้3ระดับนะครับถึงแม้จะตั้งไว้ที่ hard เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าช่วงล่างของคันนี้มันแข็งตึงตังเลยนะครับตอนนี้ขับอยู่ในโหมดช่วงล่างแบบ hard เลยนะครับแล้วก็ความสูงนะครับของตัวรถเนี่ยปรับได้3ระดับมี low medium แล้วก็ high นะครับในโหมดการใช้งานนะครับถ้าเราเลือก super eco กับ sport เนี่ยตัวรถเขาจะลดความสูงลงไป3เซนติเมตรในโหมด super eco ก็เพื่อที่จะได้ลู่ลมแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับในโหมด sport ก็ลดระดับลง3เซนติเมตรเหมือนกันเพื่อที่รถจะได้มีความเสถียรแล้วก็ลู่ลมนะครับในการขับที่ความเร็วสูงสำหรับ Regen ในคันนี้ก็จะปรับได้3โหมดนะครับการปรับ Regen เนี่ยก็จะอยู่ในโหมด Diving เลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับมันจะมีเมนูที่เขียนว่า ERS อยู่จะมี Off Low แล้วก็ Standard บนหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยผมเปิดให้แสดงข้อมูลเป็น Energy Consume นะครับเขาจะมีสีบอกเวลาที่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยทางฝั่งซ้ายจะมีแถบ Regen สีเขียวๆขึ้นมาเป็นเล็กๆนะครับแม้จะตั้ง Regen เป็นระดับสูงสุดคันเนี้ยระดับสูงสุดเรียกว่า Standard นะครับที่ความเร็ว100ยกเท้าออกจากคันเร่งแถบ Regen ก็ขึ้นมาสักประมาณ 25-30% นะครับแล้วก็ในโหมด Regen Low ผมขับที่ความเร็ว100เหมือนเดิมแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งแถบ Regen นี้ขึ้นมาถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสัก 5-10% นะครับน้อยมากๆแล้วก็ถ้าผมปิด Regen ไปเลยเป็น Off นะครับแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งรถจะไหลไปเลยนะครับมีแถบ Regen ขึ้นมาเห็นจุดสีเขียวนิดเดียวอาจจะเรียกว่า 1-2% Regen นะครับที่ Off แล้วก็ในขณะที่ผมตั้ง Regen เป็น Off ไว้นะครับแล้วผมจะลองเหยียบเบรกลงไปนิดนึงถึงจะปิด Regen นะครับรถก็จะ Regen เวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปนะครับไม่ใช่ว่าเราปิด Regen เป็น Off แล้วเหยียบเบรกเนี่ยเขาจะไม่ Regen ให้ดูที่แถบ Regen แบบใกล้ๆนะครับตอนนี้ผมตั้ง Regen เป็น Off ไว้แล้วนะครับดูข้างหน้าเลข2นะยกเท้าจากคันเร่ง Regen ขึ้นมาเป็นจุดเขียวๆนิดเดียวข้างหน้านี้จะเป็นไฟแดงพอดีนะครับผมจะลองเหยียบเบรกให้ดูเวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับนี่จนรถแทบจะหยุดนิ่งแถบ Regen ก็ขึ้นไปแทบเต็มนะครับเมื่อกี้ที่เห็นก็ทีนี้เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าเวลาที่เราตั้งเป็น Off Regen ก็ยังทำงานปกติเมื่อเราเหยียบเบรกนะครับมาถึงปั๊มเชลที่จังหวัดตากแล้วนะครับตู้นี้ก็จะเป็นตู้180กิโลวัตต์เดี๋ยวเราลองชาร์จกับตู้รุ่นนี้ดูนะครับว่าจะรับกำลังไฟได้ใกล้เคียง180กิโลวัตต์หรือเปล่าตู้ในกรุงเทพที่ผมไปลองมันจะเป็นรุ่น300แอมป์นะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันกับ EV Hub ที่เราลองชาร์จเมื่อกี้ขับมาได้ระยะทาง122กิโลเมตรจาก EV Hub ที่กำแพงเพชรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ 19% นะครับจากกำแพงเพชรขับมาถึงตากเนี่ยผมใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนับเป็นความเร็วที่ GPS นะครับ 1% เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ4กิโลเมตรนะครับก็ลดลงมาจากช่วงแรกที่เราใช้ความเร็วไม่ได้สูงเท่านี้นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมเนี่ยอยู่ประมาณ21กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็เรามาดูระยะ241กิโลเมตรอันนี้จากแถวนครสวรรค์นะครับมาถึงที่ตากเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็จะอยู่ 22.6
กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าคันเนี้ยพละกำลังเขาอยู่ที่778แรงม้าเกือบ800แรงม้าแล้วเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานของเขาเนี่ยมันก็จะมากกว่ารถที่อยู่ในราคาใกล้เคียงกันนะครับให้เราเทียบที่พละกำลังของตัวรถนะครับที่700เกือบ800แรงม้าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเดียวกันหรือเปล่านะครับที่ตู้ชาร์จกับรถเนี่ยยังคุยกันได้ไม่สมบูรณ์นะครับถ้าชาร์จแบบนี้มันก็จะช้าไปหน่อยนะเดี๋ยวผมลองดูว่าสถานีชาร์จใกล้ๆเนี่ยยังว่างอยู่หรือเปล่านะครับนี่ก็ผิดแผนไปอีกแล้วสรุปว่าผมวนกลับเข้ามาที่ปั๊ม PT นะครับที่นี่จะเป็นตู้150กิโลวัตต์แล้วก็เมื่อกี้ผมเช็คแล้วว่ามีรถชาร์จอยู่1คันแต่ว่าในระบบโชว์ว่าเขาชาร์จได้ประมาณ98ถึง 99% แล้วนะครับก็ใกล้จะเต็มละลองมองไปดูหน่อยนี่ก็น่าจะใกล้เต็มแล้วนะกำลังไฟเขาขึ้นอยู่แค่ประมาณไม่ถึง10กิโลวัตต์นะครับเราจะได้ลองชาร์จกับตู้นี้ดูบ้างนะครับจะรับได้เต็ม150กิโลวัตต์เลยหรือเปล่าแบตเตอรี่เหลือ 18% นะครับเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 17% นะครับเรามาดูกันว่ากำลังไฟเนี่ยจะขึ้นไปสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับน่าจะวิ่งได้ถึง151กิโลวัตต์นะครับโอเคนี่คือสูงสุดของตู้นี้เลยนะครับแรงดันไฟเนี่ยเริ่มที่750โวลต์กระแสไฟ202แอมป์ถือว่าเราได้เทสกับตู้นี้พอดีนะครับเดี๋ยวจะลองชาร์จแบบ18ถึง 80% กับตู้ Elex by eGet ให้ดูนะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยรถคันนี้ชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ผมว่าวิ่งได้151กิโลวัตต์นิ่งๆตั้งแต่10หรือ 18% เนี่ยจน80ได้เลยนะครับน่าจะถึงแถว83-84% ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคันนี้เขารับได้ถึง396กิโลวัตต์นี่เรายังชาร์จไม่ถึง 50% ของกำลังไฟที่รถคันนี้จะรับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เขาเนี่ยอุณหภูมิไม่สูงเกินไปแน่นอนเราชาร์จเพียงแค่ต่ำกว่า 50% ของกำลังที่รถจะรับได้นะครับระหว่างที่ชาร์จอยู่นี่ผมจะพาดูไฟรอบคันนะครับนี่ก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้ด้วยจะได้เห็นพวกไฟเลี้ยวนะครับที่ตำแหน่งกระจกด้านข้างที่ตำแหน่งไฟหน้านะครับจะอยู่เป็น LED 4 จุดด้านใต้ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนี้เป็นไฟตัดหมอกข้างหน้านะครับอันนี้ผมกดเปิดไว้ดูรอบๆคันนะครับอันนี้ตำแหน่งไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับสำหรับไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็น sequential นะครับวิ่งจากด้านในออกมาด้านนอกแล้วก็ที่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกอันนี้คือเรากดเปิดไว้บนหน้าจอนะครับส่วนไฟถอยหลังจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับด้านใต้มี2จุดตรงนี้แล้วก็มุมนู้นนะครับสำหรับไฟถอยเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าใกล้ๆนะครับเงียบมากนะครับแทบจะไม่มีเสียงอะไรดังออกมาเลยบางคันถ้าเราชาร์จแบบเต็มกำลังของรถอยู่เนี่ยเขาจะต้องระบายความร้อนแล้วมันจะมีเสียงพวกคอมแอร์นะครับที่เสียงดังหรือไม่ก็จะเป็นเสียงพัดลมแต่ตอนเนี้ยขนาดว่าอยู่บริเวณหน้ารถนะครับแทบจะไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงพัดลมเลยเรียกว่าเงียบมากเดี๋ยวผมจะลองเปิดด้านหน้ารถดูแล้วกันตอนที่เอาคันพรีเมียมมาชาร์จนะครับถ้าเราชาร์จเต็มกำลังของรถเนี่ยแถวใกล้ๆ153กิโลวัตต์มันจะได้ยินเสียงคอมแอร์อยู่บริเวณด้านหน้านะครับคันนี้ถ้าเราเปิดมาเนี่ยเมื่อกี้ผมไปโดนรีโมทนะครับรถเลยล็อกคันนี้ถ้าเปิดมานะครับจะได้ยินเสียงคอมแอร์แค่เบาๆเลยนะครับดูอุณหภูมิบริเวณล้อนะครับที่ระบายความร้อนออกมาก็อยู่ประมาณ40องศาแล้วก็มาดูบริเวณด้านหน้านี่นะครับด้านหน้าโดยรวมก็อยู่ประมาณ35นะครับ30ถึง42องศาบริเวณกริลด้านหน้านะครับที่จะมีความร้อน
อยู่30 กว่าองศาแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับที่จะมีรูระบายความร้อนจากด้านใต้พลาสติกขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ที่45องศาตรงจุดนี้เดี๋ยวผมลองเอามือมาตรงนี้มันจะมีลมอุ่นๆนะครับที่ระบายความร้อนขึ้นมาเพราะว่าพลาสติกเนี่ยปิดไว้อย่างน้อยก็ต้องมีช่องระบายความร้อนขึ้นมาจากด้านล่างแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิทางด้านซ้ายของรถนะครับก็อยู่ประมาณ30 กว่าองศาลองดูรอบๆนะครับแล้วก็บริเวณกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับกล้องนี้อุณหภูมิก็จะสูงกว่าจุดอื่นหน่อยดูอุณหภูมิสายชาร์จนะครับตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่กำลังไฟ151 กิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟเนี่ยลดลงมาเหลือ187 แอมป์เพราะว่าแรงดันของคันนี้ขึ้นไปที่800 โวลต์แล้วนะครับอันนี้ความร้อนของสายไฟเนี่ยก็จะอยู่แค่ประมาณ32 องศานะครับก็เป็นข้อดีของรถคันนี้นะครับที่รับแรงดันไฟสูงๆก็ใช้กระแสไฟน้อยทำให้อุณหภูมิของสายไฟเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนนะครับถ้าเราเทียบกันที่กำลังไฟ151 กิโลวัตต์ถ้าเป็นรถ400 แอมป์เนี่ยก็ต้องรับกระแสอยู่แถวๆ300เกือบ400 แอมป์นะครับความร้อนที่สายไฟเนี่ยมันก็จะสูงกว่านี้ในส่วนของด้านหลังรถเนี่ยก็ไม่ได้มีอุณหภูมิตรงจุดไหนที่จะสูงเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวพาเดินอ้อมมาดูที่ฝั่งคนขับเหมือนเดิมนะอุณหภูมิก็จะสูงอยู่แค่บริเวณล้อนะครับที่เราขับมาใช้เวลาชาร์จมา26 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่18ถึง 80% กำลังไฟเนี่ยอยู่ตั้งแต่150ถึง152 กิโลวัตต์ตั้งแต่เริ่มชาร์จเลยนะครับไม่มีการดรอปกำลังไฟระหว่างชาร์จเลยที่ตัวรถเองเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบนะครับไม่ได้มีเสียงการระบายความร้อนที่ดังออกมาให้ได้ยินนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองปล่อยชาร์จต่อไปอีกสักนิดนึงแล้วกันจะดูว่ารับกำลังไฟได้ที่150-151 กิโลวัตต์ได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมประเมินไว้น่าจะถึงแถว83-84% นะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นข้อดีของรถที่มีสเปครับกำลังไฟได้สูงมากๆนะครับเราเอามาชาร์จแค่ไม่ถึง 50% ของกำลังที่รถเขารับได้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะอันนี้พูดหลายครั้งสักหน่อยก็แปลว่าอุณหภูมิแบตเนี่ยมันจะไม่สูงเกินไปนะครับสำหรับเวลาที่เราเอาไปชาร์จกับตู้ที่รับกำลังไฟได้แรงๆที่ผมเคยทดสอบให้ดูกับตู้ที่มันจ่ายได้ถึง380-390 กิโลวัตต์เนี่ยระหว่างชาร์จมันจะมีการดรอปกำลังไฟแต่อันเนี้ยเขารับได้150นิ่งๆยาวๆแล้วมันก็ใช้เวลาชาร์จแค่27 นาทีนะครับไม่ได้ถือว่านานเลยนะสำหรับการเดินทางไกลนี่เราชาร์จเข้ามาเป็นประมาณ80 กว่า%เนี่ยเราสามารถขับต่อไปได้อีกเกือบ300 กิโลเมตรเลยนะครับที่ความเร็วระดับ110ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ที่ 84% ยังรับกำลังไฟได้151 กิโลวัตต์อยู่เลยนะครับ 85% ยังอยู่150 กิโลวัตต์เดี๋ยวถ้ามันต่ำกว่า150เมื่อไหร่ผมก็กดหยุดชาร์จเลยนะครับโอเคกำลังไฟเริ่มลดแล้วนะครับเดี๋ยวผมหยุดที่ 85% นี้แล้วกันที่ 86% เหลือ133 กิโลวัตต์ตัวเลขกำลังไฟเนี่ยเขาจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ได้ดรอปลงแบบก้าวกระโดดทันทีสำหรับคันนี้นะเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงทีละ1 กิโลวัตต์ไปเรื่อยๆตอนนี้ผมกดหยุดชาร์จแล้วนะครับแต่ต้องรอแอปโหลดนิดนึงเรียบร้อยนะครับกดหยุดชาร์จละใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด29 นาทีนะครับจากแบต18ขึ้นมาที่ 87% ก็ได้ไฟกลับมาเนี่ยเกือบ 70% พอดีเลยนะครับถ้ารวมเวลาชาร์จทั้งหมดนะครับวันนี้เมื่อกี้เราชาร์จไป29 นาทีบวกกับก่อนหน้าเนี่ยประมาณ 4-5 นาทีที่ EV Hub นะครับก็รวมกันแล้ว34 นาทีนะอันนี้คือเราชาร์จแบตมาแบบเต็มที่แล้วเมื่อกี้เป็นการทดสอบชาร์จด้วยนะครับว่าคันนี้จะรับกำลังไฟ150ได้จนถึงเท่าไหร่ถ้าทำเวลาสักหน่อยนึงก็ลดเวลาลงไปได้น่าจะสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราดูนะว่าขับไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่จะเหลืออยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากตอนเนี้ยที่ตากเราชาร์จขึ้นมาเป็น 87% บนหน้าจอรถนะครับ
มาดูแสงสว่างของหน้าจอนะครับทั้งหน้าจอตรงบริเวณคอนโซลกลางแล้วก็หน้าจอด้านหน้าตอนนี้ผมปรับให้ความสว่างเนี่ยลดลงต่ำสุดแล้วนะครับสำหรับผมเองเนี่ยรู้สึกว่าแสงสว่างของหน้าจอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสว่างจนแยงตานะครับเป็นอยู่ในระดับที่กำลังสบายตาเลยก็อาจจะมีในส่วนของกราฟิกตรงนี้นะครับที่เป็นแสงเหมือนพลบค่ำอยู่เนี่ยสีส้มๆมันอาจจะรู้สึกว่าเด่นสะดุดตาไปหน่อยนะตรงนี้ในส่วนของจอกลางเนี่ยเราสามารถกดปิดจอกลางได้นะครับที่โหมดเมนู Display เนี่ยมันจะมี Turn off screen มันจะมีปิด all screen นะครับปิดทุกหน้าจอแต่เวลาที่เราขับอยู่จะไม่สามารถปิดหน้าจอด้านหน้าคนขับได้นะครับต้องเข้าเกียร์ P ผมจะลองกดปิดจอกลางให้ดูอันนี้ก็ปิดดับมืดลงไปเลยนะครับสำหรับหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันทั้งหมดทำให้เราไม่สามารถปิดเฉพาะบริเวณนี้ได้นะครับในบางคันเนี่ยเราจะเลือกปิดหน้าจอในส่วนนี้ได้แล้วก็เหลือเฉพาะข้อมูลด้านหน้าคนขับแต่ในคันนี้เขาเป็นจออันเดียวกันถ้าปิดเนี่ยมันต้องปิดทั้งหมดเลยนะครับเขามีเมนูเอาไว้ให้กดปิดได้เฉพาะตอนที่ใส่เกียร์ P นะครับก็อาจจะเป็นเวลาที่เราจอดรอหรือจอดแคมปิ้งนะครับต้องการปิดหน้าจอก็สามารถกดปิดจากเมนูได้นะครับแล้วก็เวลาที่เราปิดหน้าจอหากต้องการกลับมาใช้ใหม่ก็แค่แตะลงไปที่จอนะครับหน้าจอก็จะเปิดกลับขึ้นมาตามปกติละถ่ายให้ดูแสงสว่างไฟหน้ารถนะครับตอนนี้แวะปั๊มพอดีแล้วก็มีจุดที่เป็นถนนแล้วก็ตรงนี้มืดๆอันนี้เราถ่ายให้ดูความสว่างของไฟหน้านะครับตรงที่รถจอดอยู่แล้วก็เดี๋ยวช่วงที่ขับถัดจากเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบนถนนระหว่างที่เราขับนะครับอันนี้แสงสว่างไฟหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดไฟสูงให้ดูนะครับถ้าเปิดไฟสูงนี่นะครับความสว่างที่เพิ่มขึ้นมาเวลาที่เราเปิดไฟสูงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกดปิดไฟดูนะครับอันนี้ปิดไฟหน้าบริเวณใกล้ๆรถเนี่ยมันจะเป็นแสงสว่างด้านบนตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไฟขึ้นมาดูแสงสว่างไฟหน้าของคันนี้นะครับช่วงนี้เราก็ขับอยู่บนถนนที่กำลังมืดพอดีเลยแสงสว่างของไฟหน้าของคันนี้นะครับผมว่ามันอยู่ในระดับมาตรฐานนะไม่ได้รู้สึกว่ามันสว่างดีกว่าปกตินะครับแล้วก็ถ้าหากต้องขับทางไกลบ่อยๆเนี่ยแนะนำว่าติดฟิล์มที่ไม่มืดนะครับเพราะว่าดูจากความสว่างของไฟหน้าตอนนี้ที่กระจกใสๆเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะมันอยู่ในระดับปานกลางก็ถือว่าส่องสว่างได้ดีแหละถ้าเป็นกระจกใสนะครับแต่ถ้าติดฟิล์มมืดเกินไปเนี่ยผมว่ามันจะดรอปแสงสว่างลงไปพอสมควรเลยแล้วก็ระยะของไฟที่ส่องออกไปทางด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าก็ถือว่าเซตมาลงตัวเลยนะครับในโหมดไลท์เนี่ยเขาจะมีให้เราปรับการก้มเงยของไฟได้ด้วยนะครับปรับได้4ระดับนะครับ0 ถึง 3ถ้าเกิดว่าเราบรรทุกของมาหนักมากๆแล้วด้านท้ายรถเนี่ยมันต่ำลงไปด้านหน้าเชิดขึ้นแล้วก็ปรับแก้นะครับผมจะกดเป็นระดับ3จะเห็นว่าไฟเนี่ยปรับก้มลงมาแล้วก็ระดับ0ก็ยกกลับขึ้นไปนะครับสำหรับตัวโคมเนี่ยถ้าระยะที่เราดูแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปถึงแม้จะปรับกลับไปที่ระยะมาตรฐานแล้วเนี่ยเราสามารถหมุนแก้ที่โคมได้เลยนะครับเปิดแผ่นพลาสติกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยในกระโปรงหน้าขึ้นมามันจะมีตำแหน่งให้หมุนปรับก้มเงยแล้วก็ซ้ายขวานะครับด้านหน้านี้จะเป็นทางโค้งเล็กน้อยนะครับก็ไม่เล็กน้อยเท่าไหร่นะดูความสว่างเวลาที่เข้าโค้งนะครับแล้วก็ผมเปิดไฟสูงให้ดูนี่ไฟสูงนะครับคือผมจะบอกว่าผมลองหาเมนูที่ให้เราเซตเป็นออโต้ไฮบีมไม่เจอนะครับไม่แน่ใจว่าต้องรอซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าอาจจะหายไปชั่วคราวหรือว่าผมหาไม่เจอเองนะแล้วก็ที่ก้านเนี่ยเท่าที่ผมลองกดดูถ้าเราดันก้านออกไปให้สุดมันจะเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับในรถบางรุ่นถ้าเราดันก้านออกไปสุดเนี่ยจะเป็นการเปิดออโต้ไฮบีมแต่ว่าคันนี้ถ้าเราดันก้านออกไปค้างไว้ผมดันออกไปให้ดูเนี่ยเขาจะเปิดไฟสูงไว้ค้างเลยนะครับดันอีกทีนึงไฟสูงก็จะปิดลงแต่ถ้าดึงเข้าหาตัวเนี่ยก็จะเป็นการเปิดไฟสูงแค่ชั่วคราว
ส่วนเมนูบนหน้าจอผมเจอแต่ออโต้สำหรับไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัติแต่ว่าไม่เจอออโต้ไฮบีมที่เป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับตอนนี้เราขับมาถึงเขตจังหวัดลำปางแล้วนะครับป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำปางเหลือระยะทางอีกประมาณ206กิโลเมตรก็จะถึงที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับใช้งานระบบ Pilot นะครับที่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับ Lane Centering ใน IM6 เนี่ยเมนูเขาจะเรียกโหมดนี้ว่า Pilot นะครับเปิดการทำงานนะแล้วก็เซตความเร็วบนหน้าจอไว้ที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบกับ GPS นี่ก็ประมาณ102-103กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเวลาเจอโค้งหนักๆแบบเนี้ยเขาจะลดความเร็วลงมาเหลือประมาณ80กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ลดลงมาให้เรารู้สึกได้ชัดเจนเลยแหละก็ลดจาก110ลงมา80ต้นๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้เวลาที่เขาเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปยังความเร็วที่เราเซตไว้เนี่ยจะค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นไปนะครับไม่ได้แบบรีบออกตัวไปเนี่ยอันนี้จะถ่ายให้เห็นนะครับเวลาที่เป็นโค้งแบบหนักๆหน่อยเนี่ยเขาจะลดความเร็วลงมาเท่าที่ผมลองใช้งานมาวันนี้นะครับช่วงทางตรงเนี่ยทำงานได้ดีเลยแหละจะมีช่วงที่เป็นโค้งหนักๆนะครับนี่โค้งอยู่แล้วก็เจอรถบรรทุกที่ขับเข้ามาใกล้ๆนะครับระบบที่เลี่ยงรถใหญ่เนี่ยก็ช่วยเบี่ยงรถให้ออกมาห่างๆหน่อยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะเจออีกหนึ่งโค้งซ้ายดูนะครับเนี่ยลดความเร็วลงมาเหลือประมาณ85-86นะครับก็แล้วแต่โค้งนะครับถ้ามันเป็นโค้งกว้างๆไม่ได้โค้งหักมากเนี่ยเขาก็ยังพอไปได้นะไม่ได้ลดความเร็วลงมาเยอะแล้วก็ข้างหน้าเรากำลังจะผ่านจุดกลับรถอันนี้ผมก็จะถ่ายให้เห็นนะครับนี่ไม่มีอาการเบี่ยงออกไปทางด้านขวาตามลูกศรที่พื้นนะครับในรถบางรุ่นเนี่ยหากเจอจุดกลับรถแบบเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเบี่ยงขวาออกไปนิดหน่อยอันนี้ถือว่าทำได้สมูทสำหรับเวลาที่ผ่านจุดกลับรถโดยรวมเนี่ยผมชอบนะครับสำหรับระบบช่วยขับก็จะมีอยู่นิดนึงนี่แหละตอนที่มาเจอโค้งเขาลดความเร็วลงไปเยอะไปหน่อยนะครับทีนี้ผมลองดูรถทางด้านหลังนะไม่มีตามมาใกล้ๆถ้าผมเซตความเร็วลงไปที่สัก90อันนี้มันเป็นทางโล่งพอดีแล้วนะครับงั้นผมเซตกลับขึ้นไปที่สัก115ก็ได้แล้วเดี๋ยวไปดูโค้งข้างหน้านะครับช่วงที่เป็นโค้งแบบเยอะๆหน่อยแล้วเราให้รถเนี่ยเข้าโค้งที่ความเร็วสักประมาณ90ดูว่าเขาจะยังลดความเร็วลงอีกหรือเปล่านะครับจริงๆถ้าชะลอความเร็วลงมาเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นโค้งที่หักมากจริงๆโค้งแคบๆนะครับอาจจะเซตไว้สัก100ก็กำลังดีนะอันนี้เขาลดลงไปเหลือช่วง80ต้นๆ80กลางๆครับอันเนี้ยเราจะเห็นว่าโค้งนี้กว้างๆไม่มีการลดความเร็วนะถ้าเป็นโค้งแบบเนี้ยค่อยๆโค้งไปเรื่อยๆคราวนี้เซตความเร็วไว้ที่90นะครับนี่ขนาดว่าเซตไว้90เนี่ยเขาลดลงมาเหลือประมาณ83นะครับคือเขาจะลดลงมาให้เหลืออยู่ช่วง80ต้นๆแหละก็เป็นความเร็วที่ปลอดภัยดีนะครับถ้าเราขับอยู่ที่ความเร็วสัก80-90แต่ถ้าขับมาเซตความเร็วไว้ที่120เนี่ยมันก็จะลดลงมาเยอะพอสมควรเราจะรู้สึกว่าลดความเร็วจนเกือบจะหน้าขมำนะช่วงนี้จะเป็นโค้งเยอะหน่อยนะครับความเร็วที่เขาใช้อยู่ในโค้งเนี่ยประมาณ83กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังโค้งต่อเนื่องแต่ยังไม่มีอาการว่าโค้งอยู่แล้วหลุดออกจากระบบนะครับระหว่างที่ใช้มาเนี่ยถ้าจะหลุดออกจากระบบรักษาให้อยู่กลางเลนเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่เส้นเลนมันหายไปนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่เส้นเลนมันมีการทับซ้อนแล้วรถเขาจับเส้นไม่ถูกนี่ยังเป็นโค้งต่อเนื่องไปมานะครับถ้าเราเซตมาที่ความเร็วสักประมาณ90เนี่ยก็จะไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่เกิดความแตกต่างระหว่างความเร็วเยอะนะครับแต่ถ้าขับมาระดับ120เนี่ยเขาจะลดความเร็วลงมาเหลือแค่90-80ต้นๆผมเซตความเร็วกลับขึ้นไปที่สัก120ใช้ออโต้เลนเชนนะครับ
เปลี่ยนเลนละเข้าเลนขวาข้างหน้านี้จะเป็นอีกโค้งหนึ่งผมทดสอบให้ดูอีกสักจุดหนึ่งนะครับที่ความเร็ว120กิโลเมตรบนหน้าจอแล้วก็ประมาณ112กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS นะครับโค้งกว้างๆอย่างนี้เข้าโค้งที่ความเร็ว116บนหน้าจอได้เนียนๆนะครับข้างนอกนี่เป็นถนนมืดนะครับก็จะมีไฟจากหน้ารถเราที่ส่องไปผมเหยียบคันเร่งเนี่ยสวนลงไปแต่ยังให้ระบบควบคุมรถอยู่กลางเลนทำงานนะครับถ้าเรายังไม่ไปหักพวงมาลัยฝืนเนี่ยเขายังควบคุมให้เราอยู่นะเดี๋ยวผมลองเอาเท้าแช่ไว้ดูถึงแม้เขาจะลดความเร็วลงผมลองสวนขึ้นไป115เฮ้ยก็ยังไปได้นะคือไม่หลุดออกจากกลางเลนนะครับบางคันเนี่ยที่ความเร็วสูงหน่อยอาจจะหลุดออกจากระบบช่วยรักษารถให้อยู่กลางเลนที่ความเร็วสูงนะนี่ผมสวนที่คันเร่งลงไปนะครับอีกสักโค้งหนึ่งผมค้างไว้เลยนะความเร็วบนหน้าจอ120ก็เข้าได้นะครับจริงๆตรงจุดนี้ก็อาจจะรอให้เขาแก้ไขซอฟต์แวร์มาอีกนิดนึงนะอย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นนะครับซอฟต์แวร์ที่ผมรีวิวให้ดูอยู่ในวันเนี้ยก็ถือว่าประมาณ 70-80% นะครับสำหรับการทำงานของซอฟต์แวร์ก็คือได้เห็นช่วงที่ผมเหยียบคันเร่งสวนขึ้นไปเนี่ยไม่ให้ความเร็วเขาลดลงเหลือ 80-90 ก็ยังเข้าโค้งได้ไม่หลุดนะเอาอีกสักจุดหนึ่งนะครับข้างหน้านี้125เข้าโค้งไปแล้วผมประคองพวงมาลัยไว้แต่ตัวรถเป็นคนเข้าโค้งให้นะครับเนี่ยเข้าโค้งได้เนียนๆเลยนะไม่มีหลุดนะครับโอเคนี่ถ้าเผลอไม่มองความเร็วก็มีพุ่งขึ้นไปแบบ120 130นะครับถือว่าเนียนอยู่นะใช่ทำงานได้เนียนก่อนหน้านี้นึกว่าเขาลดความเร็วลงเพราะว่ามันจะหลุดออกจากระบบหรือเปล่ากลายเป็นว่าพอลองสวนคันเร่งดูเนี่ยให้ความเร็วสูงก็ทำงานได้เนียนเลยถือว่าทำมาได้ดีเลยรออัปเดตแก้ไขซอฟต์แวร์สักหน่อยเนี่ยไม่ให้มันชะลอความเร็วลงเยอะช่วงเข้าโค้งก็ผมว่าโดยรวมเนี่ยระบบช่วยขับคันนี้ทำงานได้ดีนะครับมีระบบช่วยเปลี่ยนเลนให้ใหม่ต่างหากระบบช่วยเปลี่ยนเลนก็ทำงานได้ดีเลยลองเปลี่ยนเลนในจุดนี้อีกสักทีนึงไหนๆก็ลองมาแล้วนะครับผมสวนคันเร่งข้างหน้านี้เข้าโค้งนะมันมืดด้วยนะครับข้างหน้าเราเข้าโค้งที่ความเร็ว124กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอนะครับถ้า GPS ก็ประมาณ116เนี่ยลองให้ดูนะครับนี่โหทำงานได้ดีนะแล้วเขาจะลดความเร็วลงทำไม ก่อนหน้าเนี่ยอันนี้ผมเหยียบคันเร่งค้างไว้นะครับเพื่อไม่ให้รถเขาชะลอความเร็วลงไปเหลือประมาณ 80-90 นะทำได้ดีเลยข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟท้ายเขาไม่ติดในหน้าจอเนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับโอเคเลยนะเห็นเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอยู่ไกลๆนี่รถก็ชะลอความเร็วให้นะครับผมเซตความเร็วไว้120แต่เขาชะลอความเร็วให้สัมพันธ์กับมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าซึ่งมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เปิดไฟท้ายด้วยนะครับหลอดไฟน่าจะขาดก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบระบบช่วยขับใน MG IM6 แล้วก็ทั้งรุ่น Premium และ Performance การทำงานของระบบช่วยขับเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันใช้ระบบช่วยขับเยอะเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าบางคันระบบช่วยขับเนี่ยเวลาเจอรถบรรทุกเนี่ยเขาจะชอบชะลอความเร็วลงกระทันหันแต่คันเนี้ยใช้วิธีเบี่ยงคล้ายๆกับเราขับเองเลยแล้วก็จะเบี่ยงรถออกไปให้มันห่างกับรถบรรทุกสักหน่อยตอนนี้ขับมาถึงที่ลำพูนแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 25% อีก28กิโลเมตรก็จะถึงที่โรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้งานระบบ Pilot แล้วก็ลองปล่อยมือจากพวงมาลัยดูนะครับว่าคันเนี้ยเขาจะให้เราปล่อยมือได้นานสักกี่วินาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูนะบริเวณนี้เป็นถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับแล้วก็รถค่อนข้างน้อยละเริ่มจับเวลานะครับปล่อยมือละ
แต่ผมเอามือไว้ใกล้ๆนะครับถ้ามีอะไรก็จะได้จับทันเตือนขึ้นมานะครับให้จับพวงมาลัยที่ประมาณ15 วินาทีจะมีข้อความขึ้นมาตรงจอด้านหน้าคนขับนะครับ Hold the steering wheel แล้วก็ขึ้นเป็นรูปเตือนนะครับที่30 วินาทีถ้าเรายังไม่จับพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้เขาเตือนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วยังไม่มีรถตามมาด้านหลังนะครับประมาณ50 วินาทีเนี่ยเขาจะออกจากระบบ Pilot เลยนะครับแล้วก็จะปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆอันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับมีคนสอบถามมาเหมือนกันว่าใน IM6 เนี่ยเขาให้เราปล่อยมือได้นานขนาดไหนนะครับก็ประมาณ15 วินาทีตัวรถก็จะเริ่มมีข้อความเตือนขึ้นมาถ้าเรายังไม่จับอีกที่30 วินาทีก็จะมีรูปขึ้นมาเตือนแล้วว่าให้จับพวงมาลัยนะครับแล้วก็ที่50 วินาทีนะครับถ้าเรายังไม่จับพวงมาลัยอีกรถก็จะออกจากระบบช่วยขับแล้วก็ออกจากระบบ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆเมื่อกี้นะครับแวะชั่งน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเราดูว่าสรุปแล้วน้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่กี่กิโลกรัมโอ้โห 2,800 กิโลกรัมนะครับ 2.8 ตันก็เห็นแล้วนะครับว่าน้ำหนักรวมเนี่ยหนักขนาดนี้รวมถึงแรงม้าของคันนี้นะครับที่อยู่ที่ประมาณเกือบ800แรงม้า778แรงม้านะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คันนี้ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเพราะว่าน้ำหนักตัวรถเปล่าๆนะครับตามสเปคเนี่ยเขาก็บอกว่า 2.4 ตันและเราบรรทุกน้ำหนักเพิ่มมาอีก200กิโลกรัมนะครับยังมีพวกอุปกรณ์กล้องแล้วก็สัมภาระอีกรวมถึงคนขับแล้วก็ผู้โดยสารอีกหนึ่งนะครับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 18% เหลือเท่ากับตอนที่ก่อนจะชาร์จแบตเลยนะครับถ้าเราลดเวลาชาร์จลงไปอีกสัก5 นาทีเนี่ยแบตก็จะเหลือ 8% ซึ่งมันจะทำให้ขับแบบกังวลหน่อยนะครับโดยรวมนะครับวันนี้ที่เราใช้เวลาชาร์จรวมไปเนี่ยก็ประมาณ 34-35 นาทีสำหรับ2จุดที่เราแวะชาร์จนะครับถ้าใช้คันนี้ขับมาเชียงใหม่แล้วนั่งมาเต็มคันแวะชาร์จรวมๆเนี่ยก็ไม่เกิน40 นาทีนะครับถ้าเอาแบบขับแบบสบายใจถ้าขับยาวจากกรุงเทพไปถึงที่จังหวัดตากแบบไม่แวะชาร์จแบตอาจจะเหลือสักต่ำกว่า 10% นะครับที่จังหวัดตากที่นั่นเราควรจะชาร์จให้ได้แบต 80-90% เลยนะครับถ้าจะขับที่ความเร็วสักประมาณ120มาเชียงใหม่เนี่ยแบตมันจะเหลือสัก 18% ก็ไม่ได้น่าห่วงมากนะครับสำหรับระยะทางรวมวันนี้ผมขอใช้เป็น current trip เลยนะครับจับระยะทางตั้งแต่เช้าที่ผมขับวันนี้เลยมันจะมีระยะทางที่เพิ่มขึ้นมา19 กิโลเมตรที่ผมขับอยู่ในกรุงเทพนะครับขับจากบางนามาพระราม3ถ้าลบออกไปเนี่ยก็เหลือประมาณ700 กิโลเมตรที่ขับมาวันนี้พอเฉลี่ยระดับ700 กว่ากิโลเมตรเนี่ยกับระยะทางที่เพิ่มขึ้นมาอีก19 กิโลเมตรมันก็ไม่ได้ทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเพี้ยนไปเยอะนะครับผมก็เลยขอใช้เป็นค่าเฉลี่ยตัวนี้เลยสำหรับการขับจากกรุงเทพมาที่เชียงใหม่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่มีพละกำลัง778แรงม้านะครับการใช้พลังงานที่ระดับเนี้ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะจนเกินไปนะครับสำหรับความเร็วที่ใช้ขับมาวันนี้อยู่ในช่วงประมาณ80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วง200 กิโลเมตรแรกแล้วก็หลังจากนั้นจะหยุด100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยิ่งช่วงจากจังหวัดตากมาที่เชียงใหม่เนี่ยผมใช้ความเร็ว110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับซึ่งเทียบกับความเร็ว GPS แล้วนะครับไม่ได้ใช้ความเร็วบนหน้าจอที่มันยังต่างกับ GPS อยู่พอสมควรผมจะเปิดให้ดูระยะทางที่ขับมาจากจังหวัดตากนะครับ265 กิโลเมตร
ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเราเห็นว่ามันสูงขึ้นมาถึง 25.6 กิโลวัตต์hour ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับจากจังหวัดตากมาลำปางมาเชียงใหม่เนี่ยมันจะเป็นการวิ่งขึ้นเนินซะส่วนใหญ่เลยทำให้ค่าตัวนี้มันก็ยิ่งสูงกว่าเวลาที่เราขับในเส้นทางที่เป็นทางราบนะครับก็ใช้แบตไปทั้งหมด 69% นะครับเอาระยะทาง265หารกับ69เนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็จะวิ่งได้ประมาณ 3.8 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเรากลับมาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 22.7 กิโลวัตต์hour ต่อ 100 กิโลเมตรถ้าจะลองคำนวณเป็นค่าไฟนะครับเราเอา 1,000 ก็ได้อันนี้คือไฟ1กิโลวัตต์ hour นะครับ1หน่วยหารกับ227อันนี้เขาต่อ100กิโลเมตรถ้าเราจะต่อกิโลเมตรก็คือ227นะครับเอา 1,000 หาร227แบตเตอรี่1กิโลวัตต์ hour เนี่ยเราจะวิ่งได้ระยะทาง 4.4 กิโลเมตรทีนี้เราได้ระยะทางแล้วนะครับเอาไปหารกับค่าไฟที่เราชาร์จอย่างเช่นวันนี้ผมชาร์จกับ Elex by eGat นะครับหน่วยละ 7.5 บาท 7.5 บาทหารกับระยะทางที่วิ่งได้ 4.4 กิโลเมตรต่อ1หน่วยนะครับก็ตกประมาณกิโลเมตรละ 1.7 บาทนะครับต้องบอกว่าย้ำอีกทีนะครับนี่เป็นรถที่มีพละกำลัง778แรงม้าค่าไฟอยู่แค่กิโลเมตรละ 1.7 บาทแล้วก็น้ำหนักของคันนี้วันนี้ที่เราขับมา 2.8 ตันนะครับเราจะลองคำนวณนะครับระยะที่ขับมา719กิโลเมตรเป็นเงินเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ 1,225 บาทสำหรับระยะทางรวมที่ขับมา719กิโลเมตรถ้าเทียบกับรถน้ำมันที่มีพละกำลัง700กว่าแรงม้าเนี่ยขับมาไกลขนาดนี้ไม่น่าจะมีนะครับกิโลเมตรละ 1.7 บาทแล้วก็ถ้าเราชาร์จกับไฟบ้านนะครับที่เป็น TOU สักไม่เกิน4บาทระยะทางที่เราขับมาวันนี้มันก็จะเหลือแค่บาทเดียวนะครับถ้าสมมุติเราใช้งานขับอยู่ไม่เกินระยะทางสัก300ถึง400กิโลเมตรนะครับไปกลับขับจากบ้านไปปลายทางแล้วก็ขับกลับบ้านเนี่ยก็เท่ากับวิ่งกลับไปชาร์จที่บ้านได้เลยค่าไฟก็อยู่ประมาณ1บาทก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับตอนนี้ก็เสียบชาร์จไว้กับ AC ชาร์จของโรงแรมนะครับที่นี่เขาเป็นคิดแบบเหมาจ่าย350บาทชาร์จได้จนเต็มเลยนะครับแล้วก็อันนี้เราก็จะได้ดูนะว่าคันนี้รับ AC ได้ที่11กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เราชาร์จอยู่ตอนนี้บนหน้าจอมันจะขึ้นอยู่ประมาณ 9.5 กิโลวัตต์สำหรับรถที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับถ้าเรามาถึงเนี่ยเหลือแบตน้อยๆเราชาร์จกลับเข้าไปเยอะๆนะครับมันก็จะคุ้มอย่างเช่นคันนี้มันแบตขนาด100กิโลวัตต์ hour พอดีเราจะชาร์จจากแบตเตอรี่18% นะครับเมื่อกี้ที่ผมมาถึงเนี่ยกดดูตรงนี้แบตเตอรี่ 18% เราชาร์จขึ้นไป 100% ก็แบตเตอรี่ก็อีกประมาณ80กิโลวัตต์ hour นะครับถ้าเราไปชาร์จข้างนอกสมมุติหน่วยละ7บาทเนี่ยคูณกับ80ก็ต้องมีต่ำๆนะครับ560บาทอันนี้เราชาร์จแค่350บาทจะใช้เวลาชาร์จอีกประมาณ8ชั่วโมงนะครับสำหรับแบตเตอรี่จาก18ขึ้นไปถึง 100% ถ้าเราเดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่เลือกโรงแรมที่มีAC ชาร์จนะครับขับมาถึงเสียบชาร์จไว้เช้ามาแบตเตอรี่เต็มก็ขับเที่ยวต่อได้เลยนะครับตอนนี้รถก็ชาร์จเต็ม 100% แล้วนะครับเมื่อคืนเรามาถึงตี 2 กว่าแล้วก็เสียบชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับแบตเต็มประมาณช่วง 11 โมงวันนี้เดี๋ยวจะขับไปที่อ่างขางนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอุณหภูมิทั้งนอกรถแล้วก็ในรถเวลาที่เราจอดรถตากแดดทิ้งไว้แบบนี้นะครับซึ่งคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็หลังคานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายให้ดูอุณหภูมิความร้อนภายในห้องโดยสารเนี่ยอาจจะร้อนกว่าปกติถ้าเทียบกับรถที่ติดฟิล์มกันความร้อนมาแล้วนะครับเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับให้ดูอุณหภูมิของตัวรถอันนี้จอดกลางแดดไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับนี่ขนาดว่ารถเป็นสีครีมนะด้านบนเราจะเห็นว่ารับแดดตรงๆก็อยู่ประมาณ62องศานะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นสีดำนะครับมันจะดูดความร้อนได้มากกว่าสีอื่นนะก็จะร้อนนะครับเนี่ยตรงขอบกระจกก็จะเป็นสีดำนะครับ70กว่าองศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิหลังคาด้านบนนะครับที่ภายนอกเนี่ยอยู่ประมาณ70กว่าองศาเลยนะถ้าดูจากในกล้องเราจะ
เห็นว่าพวกส่วนที่มันเป็นสีดำเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะ60 กว่าองศาแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านในรถนะครับนี่ตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันก็จะร้อนมากเลยนะนี่โอ้โห90 กว่าองศานะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าที่แดดส่องลงมาได้ตรงๆไม่ได้มีฟิล์มกันความร้อนแล้วก็ดูบริเวณกระจกด้านข้างก็อยู่ประมาณ 50-60 องศากระจกด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบเฉลี่ยดูนะครับเพราะว่าบางจุดที่มันสะท้อนเนี่ยอุณหภูมิมันอาจจะต่ำกว่าปกติถ้าเราดูแบบนี้ก็อยู่ประมาณ60 กว่าองศานะครับจะร้อนสุดเนี่ยตรงขอบนะครับตรงนี้70 ถึงเกือบ80 องศาเพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับอุณหภูมิโดยรวมภายในห้องโดยสารนะครับ50 กว่าองศาแล้วทีนี้ในรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถกดสั่งให้เปิดแอร์ทิ้งไว้ได้นะครับมันก็จะระบายความร้อนภายในห้องโดยสารอันนี้ผมไม่ได้กดเปิดไว้เพราะว่าจะถ่ายให้ดูถ้าเกิดว่าเราจอดทิ้งไว้กลางแดดนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูอุณหภูมิที่จอดตากแดดไว้นะครับแล้วตอนนี้ผมลองปรับแอร์เป็นเบอร์แรงสุดอุณหภูมิต่ำสุดนะครับต่ำกว่า16 องศาเดี๋ยวจะให้ดูเสียงภายนอกรถนะครับบางคันที่เราเปิดแอร์ให้เป็นแรงสุดแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยเสียงคอมจะดังมาได้ยินชัดเจนแต่คันนี้ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยนะครับผมให้ฟังแถวๆตรงนี้ก่อนนะเป็นเสียงแบบเบาๆเองแล้วก็ที่ด้านหน้านะครับบริเวณข้างหน้าเนี่ยกริลด้านในเขาจะเปิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับแล้วก็ดูดลมเข้าไปส่วนถ้าอยากได้ยินเสียงคอมแอร์ดังขึ้นมาหน่อยเนี่ยต้องเปิดกระโปรงหน้าขึ้นมานะครับแล้วก็บริเวณนี้จะได้ยินเสียงนะครับที่ได้ยินอยู่ตอนนี้สำหรับช่องตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับยังไม่ได้เปิดให้ดูแล้วก็ฝาเนี่ยเป็นที่ครอบไว้ตรงนี้พอดีผมจะเปิดให้ดูจุดที่เอาไว้ปรับไฟด้านหน้านะครับตัวไฟหน้าเนี่ยถ้าเราใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันก้มต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปแบบว่าปรับชดเชยในรถแล้วเนี่ยยังไม่ได้มุมที่ต้องการนะครับเราเปิดพลาสติกชิ้นนี้ขึ้นมาส่องลงไปตรงนี้จะมีสีเหลืองๆให้เราได้เห็นอยู่ตรงนี้อันนี้เอาไว้ปรับก้มเงยนะครับแล้วมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ลึกลงไปมันจะเอาไว้ปรับซ้ายขวาสำหรับหกเหลี่ยมที่ใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ 5.5 นะครับอันนี้ผมจะลองเสียบให้ดูตรงนี้นะครับเราหมุนได้เลยหมุนซ้ายขวามันจะปรับก้มเงยของมุมไฟหน้านะครับอันนี้ยังไม่ได้ปิดตัวพลาสติกกลับคืนเข้าไปมันจะเป็นกิฟล็อกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกิฟล็อกอยู่ตรงนี้เวลาที่เราปิดนะครับตรงนี้ก็กดเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วมันจะติดอยู่กับพลาสติกยางชิ้นนี้ด้วยนะครับเนี่ยกดเข้าไปในรูพวกนี้ก่อนแล้วก็ปิดครอบลงไปทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับหากเราต้องการจะปรับองศาของไฟหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำฉีดกระจกด้านหน้าตอนนี้แบตเตอรี่ 99% นะครับขับอยู่ในโหมด Comfort แล้วก็ผมเปิด Regen เป็น Regen Standard ก็คือแรงสุดของคันนี้แล้วเดี๋ยวดูที่แท็บ Regen ด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบเบรกให้ดูยกเท้าออกจากคันเร่งก่อนนี่แท็บ Regen ก็ขึ้นตามปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเหยียบเบรกอีกทีนะเมื่อกี้ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับเนี่ย Regen ก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับถึงแม้ว่าแบตเราจะ 99% ตอนนี้เปิดใช้งานระบบ Pilot นะครับแล้วก็รถกำลังจะหยุดตรงไฟแดงเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาตอนที่ความเร็วเหลือ0ดูว่าระบบ Stop and Go เนี่ยเขาจะทำงานได้นานขนาดไหนนะครับหมายถึงว่าเวลารถลงไปที่ความเร็ว0ผมกดเริ่มจับเวลาถ้าเราปล่อยไปแบบเป็นนาทีนะครับดูว่าระบบเนี่ยจะกลับมาทำงานให้เองหรือเปล่านะครับตัว Stop and Go ถ้ารถคันด้านหน้าเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ยเขาจะตามออกไปให้เองเลยหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่เกิน1นาทีเท่าที่ทดสอบดูเนี่ยเขาสามารถกลับมาทำงานให้ได้เองโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับตอนนี้ผมทั้งปล่อยพวงมาลัยแล้วก็ไม่เหยียบเบรกไม่แตะคันเร่งนะครับตอนนี้2นาทีแล้วก็ไฟเขียวแล้วนะครับดูว่าเขาจะออกตัวให้หรือเปล่านะไม่นะครับถ้าระดับ2นาทีเนี่ยจะมีข้อความขึ้นมาเตือนให้เราแตะเข้าไปที่คันเร่งนะครับแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกให้เราจับพวงมาลัยเพราะว่าผมปล่อยพวงมาลัยมาแล้วประมาณ2นาที
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะประมาณสัก1นาทีนะที่ระบบ stop and go สามารถทำงานให้เราได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแตะคันเร่งแล้วก็เมื่อวานที่ขับมานะผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่อันนี้เป็นไฟ blind spot นะครับที่เขาเตือนขึ้นมาซ้ายแล้วก็ขวาคือบนกระจกเนี่ยก็จะมีไฟสีส้มแสดงบอกเหมือนกันแล้วก็บนหน้าจอนะครับถ้ามีรถมาในมุมอับฝั่งทางขวาก็จะเป็นไฟสีแดงๆส้มๆตรงนี้ติดขึ้นมานะครับทางด้านซ้ายก็จะอยู่ที่แถบตรงนี้ตอนนี้ใช้ Pilot อยู่นะครับเจอเส้นเลนแบบนี้ถ้าแบบเนี้ยเขาไม่มั่นใจเมื่อกี้มันจะเบี่ยงแปลกๆนิดนึงนะครับแต่แปลกเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเส้นมันทับกันอยู่แต่เขาวิ่งกลับเข้าเส้นปะได้เนี่ยตรงนี้ทำงานได้เนี่ยเขาจะเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับแต่เราต้องดูรถด้านหลังให้ดีนะมีมอเตอร์ไซค์ตัดเข้ามาพอดีนะครับเมื่อกี้เขาเลยชะลอแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วผมเซตความเร็วไว้ที่85นะครับตอนนี้เขาค่อยๆเร่งความเร็วกลับขึ้นมาระบบช่วยขับถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะครับคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าระดับ 100% แต่ผมให้สัก 80% คือระดับที่ว่าเจอเส้นที่มันทับซ้อนกันเขายังเลือกกลับมาเลนใดเลนหนึ่งได้นะครับบางคันเขาจะหลุดออกจากระบบไปเลยนะหรือไม่ก็หักแปลกๆนิดนึงถ่ายให้ดูมุมมองของผมนะครับที่มองเห็นหน้าจอตรงนี้มันจะอยู่ประมาณนี้จะเห็นว่าพวงมาลัยตรงนี้บังจอบริเวณนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยไม่ได้มีข้อมูลอะไรโชว์แต่ว่าถ้าผมเปิดกล้องมองด้านหลังปุ๊บมันจะบังประมาณนี้อันนี้ที่ผมเห็นอยู่นะครับตรงเนี้ยจะบังมุมนี้ผมเลยบอกว่าถ้าตรงเนี้ยมันสามารถเซตให้มันขยับมาทางนี้เปิดเป็นจอใหญ่ๆมันจะดีเลยนะครับมองข้างหลังได้ชัดขึ้นอันนี้เราเห็นเป็นแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะแล้วก็เห็นรถคันด้านหลังนะครับจากกล้องที่อยู่ด้านบนหลังคาแล้วก็ถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะแสดงอยู่ทางนู้นแล้วก็ถ้าเปิดไฟเลี้ยวขวาตรงนี้เขาจะเอามุมมองจากตรงเสา A มาให้เราดูนะครับถ้าความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเขาจะเขียนว่า A Pillar จะเป็นแสดงมุมอับบริเวณนี้นะครับใช้กล้องที่อยู่ด้านบนนี้รถคันหน้าเคลื่อนออกตัวไปแล้ว ผมยังไม่ได้แตะคันเร่งแสดงว่ารอบนี้ติดไฟแดงไม่ถึง1นาทีนะครับก่อนหน้านี้ที่ทดสอบให้ดูมันประมาณ2นาทีอันนั้นเราต้องกดแตะคันเร่งเพื่อให้รถเคลื่อนตัวออกไปนะครับลองแบบเจอทางเบี่ยงนะครับผมว่าไม่น่าจะรอดนะเขาจะทำไงเฮ้ยเบี่ยงขวาให้ได้ด้วยเบี่ยงซ้ายกลับได้ด้วยทำได้ไงเก่งมากเส้นมันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าเขาจะทำได้ดูตรงนี้ด้วยแสดงว่าเขาเช็คแบรีเออร์เข้าไปด้วยนะว่าทางมันไปแบบไหนได้มีสิ่งกีดขวางตรงไหน แล้วก็อันนี้มีหลุดจากระบบช่วยขับนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ผมไปขยับพวงมาลัยหรือเปล่าแต่ไอ้ตรงแรกที่ผมถ่ายให้ดูอยากลองเหมือนกันนะครับว่าระบบจะทำยังไงออกขวาได้ทั้งที่เส้นมันไม่ได้ต่อเนื่องนะเป็นไงบ้างครับใช่ทำได้ดีจริงมีอย่างเดียวแหละถ้าเขาสามารถอัปเดตแก้ไขได้ไอ้ตรงที่รถจะชอบชะลอความเร็วเวลาเจอโค้งหนักๆนะครับชะลอความเร็วลงมาถ้าเขาค่อยๆชะลอแบบสมูทอันนั้นจะดีขึ้นนะติดแค่ตรงนั้นตรงเดียวเลยใช้งานในเมืองก็ทำได้ดีนะครับตอนนี้ขับอยู่ระหว่างเส้นเชียงดาวชัยปราการแล้วก็จะไปที่ฝางนะครับวันนี้ผมขับมาในโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยการเข้าโค้งต่างๆแล้วยิ่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยอัตราเร่งนี่แบบอลังการมากเลยนะครับเข้าโค้งอยู่แล้วผมเหยียบคันเร่งหน่อยดึงออกโค้งไปเลยโอ้โหแล้วช่วงล่างนี่เซ็ตมากำลังดีเลยนะครับสำหรับการใช้งานแบบประมาณนี้นะไม่ได้แบบซิ่งมากครับถ้าเทียบนะครับมีคนเคยถามมาก็เทียบระหว่าง G6 Hypertech แล้วก็รุ่นเนี้ยช่วงล่างเหมือนอยู่แบบระหว่างกลางๆเลยนะครับคือมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งกระด้างแล้วมันก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปแต่คันนี้เขาเป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยเรื่องความนุ่มนวลของช่วงล่างก็เปลี่ยนตามด้วยแต่ทีนี้ผมได้ลองรุ่นพรีเมียมมาแล้วรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็ถือว่าเซ็ตมาดีเหมือนกันมันจะอยู่กลางๆเลยครับถ้าเทียบกับรุ่น Performance อันนี้มันจะมีทั้งนุ่มแล้วก็แข็งกระด้างเพิ่มขึ้นมา
คันนั้นผมว่าถ้ามาเทียบกับคันนี้อยู่ในแบบเซตมากำลังดีเลยแหละถ้าเอามาขับเส้นทางโค้งเยอะๆแบบชายปราการฝางแบบเนี้ยผมว่าน่าจะสนุกเหมือนกันนะครับทั้งรุ่นพรีเมียมแล้วก็เพอร์ฟอร์แมนซ์นี่เลยแต่เพอร์ฟอร์แมนซ์เนี่ยเราจะได้ในเรื่องอัตราเร่งนะครับนี่ขนาดว่าเป็นพวกทางขึ้นเนินลงเนินบ้างนะครับส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองนี้ก็นั่นนะครับตามพละกำลังของเขานะครับจะไปหาความประหยัดกับรถที่เป็นแรงม้าขนาด778แรงม้าขนาดนี้มันก็ไม่ได้นะมันจะอยู่ระดับ20กิโลวัตต์อเวอร์ขึ้นไปนะครับ20ถึง25เนี่ยดูการเข้าโค้งคือไม่ต้องพยายามมากนะครับก็จะมีแค่เรื่องน้ำหนักของพวงมาลัยถ้ามันเป็นแบบเราเข้าโค้งแบบด้วยความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็โค้งยาวต่อเนื่องเราจะต้องพยายามฝืนพวงมาลัยไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามันน้ำหนักเบาไปหน่อยเรามาอยู่ที่จุดเริ่มต้นก่อนที่จะขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะคะคันนี้เนี่ยจริงๆพละกำลังเขาเหลืออยู่แล้วที่เลือกมาเส้นนี้นะครับไม่ได้ดูว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะแต่เส้นทางที่เราขับมามันจะมีทั้งทางโค้งให้ได้ทดสอบดูช่วงล่างของคันนี้นะครับว่าเวลาเข้าโค้งต่อเนื่องเยอะๆมันจะเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองขับขึ้นอ่างขางดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างผมว่าสบายๆนะครับสำหรับคันนี้700กว่าแรงม้าเยอะน้ำหนักคันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับรวมน้ำหนักที่เราบรรทุกปูนมาด้วยเนี่ยอยู่ที่ 2.8 ตันถ้าเป็นน้ำหนักรถเปล่าๆคันนี้จะอยู่ที่ 2.4 ตันนะครับก็คือสรุปแล้วทดสอบว่าขึ้นทางลาดชันเข้าโค้งแล้วเขารู้สึกเป็นยังไงใช่ไหมใช่แล้วก็จะได้ดูตอนที่เราขับลงจากดอยอ่างขางนะครับดูเรื่องการรีเจนของคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนทุกๆคลิปที่เราได้ทดสอบให้ดูกันโอเคค่ะไปกันเลยค่ะให้ดูตำแหน่งที่เราบรรทุกปูนมานะครับจะวางเรียงกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด4ถุงแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนี่นะครับอีก6ถุงนี่ตัวรถเขามีการลดระดับลงมาให้เราด้วยเวลาที่เราจะเอาของขึ้นหรือลงรถนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเปิดด้วยวิธีกดปุ่มเดี๋ยวจะลองเตะปิดดูนะครับนี่ง่ายๆเลยขับจากเชียงใหม่แบตเตอรี่ 100% มาถึงที่อำเภอฝางเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 66% นะครับระยะทางที่เราขับมา140กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน24กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรขับมาในโหมดสปอร์ตเป็นหลักเลยนะครับถ้าคิดต่อ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ4กิโลเมตรแล้วก็ทางที่เราขับมาเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเนินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับมันก็จะกินไฟมากกว่าปกติเดี๋ยวเวลาที่เราขับกลับเนี่ยมันก็จะใช้ไฟน้อยกว่าขาที่เราขับมานะครับช่วงที่ขึ้นเนินตอนต้นๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองขึ้นในโหมดคอมฟอร์ตดูก่อนนะครับดูอัตราเร่งของรถว่าขึ้นเนินในโหมดคอมฟอร์ตเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองหยุดตรงเนินชันนี้ดูว่าตัวรถเนี่ยจะหยุดนิ่งหรือว่าถอยหลังแต่ตอนนี้เปิดใช้งานออโต้โฮไว้ด้วยนะครับข้างหลังไม่มีรถผมเปิดกล้องไว้ดูรถด้านหลังด้วยยกเท้าออกจากคันเร่งความเร็วเป็น0รถไหลลงนะครับต้องเหยียบเบรกไว้พอเหยียบเบรกก็หยุดสนิทใช่ก็คือพอเราเหยียบเบรกให้รถหยุดสนิทตรงเนินแล้วเดี๋ยวออโต้โฮจะเปิดทำงานให้นะครับก็จะไม่ไหลลงแต่ถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งแล้วปล่อยให้รถไหลลงมาเหลือ0แล้วเรายังไม่เหยียบเบรกนะมันก็จะไหลถอยหลังลงไปนะครับอันนี้เทียบอัตราเร่งนะถ้ากดลงไปลึกๆหน่อยมันก็พุ่งขึ้นแบบสบายๆนะครับนี่รถ 2.8 ตันทีนี้ไปโหมดคอมฟอร์ตเลยแล้วกันไปโหมดสปอร์ตนะครับลองหยุดตรงเนินชันดูบ้างด้านหลังไม่มีรถตามมานะครับเนี่ยมันจะถอยหลังแต่ถ้าเราเหยียบเบรกไว้ความเร็ว0สัญลักษณ์ออโต้โฮขึ้นก็รถจะหยุดอยู่ตรงเนินได้เลยนะครับแล้วก็แตะคันเร่งเบาๆเนี่ยขึ้นเนินได้ไม่ต่างจากขับทางราบนะครับความรู้สึกเวลาที่เราแตะคันเร่งลงไปในโหมดสปอร์ตเนี่ยแตะเบาๆเรียกว่า 10-15% รถก็เคลื่อนตัวออกไปแบบความรู้สึกไหลๆเลยนะครับต้องบอกว่าที่เรากำลังขับขึ้นอยู่เนี่ยรถมันหนัก 2.8 ตันเลยนะแต่ว่าแรงม้านี่ก็778แรงม้านะครับเส้นทางที่ขับมาก็ได้ทดสอบการเข้าโค้งเนี่ย
เข้าโค้งได้ดีเลยนะครับผมว่าระบบช่วยเลี้ยว4ล้อเนี่ยก็มีส่วนพอสมควรเลยเวลาที่เราขับเส้นทางที่มันเป็นเลี้ยวอย่างเช่นจากเชียงดาวมาอ่างขางเนี่ยมันจะเป็นเลี้ยวไปมาคดเคี้ยวเรื่อยๆนะครับแล้วขับที่ความเร็วต่ำๆเนี่ย50-60เนี่ยทำได้ดีแต่ถ้าเทียบกับเมื่อวานที่ขับมาเชียงใหม่ขับบนดอยขุนตาลนะครับมันจะเป็นโค้งกว้างๆความเร็วสูงๆถ้าในความเร็วสูงๆเนี่ยก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับมันจะรู้สึกว่ารถมันสูงแต่ก็ยังเข้าโค้งได้ดีนะครับรู้สึกมั่นใจแล้วก็ในโหมดสปอร์ตเนี่ยช่วงล่างมันจะแน่นดีนะครับอาการโยนของตัวรถก็น้อยที่ผมพูดเทียบกับที่เข้าโค้งดอยขุนตาลเมื่อคืนก็คือสืบเนื่องมาจากที่ผมบอกว่าพวงมาลัยมันเบาถ้าเราเข้าโค้งแค่เนี้ยมันดีอยู่ตรงที่ว่าหักนิดเดียวเนี่ยก็เข้าโค้งไปสบายๆแล้วแต่ถ้าพอมันเป็นโค้งกว้างๆบนดอยขุนตาลขับความเร็วสูงอ่ะเราจะต้องคอยบังคับพวงมาลัยไว้นะครับคอยฝืนมันไว้ช่วงที่กำลังโค้งอยู่แล้วมันเป็นโค้งยาวๆต่อเนื่องไปมาก็มีเมื่อยมือเหมือนกันนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะเห็นไหมครับที่ผมกำลังเข้าโค้งให้ดูเนี่ยเราก็ตามโค้งไปได้เลยเส้นทางนี้คือเรียกว่าเอาไว้ทดสอบได้ครบดีนะครับทั้งเรื่องการเข้าโค้งดูช่วงล่างว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้มาลองขึ้นดอยอ่างขางคันนี้ผมว่าขึ้นดอยอ่างขางแบบสนุกเลยนะครับหมายถึงตัวพละกำลังเขานะวันนี้แดดแรงฟ้าใสด้วยนะคะก็บรรยากาศดีมากแต่แดดนี่ก็ร้อนใช้ได้อยู่คันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยกระจกด้านหน้าใสๆนะครับแล้วเมื่อกี้แดดก็ส่องเข้าแต่หน้ารถร้อนกันเลยคือรถไฟฟ้าที่เป็น2มอเตอร์ครับDualมอเตอร์ทุกคันที่ผมได้เอามาลองขึ้นอ่างขางอ่ะมันขึ้นสบายๆนะครับถ้าเป็นคัน2มอเตอร์แล้วแรงม้าน้อยสุดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจคู่ J6 ขนาดว่าคันนั้นยังขึ้นอ่างขางได้สบายๆอ่ะแต่ถ้าเทียบกับรถที่เป็น Dual Motor แล้วก็พละกำลังสูงๆอย่างเช่น MG4 X-Power หรือ Tesla Model 3 Performance หรือคันนี้นะครับความแตกต่างคือเวลาที่เราแตะคันเร่งช่วงที่มันกำลังขึ้นเนินพวกเนี้ยมันจะพุ่งแทบไม่ต่างจากขับบนทางราบนะครับแต่ถ้าเป็น Dual Motor แต่พละกำลังแรงม้าน้อยหน่อยอย่างเช่น J คู่ J6 นะครับเวลาออกตัวในเนินชันน่ะแค่ความรู้สึกพุ่งมันจะน้อยกว่าหน่อยแต่อย่างเช่นอันนี้นะครับถ้าเราเหยียบปื๊ดดูครับ การขึ้นเนินต่างๆนี่ทำได้สบายมากแล้วก็ช่วงล่างที่เซ็ตมากำลังดีนะครับนุ่มแน่นดีไม่ตึงตังล้อเป็นขนาด21นิ้วยังให้ความนุ่มแน่นได้ดีขนาดนี้นะครับตอนนี้โชคดีว่าไม่มีรถอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตามเนินต่างๆเราก็จะสามารถลองชะลอดูได้นะครับคือการขับขึ้นอ่างขางที่ผมทำให้ดูต่างๆที่ว่ามีการชะลอตามเนินชันหยุดออกตัวต่างๆเนี่ยผมจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับคือถ้าใครมาเที่ยวช่วงเทศกาลเนี่ยรถมันเยอะมันมีโอกาสที่จะได้หยุดตามเนินชันเราก็จะได้รู้เลยว่าถ้าหยุดออกตัวตามเนินชันของรถแต่ละคันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะผมดูในคลิปบางคันที่ผมทดสอบให้ดูว่าบางคันอาจจะเจอมอเตอร์ร้อนเขาก็จะบอกว่าโอ้โหคนขับยังไง ก็คือบางคันน่ะถ้าขับขึ้นไปเรื่อยๆมันก็อาจจะไม่เจอมอเตอร์ร้อนก็ได้แต่เราก็ลองสถานการณ์ว่าถ้าในสถานการณ์จริงบรรทุกน้ำหนักมาขนาดนี้เราไปต้องหยุดตามเนินชันเนี่ยอาการของรถมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรารู้แล้วเราจะได้เตรียมการมาถูกนะเวลามาเจออาการมอเตอร์ร้อน
บริเวณทางขึ้นตรงนี้จะเป็นเนินชันจุดแรกนะครับแล้วก็ช่วงนี้เขาน่าจะทำเรื่องป้องกันดินสไลด์นะครับกำลังเข้าหน้าฝนละอย่างเช่นปีก่อนเนี่ยช่วงปลายหน้าฝนก็มีดินสไลด์ลงมาหลายจุดเหมือนกันตรงนี้เขาทำเป็นน่าจะเป็นปูนไว้เลยนะป้องกันตรงเนินแรกนะครับที่ชันหนักๆลองเสียงแตรดูด้วยตรงนี้เราค่อยๆเข้าโค้งแล้วผมจะลองหยุดตรงเนินชันตรงนี้อีกทีถ้าเป็นคันนี้เราต้องเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ลองเร่งโอ้ย ดึงดีจริงๆแต่คันนี้มันใหญ่หน่อยนะตอนที่เอา MG4X Power อันนั้นรถไซส์เล็กหน่อยเวลาเร่งแล้วมันจะรู้สึกไม่ต้องระวังเรื่องขนาดของรถมากคันนี้พอเป็นไซส์ขนาดใหญ่เต็มเลนเนี่ยก็ต้องระวังสักนิดหน่อยสำหรับเส้นทางแคบโอ้โหจะดึงไปไหน สุดๆโอ้ยแล้วก็มีกั้นหายใจบ้างนะเพราะว่ารถมันดึงแรงแล้วก็ในบางช่วงที่เราต้องคอยควบคุมพวงมาลัยเนี่ยผมต้องดึงพวงมาลัยไว้เวลาที่รถมันดึงแรงๆโอ้ยสุดยอดครับถ้าได้เอาพวกที่เป็นDual Motorมาขึ้นเขาเนี่ยหายห่วงเอาอีกสักเนินอันนี้เนินประจำที่หยุดให้ดูนะครับหยุดแล้วก็ออกตัวโอ้ยเมื่อกี้มันล้อเกือบฟรีมั้งครับระบบ traction control เลยทำงานมีอาการกึกเล็กน้อยที่ล้อโอ้ยสุดยอด รถใหญ่นะต้องขับระวังดีว่าวันนี้ไม่ค่อยมีรถสวนลงมานะครับโอ้ยสุดยอดจริงทุกคันที่เป็นDual Motorเนี่ยตอนขึ้นนี่คือเราไม่ได้ลุ้นว่ามันจะขึ้นไหวไหมแต่มันดึงแรงมากเลยนี่รถหนัก 2.8 ตันนะครับสุดๆนี่แล้วก็การเข้าโค้งก็ทำได้ดีโอเคมีรถสวนลงมาถ้าช่วงที่โล่งๆนะครับถึงจะลองเร่งดูแรงๆสักหน่อยสุดยอดจริงครับปึ๊บยาวไปเลยขึ้นอ่างขางด้วยรถ778แรงม้านะครับที่ต้องระวังคือระวังหินทางขอบทางด้วยนะครับโอ้โหแดดเต็มตาเลยดึงแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็ข้างหน้าเมื่อกี้เห็นมอเตอร์ไซค์แวบๆงั้นเราค่อยๆขึ้นนี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวดูนะครับว่าล้อมันจะมีอาการฟรีไหมไม่มีนะปึ๊บเร่งขึ้นเนินไปเลยโอ้ยแป๊บเดียวความเร็ว90เลยนะครับโอ้ยสุดเกินคันนี้มาถึงนี่แล้วก็เราเข้ามาใกล้มอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวต้องให้เขาทิ้งระยะห่างสักหน่อยอันนี้ขึ้นแบบเรื่อยๆตามมาจุดนี้แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะโล่งๆถนนโล่งแล้วก็แซงนะครับไม่มีรถสวนมานะนี่ครับการเร่งแซงช่วงเนินชันความรู้สึกเนี่ยไม่ต่างกับเวลาที่เรากดเร่งคันเร่งอยู่บนพื้นราบเลยนะครับแค่แตะลงไปเบาๆนี่เป็นดึงหลังติดเบาะนี่ครับตรงเนินตรงนี้ยังไม่มีรถสวนลงมานะไปเลยยาวตรงนี้นึงเราแซงแล้วก็จะไม่เห็นทัศนวิสัยด้านหน้านะครับโอ้นี่ตรงนี้หินเพียบนี่นะครับที่ต้องระวังเนี่ยไม่รู้ว่าหินตกลงมาหรือว่าเขาเอามาลองล้อรถไว้แล้วมันก็แตกด้วยมันแรงจนต้องระวังเลย กดสุดขึ้นเนินเนี่ยมาสุดยอดโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะถึงยอดแล้ว
ร้องอีกสักที Okay. มีเสียงเตือนมาจากด้านข้างนะครับ แล้วรถเขาบอกว่าโอเคบอกขึ้นสบายไม่รู้ว่าเมื่อกี้โอเคอะไรนะตรงนี้เนินสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมจะเร่งตรงนี้1 2 3ไปแล้วโอ้ยสุดยอดเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้ย เมื่อกี้หูอื้อนิดนึง หูอื้อครับขึ้นมาเร็ววันนี้หูอื้อเลยวิวกำลังสวยครับวันนี้เราขึ้นมาถึงแล้วไม่ได้มานานแล้วนะครับที่จุดชมวิวม่อนสนน่าจะสัก2 เดือนได้นะถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูฝนเนี่ยรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเส้นขึ้นอ่างขางถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวช่วงใกล้ๆสิ้นปีนะครับรถเริ่มมาเที่ยวกันเยอะวันนี้ท้องฟ้าใสมากเลยนะคะแล้วก็มีเมฆค่อนข้างเยอะแล้วก็สวยไปอีกแบบนึงบริเวณจุดชมวิวม่อนสนก็โล่งๆเลยนะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันเดียวแล้วก็ที่จุดนี้เราจะต้องกลับรถเรามาดูการเลี้ยวกลับรถนะครับ2 เลนตรงนี้คันนี้เขาเลี้ยว4 ล้อนะครับรัศมีวงเลี้ยวเนี่ย 5.09 เมตรก็ถือว่าค่อนข้างแคบ แค สำหรั บบ รถไซส์นี้ใช่แต่ก็หลุดมาบริเวณเลนด้านข้างพอดีเลยขับขึ้นมาถึงด้านบนแบตเตอรี่ลดเหลือ 53% นะครับแบตเตอรี่ลดลงไป 13% แล้วก็มาดูที่ระยะทางนะครับเราขับขึ้นมาระยะทาง 13.8 กิโลเมตรระยะทางที่หายไปจากตรงนี้นะครับหายไป66 กิโลก่อนขึ้นมาเนี่ยมีอยู่330 กิโลเมตรทีนี้เดี๋ยวจะพาขับลงไปตรงจุดพักรถนะครับลองระบบรีเจนดูนะครับรอบแรกอาจจะลองใช้ระบบ Hill Descent Control ดูก่อนก็ได้คันนี้เขาให้ Hill Descent Control มาด้วยนะครับอยู่ในโหมด Driving แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับที่ผมได้ทดสอบให้ดูในหลายๆคันถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วเราใช้ Hill Descent Control เนี่ยเขาจะใช้ระบบเบรกเป็นหลักนะครับถ้าลงทางชันยาวๆเนี่ยจะทำให้จานเบรกร้อนเดี๋ยวเราลองดูในคันนี้นะครับว่าถ้าใช้ Hill Descent Control เนี่ยระบบเบรกเขาจะทำงานยังไงบ้างนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่เราจะขับลงนะครับด้านล้อหน้าซ้ายอยู่ประมาณ 39-41 องศาดูที่ล้อหลังบ้างล้อหลังประมาณ30 กว่าองศานะครับ32-35ถ้าอุณหภูมิประมาณ30 องศาเนี่ยไม่ถึง40เราสามารถเอามือจับได้เลยนะครับมันจะไม่ได้ร้อน30 กว่าองศานะครับ35แล้วก็มาดูที่ล้อหน้าขวาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่39 องศานะครับ38-39เดี๋ยวเราจะลองขับลงนะครับโดยใช้โหมด Hill Descent Control ดูการทำงานของเบรกนะครับกดที่รูปรถแล้วก็มาเมนู Driving เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีหัวข้อ Hill Descent Control ผมลองเปิดตรงนี้ดูหน่อยปกติ Hill Descent Control เนี่ยจะทำงานที่ความเร็วไม่เกิน 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ผมเปิดใช้งานแล้วนะแล้วก็ลองยกเท้ามันจะมีรูปรถที่ลงเนินนะครับอยู่มุมขวาของหน้าจออันเนี้ยพวงมาลัยบังไว้นะครับเกือบมองไม่เห็นเลยตอนนี้ขึ้นติดค้างนะครับผมยังไม่รู้สึกถึงอาการดึงของตัวรถนะครับหมายถึงอาการคล้ายๆเราเบรกปกติเวลาที่เราเปิดใช้งานระบบนี้มันจะรู้สึกได้เลยว่าตัวนี่ไงที่ความเร็ว14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรูปรถเนี่ยมันจะกระพริบอยู่ถ้าผมเพิ่มความเร็วเป็นสัก
20อ่ะก็ยังทำงานนะครับถ้าเกิน30ก็ทำงานได้นะน่าจะต้องรอจุดที่ชันๆก่อนนะครับอันนี้กระพริบถ้าสัญลักษณ์ที่เป็นรูปรถลงเนินนะครับสีเขียวๆติดกระพริบเนี่ยแปลว่าระบบ Hill Descent Control ทำงานอยู่นะครับแต่ถ้าติดค้างอันเนี้ยเราจะรู้สึกว่าอาการหน่วงเนี่ยมันหายไปพอเป็นทางราบนะครับเขาน่าจะมีเซ็นเซอร์เช็คนะพอทางราบเนี่ยอาการหน่วงมันหายไปแล้วก็สัญลักษณ์ไม่ติดค้างนะครับตรงนี้เวลาที่ผมเหยียบเบรกเนี่ยขีดการรีเจนเพิ่มขึ้นด้วยนะเนี่ยตอนนี้ Hill Descent Control ทำงานนะครับแถบการรีเจนที่อยู่ใน Energy Consume เนี่ยขึ้นเป็นสีเขียวนะครับแปลว่าเขาเอาการรีเจนเข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่าแต่บางคันโชว์ว่ารีเจนก็จริงนะครับแต่จานเบรกก็ร้อนนะที่ความเร็ว28กิโลเมตรต่อชั่วโมงปล่อยให้รถไหลลงนะครับถ้าตรงเนินชันๆเนี่ยเราต้องแตะเบรกเพิ่มแล้วก็แถบการรีเจนก็จะขึ้นไปแทบจะเต็ม 100% เลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราขับลงเขาอ่ะถ้าเป็นรถน้ำมันแต่ก่อนเราก็ต้องเปิดกระจกไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเราใช้เบรกหนักเกินไปเราก็จะได้กลิ่นของผ้าเบรกนะครับถ้าอุณหภูมิเริ่มสูงจนผ้าเบรกเนี่ยเริ่มไหม้แล้วเราก็จะได้จอดพักถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วมันมีโชว์การรีเจนไว้นะครับเราก็ดูตรงนั้นด้วยก็ได้นะครับว่ารถเนี่ยกำลังใช้งานระบบรีเจนเพื่อชะลอความเร็วระหว่างลงเขาอย่างน้อยก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่ารีเจนยังทำงานอยู่นะครับไม่ได้ใช้เบรกล้วนๆตอนนี้ที่ระบบช่วยลงทางลาดชันกำลังทำงานอยู่เนี่ยแถบรีเจนก็ขึ้นนะครับแต่อาการหน่วงเนี่ยผมรู้สึกได้ชัดเจนเลยถ้าแบบเนี้ยมันคือความรู้สึกของผ้าเบรกที่จับกับจานเบรกนะครับผมลองเอากระจกลงดูเผื่อไว้หน่อยนะครับรถเขาหนักถึงแม้เราจะใช้เบรกระยะทางไม่ไกลเนี่ยก็อาจจะร้อนมากได้เหมือนกันนะถ้าความเร็วสัก40ขึ้นไปแล้วเนี่ยรถจะไหลนะครับแล้วก็สัญลักษณ์เขาจะติดค้างถ้าติดค้างเนี่ยคือ Hill Descent Control ยังไม่ได้ทำงานนะครับต้องคอยสังเกตดูด้วยแล้วก็ถ้าแตะลงไปที่เบรกก็จะเป็นการใช้รีเจนใกล้จะถึงจุดพักแล้วนะครับอุ๊ยทำไมอยู่ดีๆเมื่อกี้รู้สึกเขาเบรกแรงน่าจะเป็นพอความเร็วต่ำกว่าประมาณสัก40หรือ30เนี่ยเบรกกลับมาจับนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนเรากดเบรกลงไปเลยเดี๋ยวจะได้ดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับวันนี้แดดดีนะครับแล้วก็ช่วงที่เราอยู่ในร่มเนี่ยอุณหภูมิภายนอกก็เย็นสบายดีเนี่ยอุณหภูมิบนหน้าจอโชว์อยู่ว่าอุณหภูมิข้างนอก25องศานะครับดูที่ล้อหน้าขวานก่อนนะครับอุณหภูมิจานเบรกขึ้นมาที่100ถึง147องศาอันนี้ก็ยังไม่ถือว่าร้อนมากนะครับบางคันเนี่ยขึ้นไปถึง200อันนี้เขาอาจจะเอาระบบรีเจนมาช่วยบ้างก็ได้แต่เราจะเห็นแล้วนะครับว่าเราลงระยะทางมาไม่ไกลจานเบรกยังร้อนขนาดนี้นะถ้าเปิดใช้ระบบช่วยลงเขาหรือตัว Hill Descent Control จริงๆต้องเรียกว่าระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับเอาไว้ลงพวกทางชันมากๆหรือทางที่มันเป็นก้อนดินก้อนกรวดถ้าเกิดเราใช้พวกเบรกไม่ถนัดแล้วเราไปเหยียบเบรกแรงๆมันอาจจะถลายได้ดูที่อุณหภูมิล้อหลังนะครับ89ถึง102องศาสำหรับอุณหภูมิจานเบรกหลังที่ล้อหลังซ้ายก็89ถึง109นะครับก็กลางๆไม่ได้ร้อนมากคราวก่อนผมเอาคันที่ไม่ได้หนักขนาดนี้มาทดลอง Hill Descent Control ยังขึ้นไป200นะครับ
ล้อหน้าซ้ายก็100 ถึง 151 องศานะครับคร่าวๆสำหรับระบบ Hill Descent Control ใน MG IM6 นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูการลงแบบใช้ระบบ Regen อย่างเดียวว่าอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้เขาให้ V2L มาจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง 6.6 กิโลวัตต์นะครับถ้าหากว่าใครเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งเนี่ยเราสามารถดึงไฟในตัวรถออกมาใช้ได้แล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับสูงถึง 6.6 กิโลวัตต์เลยอันนี้ผมลองเสียบให้ดูนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ V2L ที่ผมนำมาเองนะเมื่อเราเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเมนูในหน้าจอรถนะครับคันนี้เราจะต้องกดเพื่อให้เขาปล่อยไฟมาดูที่หน้าจอบนหน้าจอเนี่ยก็จะบอกว่า to be discharged นะครับเตรียมที่จะปล่อยไฟเราก็มาที่เมนูนี้นะครับ My Car เดี๋ยวผมกดย้อนกลับออกไปก่อนมันจะมาที่นี่เรากดที่ Set แล้วก็ Discharge ด้านบนกดตรงนี้เพื่อทำการปล่อยไฟนะครับ Discharge เขาก็จะ Preparing เนี่ยรอสักแป๊บหนึ่งก็ปล่อยไฟออกแล้วครับเขาให้เราเซตได้หรือเปล่าอ๋อแล้วก็เซตได้นะครับว่าเราจะให้มันปล่อยไฟได้ไม่ต่ำกว่าแบตเตอรี่ 20% นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าตอนที่เราดึงไฟออกจริงๆเนี่ยเขาจะมีบอกหรือเปล่านะครับว่ากำลังดึงไฟอยู่ที่กี่กิโลวัตต์เพราะดูจากหน้าจอตอนนี้มันไม่มีบริเวณที่จะขึ้นบอกเลยนะครับต้องลองเสียบใช้งานดูอีกทีแล้วก็ถ้าเราต้องการหยุดปล่อยไฟก็กด stop จะได้ยินเสียงปลดล็อกนะครับแล้วเราก็จะสามารถถอดตัวนี้ออกได้ปุ๊บเดี๋ยวผมลองถอดออกมาเวลาที่เราถอดพวกหัวชาร์จหรือนี้ออกเนี่ยเขาจะปิดเองนะครับซึ่งมันก็ถือว่าสะดวกถ้าเราเสียบชาร์จพวก AC เพราะเราไม่ได้ถอดไอตัวที่เป็นพลาสติกตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูบางทีที่เราไปชาร์จกับ DC ชาร์จเนี่ยเราจะต้องปลดตรงนี้ออกมาแล้วมันก็จะมีบางครั้งที่เวลาเราชาร์จเสร็จเราถอดหัวชาร์จออกมาเขาปิดลงไปจะชอบเจอแบบนี้ก็หลายครั้งเนี่ยมันก็จะหนีบอยู่เงี้ยเรายังไม่ทันได้เอาตัวนี้มาปิดเลยนะครับเดี๋ยวเราขับกลับขึ้นไปจุดชมวิวม่อนสนนะครับแล้วก็รอให้อุณหภูมิเบรกใกล้เคียงกับตอนแรกก่อนที่เราจะลงสักประมาณ 30-40 องศาทีนี้เราจะขับลงโดยใช้รีเจนอย่างเดียวดูนะครับแล้วก็คันนี้เนื่องจากเป็นช่วงล่าง Air Suspension นะครับเราจะสามารถกดให้ตัวรถเนี่ยยกสูงขึ้นอีกนิดนึงได้ด้วยนะครับรวมถึงกดให้ต่ำลงเวลาที่เราจะขึ้นลงรถก็ทำได้ทีนี้มาที่เมนู Diving นะครับมันจะมีเขียนว่า Air Suspension เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีพวกหินแล้วก็จะเป็นดูแล้วมันมีความสูงเล็กน้อยนะครับช่วงที่เราจะขับกลับขึ้นไปบนถนนผมจะกดที่ Easy Pass นะครับตัวรถเนี่ยจะค่อยๆยกขึ้นนะครับเขาจะยกขึ้นได้อีกสัก2เซนนะครับจากความสูงก้าวเคลียร์แลนด์เดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 17-18 เซนติเมตรก็บวกเข้าไปอีก2เซนทีนี้โหมดการขับขี่เดี๋ยวผมจะลองขึ้นด้วยโหมด Eco ดูช่วงตรงชันๆนี้นะครับดูอัตราเร่งอีกทีนึงว่าถ้าขึ้นในโหมด Eco เนี่ยอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราขึ้นด้วยโหมดอุ๊ยรถมาพอดีให้เขาไปก่อนนะครับจะได้ไม่เสียจังหวะเขานะเนี่ยเราขึ้นด้วยโหมด Eco ดูนะครับในโหมด Eco ก็แตะเบาๆนะถ้าผมกดลงไปลึกๆมันก็จะค่อยๆดึงขึ้นมานะครับแต่ไม่ต้องแตะลึกเลยนะช่วงออกตัวเนี่ยแตะคันเร่งเบาๆความแตกต่างคือมันไม่ได้พุ่งออกเหมือนในโหมดสปอร์ตนะครับแต่ก็ขึ้นเนินได้สบายๆเลยอะทีนี้เมื่อรถเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยอันนี้มันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับขนาดรถที่เป็นมอเตอร์เดียวนะครับช่วงออกตัวอาจจะรู้สึกว่ามันพุ่งไม่แรงแต่ถ้าความเร็วเกินสัก 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วเนี่ยก็ไปได้เรื่อยๆนะครับเวลาเราเติมคันเร่งเข้าไปเนี่ยแล้วคันนี้มันเป็น Dual Motor อยู่แล้วพละกำลังนี่ล้นเหลือสบายๆนะครับลองขึ้นในโหมด Eco ดูก็ได้ในโหมด Eco เนี่ยแค่เรากดเปลี่ยนมาโหมดนี้เนี่ยในทางราบเนี่ยก็จะรู้สึกถึงอาการ
ตื้อๆขึ้นมานิดนึงนะครับยิ่งถ้าเราขับอยู่ในโหมด Eco แล้วกดเปลี่ยนไป Comfort หรือ Sport เนี่ยรถมันจะไหลเลยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตรงนี้ดูก็ได้กด Sport ปุ๊บโอ้โห แรงมากเลย ผมแต่คันเร่งที่กดเท่ากับ Eco อ่ะแต่ในโหมด Sport มันพุ่งออกไปเลยเมื่อกี้ เรากำลังชินกับความลึกในการกดคันเร่งในโหมด Eco อยู่นะครับเอามากดในโหมด Sport นี่คือพุ่งเนี่ยคนละเรื่องกันเลยแล้วก็ในโหมด Comfort ดูนะครับComfort ดูตรงเนินนี้ดูบ้าง Comfort กับ Eco นี่คือแบบขึ้นแบบนุ่มนวลสบายนะครับผมลองเปลี่ยนเป็น Sport ดูอีกทีเนี่ยมันจะมีจังหวะแบบพุ่งไปเลยอะพละกำลังเหลือๆนะครับสำหรับ IM6 รุ่น Performance 778 แรงม้าอันนั้นเขาต้องตีวงนะครับเพื่อให้มีจังหวะส่งนี่เราขึ้นแบบโค้งแคบๆตรงนี้เลยนะครับค่อยๆขึ้นด้วยนี่แต่คันเร่งเบาๆนี่โหมดคอมฟอร์ตนะครับแล้วก็กดลงไปลึกหน่อยพุ่งเลยครับแค่โหมดคอมฟอร์ตแป๊บเดียวถ้าอยากขึ้นแบบนุ่มนวลนะครับก็ใช้โหมดคอมฟอร์ตถ้าอยากจะพุ่งขึ้นดอยก็จัดสปอร์ตไปเลยครับขึ้นมาถึงตรงแยกดอยอ่างขางแล้วนะครับระหว่างจุดจอดพักเมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายให้ดูเรื่อง V2L นะครับเผื่อที่ใครเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งเราก็สามารถดึงไฟจากรถออกมาใช้ได้สูงถึง 6.6 กิโลวัตต์เลยเดี๋ยวพอขับไปถึงจุดพักรถเนี่ยก็รอให้อุณหภูมิลงสักหน่อยแล้วก็ขับลงนะครับนี่ก็5:30ละระหว่างที่รอจานเบรกเย็นนะครับผมจะลองกดให้ดูเมนูบนหน้าจอกลางตรงนี้ใน Diving ก็จะมี Comfort Eco Sport Snow Custom นะครับมี Super Eco ด้วยเวลาที่แบตเหลือน้อยๆเราอยากจะให้ขับไปถึงจุดที่เราจะไปได้นะครับมันสามารถเพิ่มระยะทางได้สูงถึง80กิโลเมตรนะครับ80กิโลเมตร NEDC แล้วก็ EIS อันนี้คือ Regen นะครับตั้งค่า Regen เดี๋ยวตอนที่ขับลงเนี่ยผมจะตั้งให้เป็น Regen แบบ Standard นะครับอันนี้คือ Regen สูงที่สุดของคันนี้แล้วก็เมนู Hill Descent Control นะครับที่ผมบอกไปอยู่ตรงนี้เวลาที่เรากดเปิดระบบที่หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นรูปอันนี้นะครับรูปรถกำลังลงเนินแล้วก็เวลาที่ระบบเขาทำงานเนี่ยสัญลักษณ์ตัวนี้มันจะกระพริบนะครับแต่ถ้ามันติดค้างเนี่ยก็คือยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดปิดระบบมีข้อความขึ้นมาบอกสัญลักษณ์ก็หายไปแล้วนะครับกลับมาดูที่หน้าจอนะครับอันนี้ Comfort Braking ก็ช่วยให้เวลาที่เราเบรกเนี่ยมันจะสมูทนะครับพวกอาการหน้าทิ่มแล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกเวลาที่เราขับไปบางจุดที่เราคิดว่ามันใต้ท้องรถจะเตี้ยเกินไปไหมกดที่ Easy Pass นี่นะครับตัวรถเขาจะยกขึ้นกดให้ดูนี่มีรูปให้เราดูนะครับแล้วรถก็จะค่อยๆยกขึ้นเราจะรู้สึกได้เลยเอาด้านท้ายขึ้นก่อนแล้วก็ด้านหน้าขึ้นตามนะครับแล้วก็กดปิดแต่ถ้าเป็น Easy Access เนี่ยตัวรถจะลดต่ำลงนะครับให้เราขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นโหลดก็คือด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยจะลงต่ำสุดได้ถึงหมายถึงว่าลดลงต่ำสุด5เซนติเมตรนะครับให้ด้านท้ายต่ำลงแล้วก็เรายกของวางด้านท้ายได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตรงนี้นะครับออโต้โหลดถ้าเราเปิดระบบไว้เวลาที่เราเปิดฝาท้ายเขาก็จะลดระดับด้านท้ายลงให้เองส่วนออโต้เอ็กเซสเนี่ยถ้าเราเปิดไว้นะครับเวลาที่เราเปิดประตูตัวรถเขาก็จะลดระดับลงให้เราขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นวัดดูอุณหภูมิก่อนที่จะขับลงนะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกหน้าเนี่ยอยู่ที่48ถึง53องศาแล้วก็ที่ล้อหลังนะครับจะอยู่ประมาณ39ถึง42นะครับก็ตีว่าล้อหลังสัก40แล้วก็ล้อหน้าประมาณสัก50องศานะครับเดี๋ยวเราขับลงนะครับแล้วก็มาวัดอุณหภูมิจานเบรกดูอีกครั้งหนึ่งดูแบตเตอรี่ก่อนที่เราจะขับลงนะครับมีอยู่ 50% ระยะทางที่เหลือบน
หน้าจอเนี่ย274กิโลเมตรเดี๋ยวเราดูนะครับขับลงไประยะทางประมาณ 13.8 กิโลเมตรเนี่ยจะได้ระยะทางกลับคืนมาเท่าไหร่และได้แบตเตอรี่คืนมาสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโดยทั่วไปที่เอารถคันอื่นๆขับลงเนี่ยก็จะได้แบตคืนมาสักประมาณ 5-6% เดี๋ยวเรามาดูในคันนี้ว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนที่เราขับขึ้นมาเนี่ยแบตเตอรี่หายไป 13%ระยะทางหายไป66กิโลเมตรเดี๋ยวผมขับลงในโหมดคอมฟอร์ตดูก่อนนะครับดูอาการหน่วงของตัวรถแล้วก็เทียบกันกับโหมด Eco ด้วยว่าแบบไหนหน่วงความเร็วได้ดีกว่ากันนะครับแล้วก็ผมจะลองขับที่ความเร็วต่ำๆแล้วลองเหยียบเบรกดูนะครับว่าเขารีเจนได้หรือเปล่าอันนี้ที่ความเร็ว30เนี่ยรีเจนได้ปกตินะครับแถบรีเจนตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีรถมาด้านหลังนะผมเปิดกล้องดูด้านหลังด้วยมีรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปแอบให้เขาข้างหน้าหน่อยให้แซงไปก่อนนะครับตรงนี้ผมเปิดกล้องไว้แล้วยังไม่มีรถมาด้านหลังนะครับเราจะลองแตะเบรกที่ความเร็วต่ำดูมีการรีเจนได้ไหมแถบรีเจนก็ขึ้นมาด้วยนิดนึงนะครับเนี่ยที่ความเร็วต่ำกว่า20แถบรีเจนน่ะก็ขึ้นสูงนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขารีเจนเข้ามาได้เยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าช่วงที่เราขับลงด้วยโหมด Hill Descent Control แถบรีเจนก็ขึ้นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าการทำงานเขาเอารีเจนมาช่วยด้วยนิดนึงหรือเปล่านะครับก็จานเบรกเราก็ไม่ได้ร้อนขึ้นไปถึง200องศาก็ขึ้นมา100 140 150นะครับช่วงโค้งแบบนี้เราก็แตะเบรกลงไปคันนี้เนี่ยเนื่องจากระบบรีเจนถึงแม้เราจะตั้งไว้สูงสุดการหน่วงเขาไม่ได้แรงมากนะครับเราก็ต้องเหยียบเบรกเพิ่มซึ่งการเหยียบเบรกในรถไฟฟ้าเนี่ยช่วงที่เราเหยียบไปตอนต้นๆมันจะเป็นการใช้มอเตอร์รีเจนเพื่อหน่วงความเร็วนะครับแล้วก็เวลาลงเขาเนี่ยลงสักความเร็ว30-40ระบบรีเจนจะได้ทำงานได้ดีหน่อยนะครับถ้าลงที่ความเร็วต่ำๆมันจะรีเจนได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเขาก็จะใช้เบรกมาช่วยสำหรับการขับขึ้นเขาลงเขานะครับในอนาคตถ้าบนดอยเนี่ยมีพวก AC ชาร์จหรือเรามาเที่ยวดอยแล้วมันมีที่พักที่มีที่ชาร์จนะครับเราอย่าชาร์จไฟไว้เต็มนะเวลาที่เราลงเขาพอแบตเต็มเนี่ยระบบรีเจนเขาจะไม่สามารถรีเจนได้เยอะนะครับเขาจะไปใช้เบรกอาจจะต้องเหลือแบตไว้สัก 70% 80% นะครับตอนนี้แล้วทีนี้ผมลองเทียบกับโหมด Eco ดูหน่อยคือรถไหลเร็วนะ Comfort Eco ไม่ต่างกันเลยนะครับต้องแตะเบรกให้ความเร็วรถไหลลงค่อนข้างเร็วนะครับเนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆรีเจนของคันนี้เขาไม่แรงเราต้องช่วยเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกก็จะเป็นการเพิ่มแรงหน่วงของการใช้รีเจนแต่ถ้าเราเหยียบเบรกแบบแรงๆแล้วรีเจนเนี่ยช่วยชะลอรถไม่พอเนี่ยเขาก็จะเอาเบรกเข้ามาช่วยนะครับให้หยุดรถได้นิ่งสนิทผมจะลองลงที่ความเร็วอยู่แถวๆสัก40นะครับถ้าเป็นช่วงที่ไม่ได้ชันมากผมเคยทดสอบให้ดูในบางรุ่นนะช่วงที่ลงแล้วมีรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราต้องลงด้วยความเร็วต่ำเช่นอาจจะเป็น 20-30 ปรากฏว่าอุณหภูมิจานเบรกก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเทียบกับการลงที่ความเร็วสัก 40-50 เนี่ยแบบนั้นอุณหภูมิจานเบรกจะไม่เพิ่มขึ้นเยอะนะครับซึ่งถ้าเราลงไปถึงแล้วเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกเมื่อกี้ที่เราวัดนะครับข้างหน้าก็ประมาณ50กว่าองศาที่ล้อหลังก็ประมาณ40นะครับถ้าเพิ่มขึ้นมาไม่เกิน 60-70 มันก็ถือว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะนี่ผมพาลงยาวๆนะครับตอนแรกที่เราลงแบบ Hill Descent Control อันนั้นเป็นการใช้เบรกเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักเลยก็ว่าได้จะเห็นว่าลงแค่นั้นอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปซะ100-150นะครับระยะทางนี้ต่างกันคนละเรื่องเลยแล้วก็ถ้าเป็นอย่างเช่นเวลาที่เราใช้รถน้ำมันเนี่ยเวลาลงเขาเราก็แตะเบรกแบบแตะปล่อยนะครับถ้าแช่เลียเบรกลงมายาวๆเนี่ยก็จานเบรกร้อนแล้วก็ผ้าเบรกอาจจะไหม้ได้
ยิ่งรถที่หนักๆนะครับจานเบรกนี่จะร้อนได้เร็วขึ้นเลยนะเพราะว่าเขาต้องแบกน้ำหนักที่เราบรรทุกมานะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็ลงด้วยน้ำหนักรถ 2.8 ตันนะครับรถหนักด้วยบางคันที่เขาเซตรีเจนมาหนักๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องแตะเบรกเยอะนะครับช่วงที่ลงทางชันแต่คันนี้รีเจนเขาเบาข้อดีก็คือเวลาเราใช้ในเมืองใช้ทางราบหรือใครที่เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าแรกๆเนี่ยมันก็จะไม่เมานะแต่ถ้าเปลี่ยนมาแล้วมาเจอรถที่รีเจนแรงๆมันจะเหมือนเราขับไปแล้วก็แตะเบรกขับไปแล้วก็แตะเบรกอย่างนั้นก็ช่วงแรกจะเมารถได้ง่ายถ้ายังไม่ชินกับระบบรีเจนนะครับคันนี้ที่ผมบอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะว่ารีเจนเขาตั้งได้3ระดับนะครับมี off low แล้วก็ standard เราสามารถกดปิดรีเจนได้ช่วงทางราบรถมันก็จะไหลไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราปิดเนี่ยการรีเจนมันก็จะไม่มีช่วงที่เราไหลลงเนินนะครับแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไประบบรีเจนก็ยังทำงานอยู่นะครับไม่ได้ปิดแบบยกเลิกไปเลยนะถ้าจะเหมือนว่าปิดระบบรีเจนจริงๆนะครับก็คือไอ้ระบบ Hill Descent Control เขาจะเอาเบรกเข้ามาใช้ให้เราลองเทียบดูก็ได้นะครับอาการชะลอความเร็วของรถเนี่ยมันจะต่างกันถ้าเป็น Hill Descent Control เนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงอาการของผ้าเบรกที่จับกับจานเบรกนะครับพยายามชะลอรถไว้แต่ถ้าเป็นอาการหน่วงของมอเตอร์รีเจนเนี่ยมันจะค่อยๆหน่วงความเร็วรถไว้นะครับมันก็จะต่างกันอยู่ลงมาแป๊บเดียวนะครับวันนี้ลงมาถึงจุดนี้ละนี่นะครับเราจะได้เห็นมุมที่เขากำลังทำอยู่ตอนขับขึ้นเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็อันนั้นเขาน่าจะทำเป็นปูนไว้เลยนะกันดินสไลด์ลงมาช่วงนี้เราก็จะได้ลองความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วผมก็จะเหยียบเบรกอยู่เรื่อยๆนะให้มันรีเจนนะครับรีเจนแรงๆหน่อยคันนี้เราไม่สามารถดูค่ารีเจนได้นะครับเปอร์เซ็นต์ก็ดูไม่ได้ก็จะเห็นเป็นแถบก็ประมาณเอาว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของแถบนะครับเมื่อกี้ถ้ากดแช่ค้างไว้หน่อยมันก็ขึ้นไปแทบจะเต็มขีดการรีเจนเลยนะครับผมขับลงในโหมดคอมฟอร์ตนะครับเวลาที่ขับผ่านช่วงถนนที่ขรุขระเนี่ยก็จะรู้สึกนุ่มนวลดีแล้วก็ถ้าเปลี่ยนไปเป็นโหมดสปอร์ตนะครับช่วงล่างก็จะแน่นขึ้นมากว่าเดิมเทียบกับนี้ตอนที่ขับผ่านบริเวณที่เขาปะถนนเนี่ยก็จะรู้สึกต่างกันนะครับตรงนี้ก็ต้องเริ่มระวังหินแล้วนะครับเพราะเป็นหน้าฝนเนี่ยน้ำฝนก็แบบพัดมานะครับน้ำที่พัดมาบนพื้นเนี่ยมันก็จะมีพวกหินเม็ดใหญ่ๆโผล่ขึ้นมาเราต้องระวังบาดล้อนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าขวานะครับแถวจานเบรกเนี่ยก็อยู่50กว่าองศานะเพิ่มขึ้นไม่ถึง10มันจะไปสะสมตรงขอบจานขึ้นไป70นะครับก็ขึ้นมาสักประมาณ10กว่าองศาที่บริเวณขอบจานนะหรือผมอาจจะจำผิดนะตอนแรกมันก็อาจจะอยู่ประมาณ50ปลาย60ต้นๆเนี่ยเรียกว่าอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นไม่ถึง10องศานะครับเห็นความแตกต่างไหมครับช่วงที่ลงด้วย Hill Descent Control ระยะใกล้ๆกับนี่ลงมายาวๆเหยียบเบรกเยอะๆใช้ระบบรีเจนจากมอเตอร์เนี่ยที่ล้อหลังนะครับอุณหภูมิอยู่แค่39ถึง47องศาก็เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวนะก็ระบบรีเจนคันนี้ก็ทำงานได้ดีนะครับแต่ว่าเขาตั้งให้การรีเจนของตัวรถเนี่ยมันรีเจนเบาถ้าเราต้องการใช้งานรีเจนแบบหนักๆเราก็แค่เหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปนะครับเนี่ยอุณหภูมิ
จานเบรกล้อหลังซ้ายนะครับ46ถึง48องศาแล้วก็ที่ล้อหน้าซ้ายนะครับ59ถึง74องศาเพิ่มขึ้นสัก10ถึง15องศานะครับไม่ได้เกินไปกว่านี้นี่เราเริ่มลงช่วงอุณหภูมิจานเบรกมันอยู่สัก50ถ้าเทียบกับตอนแรกถ้าเราลงจากช่วง35หรือ30มันก็เพิ่มขึ้นมาสัก40นะผมว่าแถวๆนี้เองทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผมจะลองปิดรีเจนไว้จะได้รู้นะครับเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าว่าเราปิดรีเจนไว้แต่ถ้าเราเหยียบเบรกเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ใช้รีเจนนะครับเดี๋ยวเราดูได้จากอุณหภูมิจานเบรกนะเทียบกับจุดเมื่อกี้ที่เราวัดอุณหภูมิไว้แล้วเดี๋ยวมันจะลงเนินต่อไปอีกนิดนึงนะครับผมปิดรีเจนละตอนนี้รถแบบไหลๆเลยเวลาลงเนินเนี่ยแล้วก็พอเหยียบเบรกนะครับแถบรีเจนก็จะเพิ่มสูงขึ้นในโหมดคอมฟอร์ตนะครับถึงแม้จะนุ่มนวลขึ้นมาเนี่ยแต่ถ้าเข้าโค้งเยอะๆอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับมันไม่ได้มีอาการแบบว่านุ่มแล้วก็ย้วยโยนแรงๆนะแต่ถ้าจะเข้าแบบดีๆเลยนะครับเข้าโค้งก็จัดโหมดสปอร์ตนะครับช่วงล่างก็จะแน่นขึ้นมาการเข้าโค้งก็ทำได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้มันยังเป็นขึ้นเนินอยู่นะแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงยาวๆนะครับลงไปยันจุดที่เราทดสอบหยุดออกตัวเนินชันจุดแรกที่เป็นทางขึ้นแบบยาวๆขึ้นมานะครับสังเกตนะครับเวลาที่ผมเข้าโค้งมันเข้าโค้งได้ง่ายแล้วก็มั่นใจดีนะครับนี่ขนาดว่าเราใช้แค่โหมดคอมฟอร์ตนะผมเลยบอกว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยขับดีเลยครับขับเส้นทางเชียงดาวชัยปราการฝางนะครับคิดว่าถ้าขับไปปลายก็ไม่มีปัญหานะคนนั่งเป็นยังไงบ้างเนี่ยแบบว่าเมาไหม โค้งเยอะขนาดนี้ก็ไม่ค่อยนะยกเว้นตอนขาขึ้นที่มีคนทดสอบ มอเตอร์เหยียบเอาอันนั้นก็มีจังหวะที่ถูกดูดบ่อยนะมันดึงบ่อยๆใช่ดึงแรงๆมันก็ทำให้มึนได้นะใช่แต่ถ้าเนี่ยขับปกติแบบปกติชนก็โอเคอยู่นะไม่มึนยิ่งเขามีระบบไอตัว Comfort Braking นะครับเวลาเบรกมันไม่ได้รู้สึกถึงอาการหน้าทิ่มใช่นี่ครับจากตั้งแต่จุดเมื่อกี้มาเราจะเห็นว่าเริ่มลงเนินเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็ใช้วิธีเหยียบเบรกลงไปเรื่อยๆนี่เราตั้งรีเจนเป็นออฟแล้วนะครับขับในโหมด Comfortลองกดไปดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่สักหน่อยนะครับได้คืนมาเท่าไหร่ละได้คืนมา 3% นะครับแล้วก็ระยะทางนี้เพิ่มขึ้นมาอีก20กิโลเมตรนี่ลิ้นจี่เขาเมื่อกี้ตอนลิ้นจี่นะใช่ลูกแดงเต็มเลยวิวสวยเลยนะครับด้านหน้าวันนี้เราลงถึงจุดนี้6 โมงวิวกำลังสวยแล้วก็เริ่มเข้าหน้าฝนนะครับต้นไม้ก็เขียวข้างทางนี่ลงเนินยาวๆนะครับผมแช่เบรกลงมาเลยขี่รีเจนนี่ขึ้นเกือบเต็มร้อยนะครับคันนี้อาจจะรีเจนได้น้อยกว่าคนอื่นก็ได้นะนี่เพราะว่าผมพาทดสอบตั้งค่ารีเจนแบบออฟแต่ก็กดเบรกค้างลงมาเลยนะตอนนี้ได้แบตเตอรี่คืนมา 54% แล้วนะครับใกล้จะถึงละข้างหน้านี้นะครับพอเราลงมาสุดเนี่ยก่อนจะข้ามคลองก็จะมีจุดจอดรถได้อยู่นิดนึงทีนี้เราไปดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าขวาก่อนนะครับ
อุณหภูมิจานเบรกใกล้เคียงเดิมนะต่างกันอยู่ประมาณ 2-3 องศานะครับ58ถึง72ตรงจุดก่อนหน้านี้มันจะอยู่ประมาณสัก69นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านล้อหลังก็45ถึง49เห็นไหมครับก็เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับถึงแม้เราจะตั้งรีเจนให้เป็นออฟแต่ถ้าเราเหยียบเบรกเขาก็ใช้งานระบบรีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วนะครับ42ถึง51 42นะครับแล้วก็ล้อหน้าซ้ายคือเวลาที่เราขับลงเขาเนี่ยเบรกด้านหน้าเขาจะรับภาระมากกว่าข้างหลังนะครับน้ำหนักมันจะเทมาที่ล้อหน้า72ถึง82ก็ใกล้เคียงเดิมได้ดูการเปรียบเทียบเรียบร้อยนะครับการลงเขาใช้ Hill Descent Control ใช้ระบบ Regen หรือลองกด Off ของระบบ Regen ใน MG IM6 ก็เป็นแบบที่ผมคิดไว้นะครับถ้าเรากด Off Regen ก็คือแค่จะได้ในเรื่องของเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถมันก็จะไหลไปแต่ถ้าเราแตะเข้าไปที่เบรกเขาก็จะไปสั่งให้มอเตอร์เนี่ยมารีเจนเพื่อชะลอความเร็วก่อนนะครับยกเว้นว่าเป็นเวลาที่เรากระแทกเบรกลงไปแรงๆเนี่ยต้องการให้รถหยุดนิ่งนะครับก็จะเป็นทั้งรีเจนแล้วก็เบรกทำงานพร้อมกันเลยนะครับกลับลงมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นขับขึ้นแล้วนะครับมาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เนี่ยได้เพิ่มคืนมา 4% นะครับแล้วก็ระยะทางเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะก่อนที่เราจะขับขึ้นเราเปิดโหมดสปอร์ตตอนที่ถ่ายอยู่ระยะทางที่โชว์บนหน้าจอคือ330กิโลเมตรนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะขับลงเมื่อกี้ผมเปิดอีกโหมดหนึ่งระยะทางมันก็เลยผิดไปทีนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ตเหมือนเดิมละให้เราเอาระยะทางตั้งแต่ตอนแรกที่ผมบอก330กิโลเมตรมาลบกับ266นะครับก็หายไป64กิโลเมตรที่เราทั้งขับขึ้นแล้วก็ขับลงแบตจาก 66% ลดลงมาเหลือ 54% ก็หายไป 12% นะครับสำหรับระยะทางที่เราขับขึ้นขับลงแล้วก็มีขับทดสอบให้ดูนะครับที่ขับลงมาตรงจุดพักรถระยะทางทั้งหมดเนี่ย 32.6 กิโลเมตรนะครับเพราะว่าก่อนขึ้นเนี่ยเราขับมา140หักลบกันออกไปก็ได้ 32.6 กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 12% ระยะทางบนหน้าจอหายไป66กิโลเมตรส่วนระยะทางที่วิ่งจริงเราขับไป 32.6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เป็นการขับขึ้นลงดอยอ่างขางตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 54% คิดว่าขับกลับไปถึงเชียงใหม่ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตอนที่เราขับมาเนี่ยเราใช้ไปแค่ 34% ในโหมดสปอร์ตด้วยนะครับแล้วก็ช่วงที่เราขับกลับเนี่ยมันจะใช้ไฟน้อยกว่านะครับวันนี้ช่วงก่อนที่ออกจากเชียงใหม่ผมก็บอกว่าจะให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารระหว่างที่เราขับนะครับปรากฏว่าลืมนะมัวแต่ขับมันไปหน่อยนะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับถ้าเป็นการขับทางไกลเนี่ยมันมีลมช่วยระบายความร้อนทั้งกระจกหน้าและหลังคาเนี่ยไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่ว่ารถที่เราขับมาวันนี้มันไม่ได้ติดฟิล์มเลยแล้วช่วงที่เราขับมาถึงก็เจอแดดส่องเข้าเต็มๆนะครับอันนี้ก็เลยถ้าจะเปรียบเทียบก็มันก็ยังไม่ตรงกับตอนที่ใช้จริงหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้องติดฟิล์มด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างแล้วส่วนเรื่องหลังคาเนี่ยถ้าเป็นการใช้งานในเมืองรถติดๆนะครับแล้วก็โดนแดดอยู่นานๆนะผมว่าความร้อนจากหลังคาก็จะแผ่ลงมาพอสมควรนะครับสำหรับ IM6 เนี่ยผมก็เห็นในต่างประเทศนะเขาก็จะมีไอ้แผ่นที่เอาไว้มาปิดด้านในหลังคานะครับปิดให้ช่วยกันความร้อนได้ก็ลองดูนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจนะเห็นทาง MG Thailand เขาก็บอกว่าจะเอาเข้ามาขายเหมือนกันนะครับสำหรับแผ่นปิดกันความร้อนที่หลังคาคันนี้นี่เป็นรถที่ขับไปอ่างขางแล้วขับดีจริงๆครับนี่แบบเจอโค้งนี่เป็นแบบเร่งใส่เข้าโค้งดีมากครับช่วงล่างเซ็ตมาดีนะคือเส้นเนี้ยเวลาที่เจอโค้งบางทีมันจะต้องคอยชะลอนะเพราะว่าเวลาเข้าโค้งแรงๆแล้วยิ่งรถสูงๆนะมันจะมีอาการโยนออกไปนะครับคันนี้นี่แบบโอ้โหเข้าโค้งแล้วก็เหยียบใส่เลยครับถ้าเป็นโค้งแบบเส้นเชียงดาวไปอ่างขางนี้นะครับถ้าเป็นจังหวะที่รถโล่งๆนี่ขับมันเลยถ้าเป็นช่วงรถเยอะๆนะครับขับไป40-50
กว่าจะแซงได้แต่ละช่วงแต่ถ้าเป็นจุดที่ทางตรงๆเนี่ยเราต้องการอัตราเร่งแซงนะกดปื๊ดเดียวแซงหายหมดเลยนะครับระหว่างที่ขับกลับเชียงใหม่อยู่นะครับก็มีฝนตกลงมาพอดีเมื่อกี้มันแรงกว่านี้นะคือคันนี้เขาจะมีเลนไนท์โหมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะกลับออกมาที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับจะมีซีนโหมดเราเปิดที่เลนไนท์โหมดเขาจะเปิดกล้องด้านข้างขึ้นมาค้างไว้ให้เราดูเลยนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายหรือทางขวาสมมุติว่าฝนมันตกหนักมากๆนะบางทีเนี่ยเราจะมองไม่เห็นกระจกด้านข้างนะครับแต่ตัวกล้องเนี่ยมันจะให้ภาพที่ชัดกว่านะครับจากที่ผมเคยใช้รถที่เขาจะมีกล้องแทนกระจกมองข้างเนี่ยอย่าง Honda E ใช่อย่าง Honda E อย่างเช่นตอนนี้ฝนตกแรงขึ้นมาหน่อยถ้าเรามองผ่านที่กล้องที่กำลังส่องกลับไปทางด้านหลังทั้งซ้ายและขวาเนี่ยภาพชัดมากนะครับแล้วก็เขายังมีโหมดเดี๋ยวผมลองกดตรงนี้น่าจะตอนขับช้าๆที่หน้าจอกลางนะครับตอนนี้เขาเอารูปรถขึ้นมาโชว์แล้วก็บอกแรงดันลมยางนะครับในเลนไนท์โหมดเลนนี่ไนท์โหมดเลนนี่ไนท์โหมดเวลาที่เรากดเข้ามาในเลนนี่ไนท์โหมดเนี่ยเขาจะรับอากาศข้างนอกเข้ามานะครับผมคิดว่าเพื่อไม่ให้ในรถนะเป็นฝ้านะครับดูแล้วเขาเปิดทั้งไล่ฝ้าต่างๆไว้หมดเลยนะแล้วก็รับอากาศภายนอกเข้ามาให้อุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากบางทีถ้าในห้องโดยสารมันเย็นมากๆนะครับแล้วก็ภายนอกอุณหภูมิสูงกว่ามันก็จะเป็นฝ้าขึ้นมาอันนี้เราปัดเยอะจนที่ปัดน้ำฝนกระโดดนิดนึงแต่กล้องมองข้างเนี่ยทำให้เรามองด้านหลังได้ชัดขึ้นเลยนะครับสำหรับกล้องที่เขาโชว์ให้เห็นด้านข้างเนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าจะให้โชว์ขึ้นมาหรือว่าจะโชว์ขึ้นมาแค่ตอนเปิดไฟเลี้ยวก็ทำได้แล้วก็ที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือกราฟิกบนหน้าจอเนี่ยที่เขาแสดงเป็นรูปรถแต่ละคันขึ้นมามันจะเป็นสีม่วงนะครับทำให้เราเห็นรถที่อยู่ด้านหน้าได้ชัดเจนขึ้นสมมุติเราขับในถนนที่มันมืดพอเขาเปลี่ยนเป็นสีแบบเนี้ยมันทำให้ตาเราสังเกตเห็นรถได้ง่ายขึ้นนะครับพอดีว่าตอนเนี้ยที่ถ่ายให้ดูตรงนี้มันสว่างแต่สีที่เขาจำลองให้ดูรถบนหน้าจอมันจะเป็นสีม่วงแค่เราชำเลืองตามามองเราจะเห็นแล้วเฮ้ยมีรถอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะครับและถ้าผมลองกดออกจากโหมดเลนนี่ไนท์โหมดนะครับเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่สีเทาแล้วก็หน้าจอก็จะเป็นกราฟิกอยู่เวลามองมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนว่ารถอยู่ตรงนู้นตรงนี้แต่พอเราเข้าโหมดนะครับให้ดูอีกทีเลนนี่ไนท์โหมดเนี่ยเราจะเห็นรถที่อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหลังที่ใกล้ๆเรานะครับรถที่จอดอยู่ทางนู้นมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมามันเป็นสีที่เราสังเกตได้ง่ายแล้วก็เขาเปลี่ยนแบ็คกราวด์ข้างหลังเป็นสีดำหมดเลยจริงรู้สึกว่าคุณภาพหน้าจอทั้ง2อันเนี่ยทำมาดีเลยนะคะก็คือช่วงที่วิ่งอยู่ในที่มืดเนี่ยมันไม่แยงตาเลยนะหน้าจอใช่สีแสงนวลกำลังดีนะครับเมื่อคืนที่ขับช่วงถนนมืดๆก็ไม่รู้สึกว่าแสงจ้านะครับกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวมาแวะกินข้าวกันก่อนผมเปิดระบบออโต้พาร์คนะครับแล้วก็เขาสแกนเห็นช่องแล้วผมกดเลือกเมื่อกี้สแกนเห็นแล้วนะครับกดสตาร์ทครับเมื่อกี้มีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาทางด้านข้างเขาก็เลยรอให้รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆถอยเข้าช่องจอดมีคนเดินผ่านมาด้านหลังพอดีนะครับเดี๋ยวเรารอให้รถช่วยจอดให้นะครับมีคนเดินตัดมาด้านท้ายกันโอเคเลยนะครับอันนี้มีรปภ.โบกอยู่ด้านหลังด้วยนะแต่ว่า
เขาโบกใกล้ไปนะครับต้องถอยเองนะคือพอเขาเห็นมีคนอยู่ด้านหลังใกล้ๆรถเนี่ยที่รปภช่วยโบกรถนะครับเขาไม่ถอยนะรอให้แบบคนเดินออกก่อนถึงเขาจะถอยนะครับทำให้เมื่อกี้สุดท้ายเราต้องถอยเข้าจอดเองระยะทางที่ขับไปทั้งหมดวันนี้นะครับ316 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขการใช้พลังงานปกติของคันนี้เลยนะครับต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้เป็นรถที่มีพละกำลัง778แรงม้าน้ำหนักรถเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ 2.4 ตันนะครับแล้วก็เราขับไปกลับนะครับชาร์จแบตเต็ม 100% กลับมาถึงที่เชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 22% วิ่งไปทั้งหมด316 กิโลเมตรนะครับมาดูไฟในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งแต่ปลดล็อกรถให้ดูเลยเวลาที่เราปลดล็อกรถเนี่ยมันจะมีเสียงดนตรีออกมาด้วยนะครับด้านนอกรถนะทางด้านหน้าแล้วก็อันนี้เปิดให้ดูแสงภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีแอมเบียนไลท์ประตูทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้สำหรับไฟในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีส่องจากทางด้านหน้า2จุดแล้วก็ทางด้านหลังนะครับจะมีอยู่ส่องมาจากด้านข้างไฟก็ถือว่าสว่างดีอยู่นะครับแต่พอเบาะเป็นสีเข้มๆแบบเนี้ยมันเลยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสว่างเดี๋ยวเปิดให้ดูสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะมีแค่ไฟส่องสว่างจากทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับความสว่างของห้องโดยสารด้านหลังก็จะประมาณในวิดีโอที่เห็นนี้เลยนะครับแล้วก็ประตูด้านหลังไม่มีแอมเบียนไลท์นะครับผมจะให้ดูจากทางฝั่งนี้เนี่ยไม่มีไฟเลยจริงๆเนี่ยก็จะมีไฟอยู่ตรงบริเวณปุ่มปลดล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงที่ปรับกระจกตอนนี้พอดีเรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งแล้วก็ให้เครื่องติดขึ้นมานะครับอันนี้เราขึ้นมานั่งนะหน้าจอก็จะเป็นกราฟิกขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้แค่ขึ้นมานั่งยังไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับระบบก็เปิดขึ้นมาทีนี้มาดูที่ประตูด้านข้างมันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับตำแหน่งกดกระจกแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะครับมาดูทางฝั่งผู้โดยสารนะครับทางเนี้ยมันจะถ่ายง่ายหน่อยด้านใต้ตรงนี้ก็ไม่มีไฟส่องนะครับก็ค่อนข้างมืดสักหน่อยด้านหน้าก็ไม่มีไฟส่องบริเวณเท้านะครับมีแค่แอมเบียนไลท์ด้านข้างประตูซ้ายขวาอันนี้มุมมองจากฝั่งผู้โดยสารนะครับรถเราจอดตากแดดตั้งแต่8 โมงนะครับตอนนี้เที่ยงแล้วก็จอดตากแดดมา 3-4 ชั่วโมงนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในแอปของ MG Thailand นะครับตัวนี้นะ MG Thailand ก็จะสามารถดูสถานะของตัวรถนะครับบอกแบตเตอรี่บอกระยะทางอันนี้บอกเป็นมาตรฐาน WLTP แล้วก็ดูตำแหน่งได้นะครับว่ารถเราอยู่ตรงไหนวันนี้ที่ผมจะลองให้ดูก็คือเราสั่งเปิดแอร์บนรถไว้ล่วงหน้านะครับระบบปรับอากาศเนี่ยจะสั่งให้ทำงานไว้ได้30 นาทีนะครับถ้าเราต้องการให้ทำงานนานกว่านี้จะต้องคอยกดสั่งใหม่นะครับสั่งเปิดตรงเบาะเย็นก็ได้ตรงนี้นะครับเลือกได้ว่าจะให้ทำความเย็นที่เบาะไหนตอนเนี้ยผมสั่งให้ระบบทำความเย็นภายในห้องโดยสารไว้ที่อุณหภูมิ20 องศานะครับแล้วเดี๋ยวพาไปวัดอุณหภูมิในรถดูเมื่อวานที่ให้ดูนั่นคือเราจอดรถไว้กลางแดดแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์นะครับรถไม่ได้ติดฟิล์มก็ร้อนมากสั่งล็อกได้สั่งงานต่างๆได้นะครับแล้วก็มีการชาร์จตรงนี้ดูการชาร์จได้นะครับเนื่องจากตอนนี้ชาร์จเต็ม 100% ละเขาก็ไม่ได้โชว์ข้อมูลบอกนะครับอันนี้เขาจะโชว์ข้อมูลกระแสไฟแล้วก็แรงดันไฟฟ้าให้เรารู้ได้ด้วยแต่จะไม่ได้บอกกำลังไฟที่เป็นกิโลวัตต์นะครับ
สถานะรถยนต์ก็จะสแกนระบบต่างๆนะครับว่าอยู่ในสถานะไหนมีบอกตัวแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับตัว12โวลต์ด้วยคราวนี้มาดูอุณหภูมิภายในรถนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนเข้าไปดูในรถเนี่ยลองฟังเสียงแถวๆนี้ดูเสียงเงียบมากนะครับเสียงคอมแอร์ทำงานเดี๋ยวเราปลดล็อกรถนะครับเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยเย็นดีเลยนะครับแล้วพอเราเปิดรถเข้ามาเนี่ยแอร์ก็ทำงานแรงขึ้นอุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ประมาณ26ถึง38องศานะครับถ้าส่วนที่โดนแดดแผ่ลงมาเนี่ยก็จะร้อนมากหน่อยเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับด้านหน้าเนี่ยจะร้อนลองดูกระจกด้านข้างนะครับ40องศา47คือกระจกหลังเนี่ยมันเป็นสีเข้มก็ดูดแสงแล้วก็ความร้อนมากกว่าด้านหน้านะครับถ้าดูในภาพเทียบกันตอนเนี้ยข้างหน้าอยู่42 43ข้างหลังนี่48เทียบกันจากภายนอกอีกทีนะครับฝั่งขวาที่เป็นกระจกใส46 47ด้านหลังก็ถ้าด้านนอกนี้ใกล้เคียงกันนะไม่ได้หนีกันมากนะครับแล้วก็ลองเปิดเข้าไปดูที่ด้านหลังนะครับคันนี้ข้างหลังเขาก็มีแอร์ให้มาห้องโดยสารก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะร้อนมากนะครับทั้งที่จอดอยู่กลางแดดแล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์มอันนี้คือเราสั่งให้แอร์ทำงานรอก่อนที่จะมาขึ้นรถแล้วก็รถตากแดดอยู่อย่างนี้มาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับวันนี้เชงมาลองขับบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ปรับตำแหน่งของพวงมาลัยแล้วก็เบาะกระจกมองข้างนะคะได้พอดีแล้วนะคะก็จะเห็นว่าพอเลือกตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยข้อศอกนะคะก็ไม่ได้ดันกับตัวปีกของเบาะนะคะสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้สะดวกแล้วก็เรื่องของการปรับเบาะเนี่ยสำหรับคนที่สูง152เซนหรือสูงมากกว่านี้เนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่านี้เชนก็ปรับเบาะสูงสุดแล้วก็จากที่มองเนี่ยทัศนวิสัยก็ค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่ารอบคันรถเนี่ยมันอาจจะมีมุมที่เห็นน้อยกว่าคนที่ตัวสูงกว่านิดนึงแต่ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะคะแล้วก็เรื่องของกระจกมองข้างก็สามารถปรับในองศาที่มองเห็นได้ชัดเจนจะมีตัวกระจกมองหลังเนี่ยที่ปรับองศาได้โอเคแต่ว่าจะเห็นว่ารถคันนี้ทรงมันเป็นสปอร์ตคูเป้นะก็คือกระจกเนี่ยพื้นที่ของกระจกเนี่ยมันค่อนข้างเล็กแล้วก็แคบยาวนะตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ทัศนวิสัยเราค่อนข้างจำกัดซึ่งตัวรถเนี่ยก็มีฟังก์ชันนะคะใช้กล้องมองหลังเปิดได้ง่ายๆเลยด้วยการสวายป์นะที่แป้นทางขวาขึ้นไปนะเพื่อมองด้านหลังอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกับตัวกระจกมองหลังได้อย่างถ้าใครบอกว่ากระจกมองหลังเนี่ยมันแคบมากปกติจะใช้แค่ตัวกล้องเนี่ยก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะคะอันนี้เขาก็ดีไซน์มาให้สามารถพับเก็บได้เห็นไหมพอดีกับรอยเบ้าที่เขาวางไว้เลยเรื่องของตำแหน่งแอร์เนี่ยถือว่าทำมาค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเชงเปิดโหมดเป็นให้แอร์เนี่ยเป่าโดนที่ตัวคนเนี่ยแอร์เนี่ยมันก็ส่งมาถึงที่หน้าเรานะคือเหมือนตำแหน่งเนี่ยมันเหมือนกับพวงมาลัยอาจจะบังนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานจริงเนี่ยแอร์มันก็สามารถที่จะส่งผ่านมาได้พอสมควรตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นคันโยกนะคะอยู่ทางขวาด้านหลังพวงมาลัยเราก็ทำการกดลงนะคะก็จะเปลี่ยนจากเกียร์ P เป็นเกียร์ D แล้วก็พอเป็นเกียร์ D เนี่ยพอเท้ายังไม่ได้แตะคันเร่งเนี่ยรถจะยังไม่ออกตัวนะคะอันนี้เพราะว่าเปิดออโต้โฮไว้ด้วยนะครับก็ต้องรอให้แตะคันเร่งถึงรถจะเคลื่อนตัวออกไปแล้วก็ทั้ง2วันเนี่ยตั้งแต่ที่เรามาถึงนะครับแบตเหลือ 18% ก็เสียบชาร์จโรงแรมเมื่อวานก็ไปทดสอบที่ดอยอ่างขางขับไป300กว่ากิโลกลับมาถึงที่โรงแรมแบตเหลือประมาณ 20% เราก็เสียบชาร์จโรงแรมอีกซึ่งที่โรงแรมนี้คิดเป็นอัตราเหมาจ่ายนะครับเสียบชาร์จครั้งหนึ่งจนแบตเต็มเนี่ยคิดแค่350 บาทพอมากับรถที่เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ๆอย่างเช่นคันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับขับให้แบตเหลือน้อยๆแล้วเราชาร์จเต็มเนี่ยประหยัดกว่าไปชาร์จข้างนอกเยอะเลยถ้าเทียบอย่างเช่นเมื่อวานที่เราขับไป300กว่ากิโลนะครับก็แทบจะตกกิโลเมตรละประมาณบาทต้นๆเลย
เรียกว่าถูกมากนะครับนี่เราขับอยู่ในรถที่มีพละกำลังถึง778 แรงม้านะครับเวลาที่เทียบเรื่องการใช้พลังงานเนี่ยผมอยากให้เทียบจากพละกำลังของตัวรถด้วยนะครับเพราะมันจะใช้พลังงานมากกว่าถ้าเราเอาแบบเช่นเอาคันเนี้ย778 แรงม้าแต่ไปเทียบกับรุ่นอื่นที่300 กว่าแรงม้าแล้วบอกว่าคันนี้มันเปลืองกว่ามันก็ดูจะไม่เท่าเทียมกันอยู่นะครับไม่ได้เปรียบเทียบ Apple to Apple นะคะก็ต้องเปรียบเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกับรุ่นที่มีแรงม้าเนี่ยใกล้เคียงกันคือถ้าเป็นอย่างเช่นแต่ก่อนเวลาที่เราเอารถเช่น Camry เทียบกับ Accord อันนั้นน้ำหนักรถแล้วก็แรงม้าเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับหรือว่า Civic กับ Altis มันใกล้ๆกันเราเทียบกันโอเคแหละมันไม่ได้หนีกันมากแต่ในรถไฟฟ้าเนี่ยบางรุ่นนี้คือแรงม้ามันมาเยอะมากราคาเนี่ยราคาไม่ได้ใช่เราจะเทียบจากราคาไม่ได้นะครับเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปที่ผมยกตัวอย่างว่า Accord Camry ราคาเขาก็อยู่ในช่วงใกล้กัน Civic Altis ราคาก็ใกล้กันแรงม้าใกล้เคียงกันเราเทียบเรื่องการใช้พลังงานได้ทีนี้พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยอย่างเช่นคันนี้เองราคาไม่ถึง2ล้านแต่ให้พละกำลังมา778แรงม้าซึ่งราคาที่ต่ำกว่า2ล้านลงมาเนี่ยยังไม่มียี่ห้อไหนเลยนะครับที่ให้พละกำลังมาเกือบขนาดนี้ใช่เกือบ800แรงม้าขนาดนี้นะครับถ้าจะเอาไปเทียบกับ Tesla เองก็ต้องเทียบกับโมเดล X เลยนะครับบางคนบอกว่าเอาไปเทียบกับโมเดล Y Performance ตัวโมเดล Y Performance เนี่ยอันนั้นแรงม้าเขาอยู่ประมาณ500กว่าแรงม้าเองนะครับแล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยเขาทำได้ดีด้วยไม่ถึง2ตันคันนี้น้ำหนัก 2.4 ตันนะครับถ้าไม่รวมบรรทุกแต่ถ้าเราไปเทียบกับ Tesla Model X เนี่ยอันนั้นก็ประมาณ 2.4 2.5 ตันอันนั้นถึงมันจะสูสีกันนะครับแต่ว่า Model X เองเนี่ยตัวที่เป็น Long Range แรงม้าก็ยังไม่ถึง700แรงม้าเลยตอนนี้อยู่บนถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับเป็นถนนคอนกรีตเดี๋ยวจะให้ดูเสียงภายในห้องโดยสารนะครับเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยโดยรวมถือว่าคันนี้เก็บเสียงได้ดีนะครับจะได้ยินเสียงลมพัดผ่านทางด้านบนก็ต่อเมื่อใช้ความเร็วสัก120ขึ้นไปแล้วก็กระจกที่ให้มารอบคันเนี่ยเป็นกระจก2ชั้นกันเสียงนะครับเป็นอะคูสติกกลาสเมื่อกี้จะเห็นว่าช่วงที่ค่าเสียงเพิ่มขึ้นก็จะเป็นช่วงที่เราขับผ่านรอยต่อนะครับลองถามคนขับดูบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเสียงค่อนข้างเงียบนะคะจะได้ยินเสียงลมพัดผ่านเนี่ยบริเวณทางด้านขวามาบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเงียบตอนนี้อยู่บนดอยขุนตาลนะคะขับมาได้สักพักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยที่ขับแล้วเนี่ยมีความมั่นใจนะคือในเรื่องของการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอาการโยนเลยแล้วก็เข้าโค้งด้วยความมั่นใจเพียงแต่ว่าน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยตอนที่เข้าโค้งช่วงแรกมันจะหนักแต่พออยู่ตรงกลางโค้งเนี่ยมันจะเบาทำให้มันรู้สึกว่าจะต้องเกรงมือในการรักษาให้รถเนี่ยมันเข้าโค้งแบบเนียนๆนิดนึงนะคือถ้านานๆขับเข้าโค้งทีก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าแบบโค้งตลอดเวลาเนี่ยคิดว่าสักพักก็อาจจะมีอาการเมื่อยมือบ้างนะคะส่วนเรื่องของช่วงล่างเนี่ยดีมากเลยนะคือรู้สึกว่ากระชับแล้วก็ในส่วนของการวิ่งขึ้นลงเขาเลี้ยวโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามั่นใจอย่างก่อนหน้านี้มันมีจังหวะหนึ่งที่รถเลนที่ถนนจาก3เลนเหลือ2เลนนะคะแล้วรถจากเลนกลางเนี่ยเขาแทรกเข้ามาที่เลนที่เราขับอยู่กระทันหันเนี่ยเราก็ต้องเหยียบเบรกเพื่อชะลอนะคะอันนี้ก็ถือว่าสมูทมากตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็น driving mode แบบสปอร์ตนะคะซึ่งโหมดสปอร์ตเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยก็จะเป็นแบบที่หนักสุดอยู่แล้วนะคะก็คือน้ำหนักแบบ steady คันนี้เนี่ยน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยจะมีให้เลือก3ระดับก็คือ light moderate แล้วก็ steady ซึ่ง light เนี่ยเบาสุดแล้วก็ steady เนี่ยหนักสุดสำหรับการ
ขึ้นลงเขาแล้วก็เลี้ยวโค้งอะไรต่างๆเนี่ยโหมด Steady เนี่ยถือว่าค่อนข้างเหมาะเลยนะคะแต่ถ้าเลือกเป็นdriving mode sport เนี่ยเขาก็จะเลือกเป็น steady ให้อยู่แล้วแต่ถ้าบางคนเนี่ยชอบขับด้วยโหมดอื่นเช่น comfort อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไป custom นะคะแล้วเลือกเป็นน้ำหนักพวงมาลัยแบบ steady ได้ก็คือใช้เป็นโหมด custom แทนนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูที่ driving mode ทุกโหมดเนี่ยเขาจะเป็นค่าที่เขาเซตสำเร็จมาให้แต่ถ้าเราต้องการจะเซตค่าอื่นๆแยกเองเนี่ยอย่างเช่นอยากจะขับให้อัตราเร่งเป็นเหมือนโหมด Eco Power เราก็เลือกเป็น Eco นะครับแล้วก็มาเลือกพวกน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยตรงนี้ที่มี3ระดับหรือเลือก Suspension นะครับคันนี้เป็นช่วงล่างถุงลมเราก็เลือกได้สมมุติว่าอยากจะขับในโหมด Eco อัตราเร่งแบบ Eco นะครับแต่ช่วงล่างเป็นแบบ Sport ก็เลือกเป็นช่วงล่างแบบ Hard เลยนะครับแล้วก็เลือกความสูงได้นะครับ Low Medium High สามารถเลือกได้นะครับขนาดอยู่ในโหมดสปอร์ตนะคะก็รู้สึกว่าไม่มีอาการตึงตังเลยนะคือรถหนึบกระชับดีมากไม่นุ่มย้วยมาดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องโดยสารของ IM6 กันบ้างนะครับคราวก่อนผมได้ถ่ายให้ดูในรุ่นพรีเมียมซึ่งการทำงานทั้ง2รุ่นเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับนี่ผมลองตั้งให้เป็นออโต้แล้วเราก็ขับใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งดูจากค่าคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับในโหมดออโต้ถ้าเราขับทางไกลนานๆเนี่ยค่าตัวนี้มันสะสมขึ้นเยอะๆจะทำให้เราเริ่มง่วงนอนนะครับมาดูที่ในหน้าจอโหมดปรับอากาศนี้นะครับตรงเครื่องหมายตรงนี้ผมตั้งเป็นออโต้ไว้เดี๋ยวจะลองกดให้เป็นรับอากาศภายนอกเข้ามาคือเท่าที่ลองเนี่ยแค่เรากดรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับกลิ่นข้างนอกเข้ามาทันทีแสดงว่าเขารับอากาศเข้ามาแบบเต็มเลยนะครับบางคันเนี่ยเวลาที่เราเลือกให้เป็นรับอากาศเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับเข้ามาเยอะนะจะค่อยๆเอาเข้ามาทีนี้ตอนนี้เราดูตัวเลขนะครับ 2,432 ppm ถ้าเขารับเข้ามาเยอะๆแบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะลดลงเร็วมากเลยนะครับดูเวลานะตอนนี้บ่าย 2:28 นาทีเดี๋ยวผ่านมาสัก5นาทีเราดูว่ามันจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่เพิ่งผ่านมาแค่2นาทีนะครับนี่ผมจะให้ดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลงมาเหลือ911แล้วอะก็คือเขารับอากาศภายนอกเข้ามาแบบเต็มที่เลยนะครับซึ่งถ้าเราจะกดรับอากาศภายนอกเข้ามาก็ต้องเลือกบริเวณที่อากาศดีๆหน่อยนะครับหรือบางทีเราขับตามรถคันหน้าที่ปล่อยไอเสียออกมาเยอะๆเนี่ยกลิ่นมันก็จะเข้ามาเต็มที่นะครับหากให้ผมเทียบกับคันอื่นๆเนี่ยเราต้องเปิดรับอากาศภายนอกเข้ามาแบบอาจจะนานเหมือนกันนะครับ 5-10 นาทีถึงมันจะลดลงมาได้นี่ลงมาเหลือ640แล้วค่าใกล้เคียงกับภายนอกเลยนะครับก็คือถือว่าคันนี้เนี่ยรับอากาศเข้ามาได้เร็วใช่ครับทีนี้เรามาเช็คค่า PM 2.5 นะครับถึงแม้เราจะกดรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วเนี่ยค่า PM 2.5 ก็ยังอยู่แค่2นะครับก็ถือว่ากล้อง PM 2.5 ได้ดีเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้ลืมถ่ายให้ดูสำหรับการเปิดประตูของคันนี้มันจะเป็นระบบไฟฟ้าที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับและระหว่างที่เราขับรถอยู่เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดนะนี่นะครับกดแล้วก็ไม่เปิดนะก็ถือว่าระบบความปลอดภัยทำมาดีนะครับเผื่อใครเป็นห่วงว่าเราขับรถอยู่แล้วอาจจะมีเด็กนั่งอยู่ข้างหลังแล้วเผลอแล้วเขาไปกดปุ่มเปิดนะครับรถก็ไม่เปิดให้นะอันนี้ที่ความเร็วประมาณ 70-90 นะคะที่เราลองใช่แล้วเราก็ไม่ได้เปิดพวกระบบชายล็อกเลยนะครับมันก็ไม่เปิดให้ก็ถือว่าเซฟตี้ดีนะครับมาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับช่วงที่เราจอดตากแดดไว้เนี่ยอุณหภูมิพวกกระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังคาเนี่ยมันจะสูงสักหน่อยแต่พอเราขับรถพวกเดินทางไกลเนี่ยมันมีลมมาช่วยระบายความร้อนนะครับจะเห็นว่ากระจกหน้าเนี่ยอุณหภูมิเหลืออยู่แค่ประมาณ40องศานะครับจะร้อนก็คือตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้าเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแดดก็ลงมาด้านหน้าเต็มๆแล้วก็เรามาดูที่อุณหภูมิหลังคานะครับเนี่ยอุณหภูมิหลังคาก็ลดเหลือประมาณ30กว่าถึง40องศาซึ่งเราสามารถเอามือแตะค้างไว้ได้เลยถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยเราจะไม่สามารถแตะค้างไว้ได้นะครับมันจะแบบว่าร้อนจนมือแทบพองนะครับแต่ถ้ามันอยู่ประมาณ30กว่าเนี่ยแตะไว้ได้ถ้า40-50นี่สักพักนี่ต้องรีบเอามือออกนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารด้านหลัง
อันนี้มีแอร์เป่าไปด้วยนะครับก็อยู่ประมาณ 25-26 องศาอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีถามกันมาก็คือจอตรงกลางเนี่ยถ้าเราเอามือไปจับค้างไว้เนี่ยมันจะรู้สึกอุ่นๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจอด้านหน้ามันก็อุ่นไม่แพ้กันนะแต่ปกติแล้วพอจออยู่ด้านหน้าเนี่ยเราจะแค่เอานิ้วไปจิ้มแตะแป๊บเดียวแต่พอมันมาวางอยู่ในแนวเฉียงแนวนอนแบบเนี้ยแล้วเราเอามือไปแตะค้างไว้เราเลยรู้สึกถึงอุณหภูมิความร้อนของหน้าจอนะครับถ้าเราเอามือแตะค้างไว้เนี่ยที่จอด้านหน้ามันก็อุ่นใกล้เคียงกันเลยนะครับจะต้องบอกว่าคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจอดกลางแจ้งเนี่ยแดดมันก็จะส่องลงบนจอเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะตรงนี้จอมันค่อนข้างเกือบจะแบนราบนะมีสโลปหน่อยแต่พื้นที่ที่จะรับแดดเนี่ยมันเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าเพิ่งจอดตากแดดมาหลายชั่วโมงแล้วก็ขึ้นรถมาแล้วกดเนี่ยปุ่มพวกนี้ก็จะร้อนนิดนึงใช่ครับเพราะว่ามันเนี่ยตรงกระจกอยู่นี่แล้วมันก็ส่องลงมาตรงนี้เลยนะครับโดยจริงๆแล้วถ้าเราซื้อรถไปยังไงเราก็ต้องติดฟิล์มกันความร้อนที่ด้านหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความร้อนตรงนี้ก็ควรจะลดลงใช่ถ้ามีฟิล์มก็ช่วยในระดับหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าอุ่นเป็นปกตินะครับไม่งั้นเราลองเทียบกับจอด้านหน้าก็ได้กับรถคันที่มีจอข้างหน้าใหญ่ๆขับไปนานๆถ้าเราเอามือไปแปะไว้มันก็จะมีความอุ่นเหมือนกันแต่ปกติแล้วพอจอมันแนวตั้งเนี่ยเราจะไม่ค่อยเอามือเข้าไปแปะไว้นะครับอันจอเนี่ยมันอยู่ในแนวเฉียงแนวนอนเราเลยเอามือไปวางแปะก็เลยรู้สึกถึงความอุ่นขึ้นมาเดี๋ยวมาลองนั่งด้านหลังบ้างนะคะตอนนี้นี่ก็แดดเปรี้ยงๆเลยนะช่วงเกือบบ่าย3 โมงแล้วก็วันนี้ฟ้าโปร่งนะคะมีเมฆแค่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็จะสัมผัสได้ถึงไอร้อนที่ลงมาก็มีประมาณนึงนะคือต้องบอกว่ากระจกเขาเนี่ยมีเคลือบสารกันความร้อนแล้วแต่ก็ยังมีไอร้อนเนี่ยออกมาพอสมควรนะคะแต่ยังไงคิดว่าเดี๋ยวถ้ารถเริ่มวิ่งไปแล้วเนี่ยก็น่าจะร้อนน้อยลงนะด้านหลังเนี่ยตำแหน่งของแอร์เนี่ยจะมาจากคอนโซลกลางนะคะซึ่งก็จะมี2ช่องก็คือช่องสำหรับผู้โดยสารด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาอันนี้ปรับแยกกันได้เป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะก็เดี๋ยวมาลองด้วยเลยว่านั่งไปยาวๆเนี่ยแอร์แค่ตำแหน่งเดียวต่อที่นั่งทางซ้ายเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าจุดของลำโพงคันนี้เนี่ยมีเยอะมากนะอย่างด้านหลังอย่างห้องโดยสารครึ่งหลังนี่ก็มีตรงนี้นะคะแล้วก็มีตรงนี้เยอะเลยนะสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปนะคะที่คันอื่นมีก็คือที่จับนะไม่มี handle ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคือที่นั่ง4 ที่นั่งเนี่ยไม่มีให้เลยนะอันนี้ก็แปลกดีแต่ว่าจะมาเป็นตัวไฟนะคะแล้วก็ตัวที่แขวนเสื้อโค้ทนะคะแขวนของอยู่ตรงนี้แล้วก็คอนโซลกลางนะคะจะเห็นว่าพอเปิดออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะคือวางแก้วน้ำได้2 แก้วแล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องยาวๆนะก็สามารถวางของอย่างเช่นโทรศัพท์ก็วางได้พอดีเลยนะคะอย่างโทรศัพท์ที่ตอนนี้เชงใช้อยู่นะคะก็คือรุ่น S25 Ultra ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วนะพอวางเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนิดหน่อยและไฮไลท์นะคะสำหรับเชงนะที่ชอบมากก็คือเบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขาสามารถปรับได้หลายระดับเลยนะพอนั่งดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะคะรู้สึกว่าตัวเบาะเนี่ยซัพพอร์ตหลังช่วงล่างด้วยนะแล้วก็ตัว headrest เนี่ยไม่ได้ดันศีรษะheadrest เนี่ยเป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะเพราะฉะนั้นการปรับเนี่ยก็ทำได้ง่ายเห็นไหมคนตัวเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยนะคะนอกจากตั้งสุดประมาณนี้แล้วเนี่ยก็ปรับลงไปได้อีกหลายระดับเดี๋ยวจะปรับไปให้ดูจนถึงระดับสุดท้ายนะคะก็คือระดับที่เอ็นที่สุดเนี่ยมันได้เท่าไหร่เวลาเราปรับนะคะก็ handle มันจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังทางซ้ายจะเป็นคันโยกนะคะเราก็ใช้การโยกขึ้นมาแล้วเราก็ดันลงไปเนี่ยดูสิคือจริงๆปรับได้หลายระดับนะอันนี้ปรับระดับที่เอ็นสุดให้ดูเลยเนี่ยแบบเหมือนนั่งแบบเอ็นนอนสบายๆเลยอะคือเขาปรับได้เยอะจริงนอกจากนี้นะคะพื้นที่เล็กรูมหรือพื้นที่วางเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะคะถือว่ามีพื้นที่พอสมควรเลยนะไม่คับแคบเดี๋ยวยังไงอีก 1-2 ชั่วโมงเนี่ยจะลองนั่งด้านหลังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็คิดว่าคงจะลองเป็นระดับเอ็นสุดแบบนี้แหละเดี๋ยวค่าเซฟตี้เบลแล้วเราก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะวันนี้ขับกับแดดร้อนๆเลยนะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ38-40 องศาแล้วก็พอคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะรู้สึกว่าความร้อนจาก
ข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างที่เข้ามาเนี่ยร้อนมากเลยนะครับกระจกใสๆแบบนี้ก็แนะนำให้เลือกเป็นฟิล์มที่กันความร้อนแบบดีๆไว้เลยนะครับส่วนหลังคานะครับเนื่องจากว่ามันสูงจากหัวเราขึ้นไปพอสมควรความร้อนที่แผ่ลงมาเนี่ยยังไม่รู้สึกเยอะเท่ากับด้านข้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลังคาเขาเคลือบกันร้อนมาในระดับหนึ่งแล้วตอนเนี้ยด้านข้างมันไม่ได้เคลือบนะครับก็เลยรู้สึกว่าด้านข้างเนี่ยร้อนกว่าด้วยนะตรงนี้ก็อาจจะยังเปรียบเทียบกับการใช้งานจริงไม่ได้ตรงๆนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อมาใช้งานเนี่ยมันจะมีติดฟิล์มกันความร้อนไว้ด้วยแล้วก็สำหรับการปรับแรงลมแล้วก็อุณหภูมิของแอร์นะครับสมมุติว่าเราขับรถอยู่เนี่ยไม่ถนัดที่จะจิ้มไปเมนูต่างๆเราสามารถใช้2นิ้วได้นะครับจิ้มไปที่หน้าจอเนี่ยลูดขึ้นลงจะเป็นการปรับอุณหภูมินะครับปรับ20แล้วก็ถ้าจิ้มลงไปเลื่อนซ้ายขวามันต้องแบบนี้นะครับจิ้มลงไปให้2นิ้วพอดีเนี่ยเลื่อนซ้ายขวาจะเป็นการเพิ่มความแรงลมตอนนี้ขับรถติดอยู่ช่วงลำปางไปจังหวัดตากนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยเขามีทำถนนอยู่พอดีตรงนี้เขาก็เลยต้องมาขับแบบสวนเลนผมก็ให้ระบบช่วยขับของคันนี้นะครับทำงานไปด้วยระหว่างนี้เมื่อกี้เขาก็มีเลี้ยวหลบกลวยที่มันล้มลงมาได้ด้วยนะครับข้างหน้าจะเป็นทางเบี่ยงกลับไปทางฝั่งนู้นนะครับเมื่อวานได้ลองใช้งานไปครั้งหนึ่งรถสามารถเบี่ยงไปทางซ้ายให้ได้วันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นจุดที่เขาเห็นเส้นจราจรที่จะไปต่อได้นะเมื่อวานน่ะที่ผมถ่ายให้ดูคือผมประคองไว้กันรถแบบเป็นแบบเมื่อกี้นะครับแต่ไม่ได้เป็นคนหักพวงมาลัยนะถ้าเราหักพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะออกจากระบบเหมือนที่ได้ยินเสียงร้องเตือนเมื่อกี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวทดสอบเสียงภายในห้องโดยสารบริเวณถนนลาดยางนะครับตรงนี้มันจะเงียบกว่าถนนคอนกรีตทดสอบที่ความเร็วตั้งแต่80จนถึง120นะครับเดี๋ยวลดความเร็วลงมาหน่อยห้องโดยสารทำได้เงียบดีจริงนะครับช่วงที่เราทดสอบตรงถนนคอนกรีตเนี่ยตัวเลขมันจะอยู่ประมาณ61 62ขึ้นไปเวลาที่ผ่านรอยต่อเมื่อกี้ผมพยายามสังเกตที่ตัวเลขเฮ้ยมันต่ำกว่า60ลงมาคือต่ำกว่า60ลงมานี่ถือว่าเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าเงียบดีนะครับการเก็บเสียงมันไม่ใช่แค่ต่ำกว่า60แล้วอยู่แถวๆ58 59นะครับมีต่ำลงมากว่านั้นอีกอะทั้งที่ผมเร่งความเร็วบนหน้าจอให้ขึ้นไปถึง130เลยนะครับถ้า130บนหน้าจอเนี่ยมันประมาณ120กว่าๆนะถ้าเทียบกับ GPS สำหรับคันนี้นะครับเมื่อกี้ผมเลยต้องเร่งความเร็วขึ้นไปให้มันถึง130กว่าเพราะว่าเอ๊ะทำไมค่าเสียงมันดูต่ำดีจังก็เลยเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปนะครับเสียงที่เราจะได้ยินชัดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเสียงลมบริเวณด้านบนนะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะรอยต่อระหว่างกระจกหน้าแล้วก็กระจกด้านบนนะครับมันอยู่ในมุมที่ถ้าเราขับเร็วๆเนี่ยลมที่พัดผ่านจากด้านหน้าเนี่ยอาจจะไปเข้าตรงมุมกระจกนั้นพอดีเสียงลมก็เลยได้ยินชัดอยู่ที่ด้านบนนะครับแต่ว่าเสียงลมทางด้านข้างเนี่ยการเก็บเสียงทำได้ดีเลยนะครับค่อนข้างเงียบเราจะได้ยินเสียงลมพัดผ่านแค่เบาๆนะที่ต้องความเร็วสักประมาณ120ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมลองใช้งานระบบ Pilot ในช่วงกลางวันดูบ้างนะครับวันนี้อันนี้ผมจะเอาเท้ากดค้างไว้ก่อนที่คันเร่งเปิดไฟเลี้ยวนะครับให้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนทำงานนี่นะครับเราเปลี่ยนเลนช่วงโค้งตัวรถเป็นคนเปลี่ยนให้นะครับผมแค่ประคองพวงมาลัยไว้กันมันผิดพลาดนะครับแล้วก็มาถึงช่วงโค้งด้วยแล้วก็มีจุดกลับรถนะครับไปได้เนียนๆนะตัวรถเขาจะมีการเข้าไปใกล้เส้นจราจรนิดนึงแล้วก็กลับมาที่กลางเลนนะครับทีนี้ผมจะลองเซตไว้ที่120บนหน้าจอจะดูนะครับตอนที่ไปถึงโค้งข้างหน้าเนี่ยรถเขาจะชะลอความเร็วหรือเปล่าถ้าเป็นโค้งแบบนี้มี
การมาชิดเส้นจราจรทางขวานะแล้วก็ชะลอความเร็วนะครับเหลือแค่อาการชะลอความเร็วของรถเวลาที่เราใช้ Pilot นี่แหละครับที่ทำให้มันยังไม่ค่อยนุ่มนวลส่วนวิธีก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นช่วงเข้าโค้งเนี่ยเราอาจจะต้องแตะคันเร่งค้างไว้ไม่ให้เขาลดความเร็วลงมาเดี๋ยวผมจะลองค้างไว้ที่สัก125บนหน้าจอนะครับอันเนี้ยเราสวนเขาไว้อยู่เขาเลี้ยวให้เราได้นะก็ไม่ได้หลุดออกไปนะครับแต่ถ้าเราไม่กดค้างไว้เนี่ยตัวรถจะทำการลดความเร็วลงมาก็รออัปเดตซอฟต์แวร์แก้ไขในจุดนี้อีกนิดนึงนะครับก็จะทำให้ระบบเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะไม่งั้นเราขับมาที่ความเร็วแบบ120แล้วรถเขาชะลอลงอ่ะมันบางทีถ้ามีรถตามหลังมาด้วยก็อาจจะอันตรายนะครับถ้าอย่างทางตรงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็รถจะอยู่กลางเลนไปนิ่งๆเลยเวลาขับทางไกลนะครับถ้าเจอถนนที่เรียบๆเนี่ยแล้วเราขับแบบเพลินๆนะไม่ได้มองที่ความเร็วหน้าจอเนี่ยตัวเลขมันก็จะมีเกิน120ขึ้นไปบ้างนะครับยิ่งถ้าเป็นทางตรงๆนะขับเพลินๆนี่ต้องคอยระวังนะครับเกินความเร็วที่กำหนดก็อาจจะได้ใบเซอร์ส่งตามไปที่บ้านคันนี้ถ้าเป็นโค้งอย่างนี้ครับโค้งกว้างๆไปมาเรื่อยๆเนี่ยเนื่องจากที่ผมบอกว่าพวงมาลัยอาจจะเบาไปหน่อยนึงเวลาอยู่ในโค้งเราจะต้องพยายามเก่งไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงขับเส้นฝางอ่างขางเมื่อวานที่เราขับไปนะผมชอบขับโค้งแบบนั้นกับคันนี้เลยนะแบบขับเข้าโค้งสนุกดีนะครับหลังจากที่นั่งที่เบาะผู้โดยสารด้านหลังมาได้เกือบ2ชั่วโมงแล้วนะคะหลับสบายเลยวันนี้คือเบาะนั่งเนี่ยเขาทำมาดีตัวเบาะเนี่ยที่เป็นทรงขนมปังเนี่ยสำหรับเชงเนี่ยนั่งแล้วกำลังดีเลยค่ะคือช่วยซัพพอร์ตที่หลังช่วงล่างด้วยนะคะทำให้นั่งนานๆแล้วไม่ปวดเมื่อยแล้วก็ความสูงของเบาะเนี่ยจากพื้นเนี่ยกำลังดีเลยก็คือทำให้คนสูง152เซนแบบเชงอ่ะนั่งเอาเท้าหย่อนลงกับพื้นเนี่ยก็คือเท้าเนี่ยวางบนพื้นได้แนบสนิทดีนะคะขาไม่ลอยแหละว่าง่ายๆแล้วก็รู้สึกว่าพอนั่งด้านหลังนะคะความร้อนที่เข้ามาจากกระจกที่ประตูเนี่ยน้อยลงนะคือคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มก็จริงแต่ว่ากระจกของประตูห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบ privacy glass คือมันก็จะสีเข้มกว่าด้านหน้าด้วยนะคะอันนี้ก็คิดว่าช่วยเรื่องของความร้อนด้วยอันนี้จากความรู้สึกนะแล้วก็พอนั่งไปได้สักพักพอรถวิ่งไปแล้วอะค่ะจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความร้อนลงมาจากที่ตัว glass roof นะคือต้องเอามือไปทาบใกล้ๆอ่ะมันถึงจะแบบรู้สึกอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็ 4-5 โมงแล้วด้วยนะแต่ตอนช่วงประมาณ 4 โมงที่แดดยังเยอะอยู่อะค่ะพอขับไปได้สักพักแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกร้อนจริงๆวันนี้อากาศก็ร้อนพอสมควรนะคะก็41องศาข้างนอกฝั่งนี้ก็บอกว่า41องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของแอร์เนี่ยเชื่อว่าก็ผ่านอยู่นะคือแอร์ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉ่ำเวอร์นะเพราะมีตำแหน่งเดียวแต่ว่าพอลองใช้จริงในวันอากาศประมาณ 37-41 แบบเนี้ยก็นั่งแล้วไม่รู้สึกร้อนค่ะก็ค่อนข้างเย็นอยู่ตำแหน่งที่วางแขนคันนี้ถ้าสำหรับเชงก็สูงขึ้นมานิดนึงนะเหมือนคันอื่นๆเลยคือสูงไปหน่อยแต่ถ้าคนที่สรีระตัวใหญ่กว่าเชงสูงกว่าเชงเนี่ยก็อาจจะพอดีแล้วก็จะบอกว่าช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่ตอนแรกลองวางโทรศัพท์อ่ะพอกอล์ฟเขาขับแล้วก็มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการวางโทรศัพท์ในบางโพสิชันในบางตำแหน่งเนี่ยมันจะทำให้มีเสียงแก๊กๆกันนะคะแต่ตอนนี้ที่วางให้ดูเนี่ยไม่มีเสียงนะแต่เนื่องจากตอนที่นั่งรถไปเรื่อยๆเริ่มได้ยินเสียงก็เลยเอาโทรศัพท์ออกคือคันนี้สำหรับเชงอ่ะเป็นคันที่ชอบนั่งด้านหลังมากกว่าด้านหน้านะเพราะด้วยความที่เป็นคนตัวเล็กเนี่ยเบาะผู้โดยสารด้านหน้าค่ะเขาจะค่อนข้างย้อยไปทางบริเวณก้นนะแล้วก็บริเวณที่รองรับตรงใต้เข่าเราอ่ะมันจะขึ้นมาสูงทีนี้พอปรับระดับเบาะให้ต่ำสุดแล้วเนี่ยที่ปรับได้อ่ะเวลาวางเท้าลงไปบนพื้นอ่ะเท้าจะลอยนะคะ
พอเท้าลอยเนี่ยเวลานั่งนานๆเนี่ยมันจะปวดเมื่อยมันเลยทำให้ทริปนี้เนี่ยตอนที่นั่งที่เบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเชงจะนั่งขัดสมาธิซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าถ้าเอาเท้าวางบนพื้นแล้วเท้าลอยเนี่ยสักพักมันจะปวดเมื่อยและแต่พอมานั่งเบาะด้านหลังนี่สบายมากซึ่งแต่ละคนนะคะสรีระไม่เหมือนกันถ้าใครสนใจคันนี้อยู่เนี่ยอยากให้มาลองนั่งจริงนะคะหรือถ้าปกติแล้วเนี่ยเราขับรถคันนี้เนี่ยจะไปกันทั้งครอบครัวหรือถ้าใครเวลาขับรถเนี่ยมีผู้โดยสารไปด้วยนะคะก็อยากชวนให้มาลองนั่งด้วยกันนะจะได้รู้ว่าฟีลการนั่งเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เบาะคันนี้เนี่ยเป็นหนังนะคะสีเข้มด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาความสะอาดเนี่ยคิดว่าทำได้ค่อนข้างง่ายนะง่ายกว่าเบาะสีอ่อนแน่ๆการเปิดประตูรถของคันนี้นะคะก็เฟรนลี่กับคนแรงน้อยหรือผู้สูงอายุนะเพราะว่าแค่เอามือเนี่ยสอดเข้าไปในแฮนเดิลแบบนี้นะคะตัวรถเขาเปิดประตูออกมาให้แล้วนะคะก็ค่อยๆเปิดออกมาได้เลยแล้วเวลาปิดก็ปิดเบาๆเข้าไปทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับถ้าเกิดว่าเราล้วงไว้เนี่ยแล้วดันมีคนกดล็อกมันจะเป็นยังไงนะก็เจ็บไงวันนี้เธอทำเหมือนไปแล้ว1 ครั้งไหนลองกดดูนี่ประตูเปิดออกมาแล้วนะถ้าเกิดมีคนกดล็อกมันจะหนีบเข้าไปนะครับถ้าเราล้วงลงไปแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นมือผู้ชายมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นเด็กหรือผู้หญิงที่มือเล็กๆเนี่ยอาจจะเจ็บได้นะครับหรือว่าที่มันจะเจ็บจริงๆเนี่ยก็คืออย่างนี้นะเดี๋ยวผมให้เชงลองกดล็อกอีกทีถ้าเราสอดไว้แค่ครึ่งเดียวแบบเนี้ยมันจะเจ็บกว่านะครับล้วงเข้าไปให้นี้มันจะดึงเข้าไปอย่างนี้เลยถ้าซึ่งแฮนเดิลที่เห็นว่าเมื่อกี้เข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ปลดกลับออกมาเพราะว่าเชงกดปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะคะคือถ้าไม่ได้ปลดเนี่ยมันจะค้างไว้อย่างนี้เลยนะคะนี่ก็ค่อนข้างอันตรายมากนะเนี่ยดูที่มือเธอสิมันก็จะหนีบไว้อย่างนี้ใช่อันนี้ต้องปลดล็อกเองก็ต้องระวังนะครับถ้าเกิดมีคนล้วงเข้าไปพอดีอีกคนนึงไม่เห็นกดล็อกรถอย่างที่วันนี้เป็นนะมันหนีบมือเข้าไปเลยนะครับมีจุดนี้ที่ต้องระวังหน่อยความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถคันนี้นะครับจุดที่ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะพลาสติกบริเวณด้านหน้าล้อหลังนะครับตรงเนี้ยประมาณ12เซนติเมตรแล้วก็เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนพลาสติกตรงล้อหน้านะครับอันนี้ประมาณ15เซนติเมตรแล้วก็ถ้าเป็นปลายตรงเนี้ยมันจะสูงหน่อยนะครับสักประมาณ19ทีนี้ถ้าเราก้มลงไปดูท่านใต้มันจะมีตรงนี้ยื่นลงมาตรงเนี้ยประมาณ17เซนติเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปที่ใต้แบตเตอรี่จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยเกือบ18เซนติเมตรแล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้ประมาณ23เซนติเมตรทีนี้ถ้าเรามาดูจากด้านหลังเข้าไปด้านใต้นะครับมันจะมีตรงนี้ที่ยื่นลงมาเนี่ยตรงเนี้ยประมาณ15เซนนะครับแวะมาลองชาร์จกับตู้ PA ตัว50กิโลวัตต์นะครับตู้นี้นี่เขาจะจ่ายแรงดันไฟได้ไม่ถึง800โวลต์เดี๋ยวลองดูกับรถคันนี้นะครับว่าสามารถชาร์จได้หรือเปล่าชาร์จได้ปกตินะครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 36% บนหน้าจอนี้ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับกำลังไฟเข้าที่20กิโลวัตต์ตอน 36% นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น48กิโลวัตต์แล้วนะครับก็รับได้เต็มของสเปคดูจากในแอปก็ได้นะครับอันนี้ผมแค่จะเทสชาร์จให้ดูนะครับอันนี้น่าจะต้องรอแป๊บหนึ่งขึ้นมาละ49กิโลวัตต์ทีนี้ดูในแอป MG นะครับในแอปเนี่ยเราไปดูตัวแรงดันไฟได้เข้ามาที่การชาร์จนะครับระหว่างที่ชาร์จเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะบอกแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่752โวลต์กระแสไฟ59แอมป์นะครับในรถเนี่ยเขาจะมีตัว Step Up นะครับที่เพิ่มแรงดันไฟขึ้นให้มันได้ตามที่แบตเตอรี่ของคันนี้เขารองรับอันนี้ผมหาเพลทไม่เจอนะเดี๋ยวจะหาเพลทที่ข้างตู้ให้นะครับลืมไปมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเราดูสเปคของตู้เนี่ยมันได้แค่500โวลต์ตอนที่ผมลองเอา Hardtech HT มาชาร์จเนี่ยในรถเขาอาจจะไม่มี Step Up มันเลยชาร์จกับตู้รุ่นนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ชาร์จได้ตามปกติแรงดันไฟขึ้นเป็น
752 โวลต์นะครับ อันนี้เขาเพิ่มแรงดันอยู่ที่ในรถ แล้วก็เราชาร์จไฟเพิ่มมา 1% นะครับ เดี๋ยวกดหยุดชาร์จแล้วอันนี้แค่อันนี้มันแอป MG นะครับ ต้องไปกดหยุดชาร์จที่ PA ตอนแรกผมว่าจะแวะชาร์จที่ตากนะครับ ทีนี้ช่วง 4-5 โมงเนี่ยรถแวะชาร์จกันเยอะมากเลยที่ Elex ก็จอดชาร์จอยู่ 2 คันปตท.ตากไม้งามก็จอดชาร์จกันอยู่แล้วก็อัลเทอร์วิมก็เต็มนะครับก็เลยว่าจะวิ่งยาวไปชาร์จที่ EV Hub ที่กำแพงเพชรเลยนะครับแบตเหลืออีก 34% ขับไปอีกสัก100 กิโลเมตรคิดว่าน่าจะถึงนะสมมุติว่า 1% วิ่งได้4 กิโลนะครับอาจจะไปถึงแบตเหลือสักต่ำกว่า 10% นะครับระหว่างขับกลับวันนี้แสงท้องฟ้ากำลังสวยเลยนะครับแล้วก็ดูที่หน้าจอตรงนี้มาดูที่กล้องหลังเรานะครับนี่แสงสวยๆเลยนะครับแล้วก็มาดูที่กระจกมองข้างอันนี้ท้องฟ้าด้านหลังเรานะครับอีกสถานการณ์หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองให้ดูนะครับระหว่างที่เราใช้ระบบ Pilot อยู่ตอนนี้ผมขับอยู่ที่เลนขวานะครับแล้วก็มันเป็นเส้นทึบนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับปกติแล้วเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวทางใดทางหนึ่งเนี่ย Auto Lane Change เขาจะทำงานนะถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวตอนนี้ขึ้นเป็นรูปเลนนะครับแต่เขาเห็นว่ามันเป็นเส้นทึบนะเขาก็ไม่เปลี่ยนเลนให้นะครับตอนนี้ขับมาได้375 กิโลเมตรแล้วนะครับอีก25 กิโลเมตรจะไปถึงที่ EV Hub ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 12% นะครับช่วงที่เหลืออีก70 กิโลเมตรจะถึง EV Hub เนี่ยผมเปลี่ยนมาขับเป็นโหมด Eco แทนสำหรับแบตเตอรี่ 12% ถ้าเราคำนวณแบบ 1% วิ่งได้4 กิโลเมตรก็คิดว่าไปถึงนะครับเอา4คูณ10ก็เป็น40บวกกับอีก2ก็เป็น48เลยนะครับผมเปลี่ยนมาขับเป็นโหมด Eco แต่ความเร็วที่ใช้ก็ยังใช้อยู่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับวันนี้ระหว่างที่ขับกลับมาเนี่ยหลายปั๊มก็มีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมเห็น2ปั๊มแล้วนะครับของ EV Station ที่เอาตู้รุ่นใหม่นี้มาตั้งแล้วก็มีผ่านปั๊ม PT ก็เพิ่งตั้งตู้ใหม่อีกนะครับเส้นทางที่ขับกลับช่วงนี้ก็คือตู้ชาร์จเยอะมากเลยตอนนี้แบตเหลือ 8% นะครับเหลืออีก2 กิโลเมตรก็จะถึงที่ EV Hub แล้วผมกลับรถมาเรียบร้อยนะครับระหว่างที่เราวิ่งทางฝั่งที่จะกลับไปนครสวรรค์เนี่ยพอเรามองทางขวาไปเห็นปั๊มปตทที่มี EV Hub มันจะขับมาอีกแค่2 กิโลเมตรก็จะเจอที่กลับรถนะครับเราก็กลับรถแล้วก็ขับกลับไประยะทางรวมก็4 กิโลเมตรพอเราชาร์จเสร็จออกมาจากปั๊มมันก็จะมีที่กลับรถเลยนะครับเผื่อใครเวลาที่ขับกลับกรุงเทพเนี่ยปั๊มทางฝั่งขากลับที่เขาจะมีปั๊มพวกปตทโค้งวิไลหรืออะไรพวกนั้นมันจะเป็นแค่สถานีชาร์จที่มีตู้ชาร์จเดียวนะครับถ้าเห็นว่าเต็มอยู่เนี่ยเราขับเลยมาหน่อยไม่เกิน20 กิโลนะครับประมาณ20 กิโลมาชาร์จที่นี่ก็ได้เพราะว่า EV Hub มีตู้เยอะกว่าแล้วก็ชาร์จแรงกว่านะครับข้อเสียนิดนึงก็คือตอนนี้ร้านอาหารยังไม่ค่อยเยอะแต่ก็มี7-Eleven นะครับเดี๋ยวผมแวะเข้าไปชาร์จเมื่อกี้มองเข้าไปก็เห็นรถชาร์จอยู่หลายคันเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะได้ชาร์จแบบคันเดียวหรือเปล่าถ้าได้ชาร์จแบบคันเดียวก็จะรับกำลังไฟได้แรงหน่อยถ้าแชร์ก็คนละครึ่งนะครับว่างอยู่1ตู้นะครับเนี่ยชาร์จอยู่4คันเขาก็ชาร์จกันคนละตู้เลยแหละผมก็จะไปชาร์จตู้เบอร์4นะครับลองแบบเสียเวลาขับเลยมานิดหน่อยแต่ได้ชาร์จแรงขึ้นนะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับลูกชิ้นแชมป์นะแล้วก็7-Eleven แบตเหลือ 8% นะครับขับยาวมาจากเชียงใหม่ระยะทาง393 กิโลเมตรช่วงแรกตั้งแต่ขับมาถึงแถวตากจะใช้โหมดสปอร์ตเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ขับออกมาจากตากก็เห็นว่าแบตจะมาถึงหรือเปล่านะผมก็เลยเปลี่ยนเป็น Eco ช่วงประมาณอีก70 กิโลเมตรจะมาถึงที่นี่นะครับแบตเตอรี่เหลือ 8% นะครับระยะทางโชว์ตรงนี้46 กิโลเมตรแต่ตอนนี้ผมตั้งเป็นโหมด Eco ไว้อยู่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมด Comfort นะครับเปลี่ยนเป็นโหมด Comfort
8%ระยะทางเหลือ44กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางที่เราขับมาวันนี้จากเชียงใหม่นะครับ393กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 21.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรสำหรับคันนี้ตัวเลขที่เห็นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20-22 ตลอดเลยนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกับการขับแบบใช้งานจริงแบบนี้นะครับความเร็ว100-120แล้วก็คราวนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 8% นะครับกำลังไฟเนี่ยจะขึ้นที่147กิโลวัตต์เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ147 150 160 170เพราะว่าตอนเนี้ยระหว่างรถกับตู้นะครับเขาน่าจะคุยกันยังไม่ 100% นะมันเจอลิมิตกระแสไฟอยู่ที่200แอมป์ซึ่งปกติแล้วตู้นี้จ่ายได้300แอมป์นะครับตั้งแต่ขามาที่ผมลองทดสอบชาร์จให้ดูสำหรับกำลังไฟ148กิโลวัตต์นี่ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีช่วงสักประมาณ 80% นะครับว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะขึ้นไปแถวๆ170กิโลวัตต์เพราะว่าผมไปทดสอบชาร์จกับตู้เชลที่กรุงเทพมาแล้วรอบนึงเป็นสเปคเดียวกันกับตู้นี้เลยนะครับมันก็เป็นอาการแบบเดียวกันเลยเริ่มชาร์จที่147ถึง148กิโลวัตต์แล้วก็เพิ่มขึ้นไปถึง174กิโลวัตต์สักประมาณ 82% นะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีกับตู้นี้ตอนนี้เราชาร์จมา19นาทีนะครับจากแบต 8% ขึ้นมาที่ 55% แล้วก็ดูในแอปก็ได้นะครับกำลังไฟเราขึ้นมาที่161กิโลวัตต์แล้วเพราะว่าแรงดันเพิ่มขึ้นมาเป็น806โวลต์นะครับตอนเราเริ่มชาร์จมันอยู่ประมาณสัก740 750โวลต์นะครับเมื่อกี้ผมถ่ายให้มาเห็นนะอันนี้นะครับ800โวลต์แล้วก็บนหน้าจอเครื่องเนี่ยเขาไม่บอกนะครับว่าเราชาร์จมาแล้วกี่นาทีแค่บอกว่าจาก 57% เนี่ยจะชาร์จไปเต็ม 100% นะครับใช้เวลา35นาทีดูกำลังไฟที่หน้าเครื่องนะครับขึ้น161กิโลวัตต์แรงดัน809โวลต์กระแสไฟฟ้า819โวลต์นะครับระยะทางจากที่นี่วิ่งกลับไปกรุงเทพแถวเซ็นทรัลพระราม3นะครับก็ประมาณ305กิโลเมตรถ้าเราคำนวณคร่าวๆนะครับให้แบต 1% เนี่ยวิ่งได้4กิโลเมตรอย่างน้อยเนี่ยต้องมีแบต 80% แล้วก็ถ้าจะเผื่อไว้นะครับก็เอาสัก 90% นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะระหว่างเนี่ยเดี๋ยวผมไปซื้อของเซเว่นมากินข้าวรอก่อนนะครับถ้ายังกินข้าวไม่เสร็จก็อาจจะปล่อยให้ชาร์จไปเยอะๆนะครับเพราะว่าคันนี้แบตเตอรี่ช่วงเปอร์เซ็นต์เยอะๆเช่น 80-90 ก็ยังรับกำลังไฟได้แรงนะครับเดี๋ยวช่วง 80% เนี่ยผมพาแวะมาดูอีกทีนะครับคือถ้ากำลังไฟยังมากกว่า100กิโลวัตต์นะครับเราชาร์จที่นี่ไปก่อนก็ได้นะถ้าเราขับไประหว่างทางมันมีตู้ชาร์จก็จริงนะครับแต่สมมุติว่าตู้ชาร์จไม่ว่างหรือว่าต้องไปแชร์กับคันอื่นแล้วมันได้ต่ำกว่า100กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นเราก็ชาร์จกับที่นี่ไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปลุ้นเอาข้างหน้าที่แบตเตอรี่ 83% กำลังไฟอยู่ที่174กิโลวัตต์ถ้าดูผ่านแอปมันจะอัปเดตช้ากว่ากันนิดนึงนะครับแต่เราจะเห็นเวลาว่าเราชาร์จมา30นาทีครึ่งแบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 84% แล้วโอเคประมาณ 84% เนี่ยกำลังไฟจะเริ่มดรอปนะครับตัวเลขค่อยๆลดลงมาเหลือ163กิโลวัตต์แล้วก็เมนูของเครื่องเนี่ยเขาจะย้อนกลับภายในประมาณ30วินาทีนะครับก็ยังได้156กิโลวัตต์อยู่คือตัวกระแสไฟเนี่ยเขาจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเราจะเห็นว่ากำลังไฟจะค่อยๆลดลงทีละ1ไปเรื่อยๆนะครับเหลือ151กิโลวัตต์ละอันนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับ150กิโลวัตต์เนี่ยเดี๋ยวชาร์จต่อไปก่อนนะครับที่แบตเตอรี่ 89% กำลังไฟลดจาก100เหลือ99กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จมาแล้ว33นาทีนี่คันนี้เขาชาร์จได้แรงมากนะแบต 90% ยังรับได้แบบ90กิโลวัตต์อยู่นะครับถ้าเป็นรถคันอื่นที่สเปคเขารับกำลังไฟไม่ได้สูงมากเราจะเห็นว่าชาร์จไปกำลังไฟดรอปลงส่วนคันเนี้ยจาก 8% รับ147กิโลวัตต์แล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆเป็น174กิโลวัตต์นะครับอันนี้ติดตรงที่ว่าตู้เนี่ยเขายังคุยกับรถไม่ 100% นะไม่งั้นเราจะได้ทดสอบชาร์จแบบ180กิโลวัตต์ยาวๆไปจนถึง 80% เพราะว่า MG IM6 Performance เนี่ยที่แบตเตอรี่ 80% ยังสามารถรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง180กิโลวัตต์นะครับนี่นะครับดูที่ในแอป35นาทีครึ่งนี่แอป EV Station เวอร์ชันใหม่นะครับลูดปุ๊บ stop เรียบร้อยนะครับที่แอป MG ก็แจ้งเตือนว่า
แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 92% นะครับภายในรถแบตเตอรี่เหลือ 76% แวะทดสอบชาร์จกับตู้ EV Station ที่เป็น120กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าสามารถรับกำลังไฟได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับรถคันนี้เป็นแบต900โวลต์นะครับถ้าเราชาร์จแล้วมันขึ้นแค่400โวลต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกด stop แล้วก็ start ใหม่ดูนะครับแบบนี้มันจะได้กำลังไฟเดี๋ยวดูนะจะได้เท่าไหร่ผมว่าไม่น่าจะเกิน80-90กิโลวัตต์นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น425โวลต์เนี่ยอยู่แค่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองกด stop แล้วก็ start ใหม่นะปัญหานี้ผมเคยเจอเหมือนกันนะครับกับบางตู้เนี่ยรถที่เป็น800โวลต์มาชาร์จกับตู้แล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับต้องกดใหม่เดี๋ยวลองกับตู้นี้อีกทีนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ตู้ที่ผมเคยเจออย่างเช่น Ultra Vim นะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นปัญหาได้หรือเปล่าเนี่ยเวลาเราถอดหัวชาร์จบางทีเขาปิดมาให้เองนะครับมันก็หนีบไอหัวยางที่ปิดจุกตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอลองกด Start Charge ใหม่กับตู้ EV Station นะคืออย่างน้อยโวลต์จะต้องขึ้นไปที่700-800โวลต์นะครับถ้าขึ้น400โวลต์แล้วเราปล่อยชาร์จไปนี่มันจะชาร์จช้านะครับเมื่อกี้ก็ได้ประมาณ80กิโลวัตต์ที่ผมเคยเจอส่วนใหญ่จะเป็นเจอกับตู้ของ Ultra Vim นะครับที่ตั้งอยู่ตาม7-Eleven นี่ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเริ่มไม่แน่ใจแล้วทำไมไม่หายนะครับเคยเจอแบบนี้แล้วก็ Start Charge ใหม่มันจะหายอยู่นะครับงั้นก็พอแค่นี้นะครับได้มา 1% ลองแวะมาชาร์จกับตู้ EV Station 120กิโลวัตต์ที่นี่ชาร์จได้ปกติแล้วนะครับเนี่ยเวลาชาร์จมันจะต้องขึ้นเป็น764โวลต์นะครับเวลาที่ฝนตกนะครับแล้วกระจกเนี่ยเปียกน้ำฝนถ้าเรามองผ่านกระจกมันจะไม่ค่อยชัดถูกไหมครับมีหยดน้ำเนี่ยติดแต่ถ้าเรามองผ่านกล้องนะครับพอใช้งาน Rainy Night Mode เนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าจะให้กล้องซ้ายขวาติดค้างหรือว่าจะติดเฉพาะเวลาเปิดไฟเลี้ยวเลือกที่ตรงนี้นะครับเมนูนี้จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราเปิด Rainy Night Mode อันนี้เขาจะปิดลงไปแล้วก็ถ้ากดเป็นอันนี้ก็จะติดค้างนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะมองได้ไม่ค่อยชัดแต่พอมองผ่านกล้องเนี่ยชัดแจ๋วนะครับที่หน้าจอกลางนะครับนอกจากเรากดใช้งานผ่านฟังก์ชันตรงนี้ที่เป็นเมนูต่างๆของรถเราสามารถเซตค่าปุ่มทางลัดไว้ได้นะครับที่ตรงนี้จะมีพวกปุ่มลัดต่างๆที่เราต้องการใช้นะมีกด Easy Pass อันนี้เขาจะยกระดับรถให้สูงขึ้นหรือว่า Easy Access อันนี้เขาจะลดระดับตัวรถให้ต่ำลงนะครับให้ขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่มเมนูลัดต่างๆนะครับกดที่ Edit ด้านบนที่ตรงนี้นะครับพอกด Edit เข้ามาก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับคันนี้เป็นรถทดสอบเขาเลยไม่ได้ยึดตัวแผ่นปิดตรงนี้ไว้นะแล้วก็สำหรับพื้นที่นะครับจากปลายตรงนี้ไปถึงสุดที่ตรงนั้นนะครับ1เมตรแล้วก็ซ้ายถึงขวาจากตำแหน่งนี้ถึงตรงนี้คือ1เมตรคูณ1เมตรนะครับบริเวณตรงซุ้มล้อตรงนี้ส่วนความสูงถ้าตรงนี้นะครับประมาณ38เซนวัดลงมาถึงตรงนี้ที่มันโค้งเข้ามานะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งนี้68เซนนะครับวัดลงไปถึงบริเวณพื้นตรงนั้นแล้วก็ที่ผมบอกอันนี้เปิดขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของอยู่นะครับมีชุดปะยางฉุกเฉินมาให้ช่องตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้อันนี้ก็เป็นไม้สามเหลี่ยมฉุกเฉินนะครับเวลาที่เราจอดรถข้างทางแล้วรถมีปัญหาเอานี้ไปตั้งไว้แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เวลาลากรถนะครับก็ให้มาตรงนี้ตรงเนี้ยปกติเขาจะใส่กิ๊บล็อกไว้นะครับซ้ายขวาผมจะเปิดขึ้นมาเพื่อให้ดูอุปกรณ์ที่อยู่ด้านใต้นะครับเคยถ่ายให้ดูไปครั้งหนึ่งแล้วนะตอนที่พรีวิวคันนี้อันนี้เปิดให้ดูอีกรอบนะครับตอนนั้นที่ผมถ่ายให้ดูจะเห็นว่ามีสายไฟโยงแบตเตอรี่อยู่เพราะว่าเขาทดสอบอันเนี้ยคือแบบปกตินะครับจะไม่มีสายอะไรโยงข้ามไป
ตัวนี้ก็จะเป็น Combine Charging Unit นะครับเป็นทั้ง On-board Charger แล้วก็ DC to DC Converter เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าสายเนี่ยมันมายังไงแล้วก็เมื่อกี้ผมก็หาอยู่นะครับปกติแล้วบริเวณพอร์ตชาร์จถ้าข้างในเนี่ยมันจะต้องมีจุดที่เอาไว้ให้เราดึงสลิงเผื่อว่าปลดหัวชาร์จไม่ได้ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าฝาลำโพงทางเนี่ยเขาแค่ปิดมาให้มันคล้ายๆกันกับด้านนี้ด้านเนี้ยจะเป็นลำโพงจริงๆนะครับมีดอกลำโพงอยู่ในนี้ส่วนฝาทางด้านเนี้ยก็คือทำมาให้สวยงามเลยใส่เป็นฝาตัวนี้มาแทนอันนี้เราเปิดออกมาได้ง่ายๆนะพอดีผมดึงไว้เลยหยิบออกมาได้เลยมันจะเป็นขั้วล็อกแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเอาวางไว้ก่อนถ้าส่องเข้ามาด้านในก็จะเห็นตัวพอร์ตชาร์จนะครับแล้วก็สายด้านหลังมันจะมีสลิงอยู่ตรงนี้นี่ถ้าเราไปชาร์จแล้วปลดหัวชาร์จไม่ได้จริงๆนะครับถ้ามันล็อกอยู่ดึงสลิงเส้นนี้นะครับมันจะปลดเขี้ยวล็อกที่ล็อกหัวชาร์จไว้แล้วก็อันนี้นะครับสายที่มาจากพอร์ตชาร์จพวกสายสีส้มเนี่ยมันจะเป็นไฮโวลต์นะครับไฟแรงดันสูงก็จะมี2เส้นตรงนี้ที่เป็น DC เวลาที่เราเสียบชาร์จเนี่ยไฟ DC มันจะตรงลงไปที่แบตเตอรี่เลยนะครับแล้วก็ไปเข้าที่ BMS ตัวจัดการเรื่องแบตเตอรี่นะครับส่วนเส้นนี้มันจะเป็นสายไฟเวลาเราเสียบชาร์จ AC เส้นนี้นะครับดูตรงนี้ไว้มันวิ่งมานี่ปุ๊บก็จะมาเข้าตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็น on-board charger ด้วยไฟบ้านเข้ามาที่ตัวนี้ก็จะต้องแปลงเป็น7-800 โวลต์เพื่อที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็จะมีสายเส้นนี้กลับออกไปเนี่ยที่เป็นไฟ DC ลงไปที่แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นไอตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็น DC to DC converter เพื่อที่จะได้ดึงแบตไฮโวลต์เนี่ยขึ้นมาชาร์จให้กับแบต12 โวลต์ลูกนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นแบตลิเธียมแล้วก็คันเนี่ยเขามีเอาน้ำเนี่ยมาระบายความร้อนให้ชุดแบตเตอรี่ด้วยนะครับมันจะมีท่อเส้นนั้นขึ้นมาเพิ่งเคยเห็นในคันนี้นะครับส่วนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมดูจากป้ายที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เอาภาพจากกล้องรอบคันมาประมวลผลเป็นกล้อง360องศานะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะเพราะว่าหาป้ายไม่เจอสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์แบบ 100% นะครับว่าเขาทำงานแค่เรื่องประมวลผลกล้องอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะผมลองแปลภาษาจีนตรงนี้นะครับจะแปลว่า Surround View Camera Control Unit อันนี้ก็เลยบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ชัวร์มากนะครับก็จะเห็นมีสาย Input อยู่ตรงนี้แล้วก็มีสายชุดนี้อีกชุดหนึ่งอันนี้ถ้าจับดูมันก็เย็นอยู่นะครับแต่จะมีตัวนี้แหละนี่ร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวลองปิดฝาตัวนี้ดูนะครับปิดเข้าไปตรงนี้กดพอดีผมถือกล้องอยู่นะเนี่ยกดเข้าไปแค่นี้เลยนะครับเวลาดึงเนี่ยคือถ้าไม่มีเล็บอาจจะต้องหาอะไรมาแงะหน่อยแต่มันไม่ยากนะครับแค่นี้เลยเนี่ยดึงออกมาได้ละจริงๆก็ถือว่าง่ายด้วยนะครับบางคันที่เขาจะมีทำตัวเนี้ยปิดไว้กว่าจะแกะออกมาได้ก็ยากเหมือนกันถ้าเราต้องแกะออกมาเพื่อไปดึงสลิงเวลาที่จะปลดล็อกหัวชาร์จนะครับมาดูเวลาที่เราพับเบาะหลังแล้วนะครับความยาวเนี่ยจากจุดนี้นะครับปลายตรงนี้ไปถึงที่ปลายเบาะตรงเนี้ยประมาณ166เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตรงนั้นนะมันจะเป็นสโลปขึ้นไปนะเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ด้านข้างนี้นะครับเป็นแบบนี้มันจะสโลปขึ้นตรงเนี้ยก็พับลงมาจนติดเบาะรองนั่งแล้วนะครับอันนี้ก็จะเห็นปูนของเราที่บรรทุกมานะครับส่วนข้างหลังเนี่ยเอาลงไว้ชั่วคราวก็คือที่ผมบอกไว้เมื่อกี้จากด้านท้ายมาถึงตรงนี้ประมาณ1เมตรแล้วมันก็จะสโลปขึ้นนะครับถ้าเอาไปนอนแคมปิ้งเนี่ยคันนี้ไม่ได้ราบเรียบไปเลยนะครับก็จะเอียงขึ้นมาหน่อยก็ต้องวางพวกเบาะหรือเสริมอีกทีนะครับถ้าจะให้ด้านหลังมันขึ้นมาใกล้เคียงเนี่ยก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันไวเลสชาร์จที่ให้มาสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่50วัตต์นะครับอันนี้จออาจจะดูกระพริบอยู่สักหน่อยเพราะว่าเฟรมเรทไม่ตรงกับกล้องในส่วนของ USB-C ที่ให้มาเนี่ย
ตัวที่เก็บอยู่ภายในที่เก็บของตรงกลางจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่60 วัตต์นะครับส่วน USB-C ที่อยู่ด้านหลังพอดีว่าเครื่องผมมันไม่สามารถเช็คได้อันนั้นเลยไม่แน่ใจว่าเขาสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่กี่วัตต์ช่อง USB-C ที่อยู่ในที่เก็บของตรงกลางนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีช่องสำหรับเสียบ micro SD card ตรงนี้คือ memory สำหรับเก็บภาพจากกล้อง DVR นะครับมาลองฟังเสียงลำโพงของคันนี้กันนะครับทั้งรุ่น Premium แล้วก็ Performance เนี่ยเครื่องเสียงชุดเดียวกันเลยนะครับลำโพงได้มาเท่ากันแล้วก็สำหรับผมเองเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับมาที่รูปรถตรงนี้แล้วก็มาที่ Sound นะครับที่ปรับเรื่องเสียงเนี่ยตรงนี้ลองเปิดและปิดตัว Panoramic Sound Simulator ดูนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันแล้วก็บาลานซ์ตรงนี้สำหรับผมเองถ้าในตำแหน่งคนขับนะครับเลือกเป็น Driver เนี่ยจะได้เสียงที่มันกระหึ่มขึ้นนะครับถ้าเทียบกับบาลานซ์เดี๋ยวระหว่างที่เปิดเพลงเนี่ยผมจะเปลี่ยนระหว่างบาลานซ์แล้วก็ Driver ให้ดูนะครับแล้วก็คันนี้ Equalizer เนี่ยเราสามารถปรับได้ละเอียดมากเลยนะครับปรับความถี่ได้ตั้งแต่32 Hz จนถึง16 กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับเรียกว่าให้ปรับได้ละเอียดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวกลับมาที่ Sound Fill Mode ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มจากบาลานซ์แล้วลองฟังเพลงกันดูนะครับโหมดการใช้งานมีมาให้3โหมดนะครับมี Pet Mode Nap Mode แล้วก็ Rainy Night นะครับ Pet Mode นี้เอาไว้เวลาที่เราสัตว์เลี้ยงไว้ในรถนะครับกดเข้าโหมดนี้หน้าจอก็จะขึ้นข้อความบอกนะครับเผื่อว่ามีคนเดินมารอบๆรถเราแล้วก็เห็นมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในรถเขาก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เราเปิด Pet Mode ไว้ให้สัตว์เลี้ยงอยู่นะครับตัวระบบแอร์ก็จะทำงานแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยเขามีระบบป้องกันนะครับสมมุติว่าสัตว์เลี้ยงมาแตะโดนมันก็จะยังไม่ออกจากโหมดนี้นะครับเราต้องกด2ครั้งถึงมันจะออกจากโหมดนะครับเนี่ยถ้าเอามือมาแปะหรือแตะค้างไว้ก็ไม่ออกนะครับต้องกดเร็วๆ2ครั้งก็จะออกแล้วก็ Nap Mode อันนี้พอเราเลือกปุ๊บเราก็ Open เบาะคนขับเนี่ยจะปรับเอนนอนลงนะครับเอาไว้เวลาเราพักผ่อนรออยู่บนรถเนี่ยตอนนี้เบาะก็ปรับนอนลงแล้วนะแล้วก็จะมีเสียงนะครับให้เราเลือกได้พร้อมกับแบ็กกราวด์ด้านหลังเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Mountain ดูนะครับเนี่ยก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ประกอบนะครับอันนี้ก็เหมือนอยู่ท่ามกลางภูเขาแล้วก็มีเสียงฝนตกนะครับแล้วก็ Quiet Night Quiet Night นี่จะเป็นเงียบๆเลยนะครับเหมือนตอนกลางคืนที่เบาะเราเนี่ยก็จะเปิดระบบนวดด้วยนะครับเราก็เลือกตรงนี้ได้เนี่ยว่าจะให้มัสซาจทำงานหรือว่าจะเปิดลมเย็นที่เบาะนะครับก็เลือกได้แล้วก็เซตเวลาได้นะครับว่าจะให้เตือนภายในกี่นาทีออกมาตรงนี้ลองกดดูที่นี่ก็กลับมาที่โหมดกลับมาที่ C ก็จะเป็นเสียงเหมือนคลื่นนะครับเนี่ยตามรูปเอฟเฟกต์แล้วก็มีเพลงขึ้นมาเบาๆกดตรงนี้เพื่อออกจากโหมดแล้วก็สุดท้าย Rainy Night Mode นะครับอันนี้เวลาที่เราขับบนถนนแล้วฝนตก
ในโหมดนี้ที่ผมได้ทำให้ดูไปแล้วนะครับเราสามารถเลือกได้ให้กล้องด้านข้างเนี่ยเขาติดค้างไว้เลยแล้วก็ที่เมนูหน้าจอตรงกลางเนี่ยถ้าเวลาที่รถขับอยู่ก็จะได้เห็นที่ผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับรถรอบๆคันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอันนี้เราใส่เกียร์ P อยู่เขาก็เลยไม่ได้จำลองรถรอบๆคันขึ้นมาแล้วก็ที่ความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาจะเอาภาพในมุมมองของเสา A ตรงนี้บริเวณที่มันเป็นจุดอับนะครับขึ้นมาแสดงโชว์เลยไม่ได้เอากล้องจากกล้องด้านขวาขึ้นมาโชว์นะครับถ้าเราขับรถอยู่ที่ความเร็วต่ำๆเวลาที่เราเปลี่ยนมาเลนนี่ไนท์โหมดเนี่ยเขาจะเอาแรงดันลมยางขึ้นมาโชว์ไว้นะครับแล้วก็มีปุ่มให้กดยกความสูงรถขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับที่เมนูตรงนี้แล้วก็เวลาที่จะออกกดตรงนี้ถ้าเราจะใช้งานแคมปิ้งนะครับเราก็แค่สั่งปิดไฟด้านหน้าแล้วก็ปิดจอนะครับเพื่อให้ภายในรถเนี่ยมืดสนิทสำหรับการปิดไฟหน้านะครับก็มาที่รูปรถตรงนี้แล้วก็มาที่เมนูคอนโทรลนะครับกด off ไฟรอบคันจะปิดทั้งหมดนะครับรวมถึงไฟ daytime running light แล้วก็สำหรับการปิดหน้าจอนะครับมาที่โหมด display ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ turn off screen จะมีทั้ง all ก็คือปิดทั้งจอล่างแล้วก็จอด้านหน้าคนขับตรงนี้นะครับแล้วก็มี diver แล้วก็ console คือปิดตรงนี้ diver คือปิดจอด้านหน้าผมกดปิดทั้งหมดทีเดียวเลย off เท่านี้แสงไฟด้านนอกรถแล้วก็ในรถเนี่ยก็ปิดหมดแล้วนะครับก็จะเหลือตัว ambient light เราก็สามารถปิดได้นะครับก็มาที่ light แล้วก็เลื่อนลงมาปิดที่ตรงนี้อันนี้ไฟทั้งหมดในห้องโดยสารก็จะปิดมืดหมดแล้วนะครับอันนี้เปิดกลับมาแล้วก็ Welcome Mode ของไฟหน้านะครับเราเลือกได้นะต้องการให้เป็นรูปแบบไหนเขามีรูปจำลองให้ดูด้วยนะครับเวลาที่เราปลดล็อกรถตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเมนูเกี่ยวกับแสงไฟต่างๆนะครับเปิดไฟในห้องโดยสารก็อยู่ที่เมนูไลท์นี่เลยอันนี้คือปรับชดเชยมุมก้มเงยของไฟหน้านะครับ0 1 2 3 3นี่ก็คือจะก้มต่ำลงมาตั้ง Delay Off นี่ก็คือเวลาที่เรากดล็อกรถให้ไฟดีเลย์ก่อนแล้วค่อยดับนะครับก่อนที่จะไปดูวิดีโอการชาร์จเนี่ยผมจะให้ดูชาร์จเคอร์ฟของ IM6 รุ่น Performance นะครับตัวนี้จะได้แบตขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็เป็นแบต900โวลต์ด้วยนะครับทำการทดสอบชาร์จจาก10ถึง 100% นะครับกำลังไฟเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มช่วง 10% เนี่ย180กิโลวัตต์แล้วก็ขึ้นมาที่384กิโลวัตต์ตอน 13% ไปทำพีคที่391.56กิโลวัตต์ตอน 16% นะครับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลดกำลังไฟลงมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสัก 40% เนี่ยกำลังไฟถึงเริ่มลดต่ำกว่า300กิโลวัตต์นะครับทีนี้มันมาพอดีกันกับช่วงที่กราฟจะดรอปลงลึกพอดีคิดว่าเป็นช่วงที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงนะครับแบตเตอรี่ management system เนี่ยเขาก็เลยลดกำลังไฟลงจะลดลงอยู่ประมาณสักไม่เกิน1นาทีนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาเป็น263กิโลวัตต์ใหม่อีกทีแล้วก็ค่อยๆดรอปลงมาเรื่อยๆจนไปถึงประมาณ 65% เนี่ยกำลังไฟก็จะวิ่งอยู่ประมาณ150กิโลวัตต์ยาวๆถึง 85% เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดรอปลงเรื่อยๆจนถึงที่แบตเตอรี่ 100% ข้อดีของคันนี้ที่เป็นแบตเตอรี่900โวลต์เนี่ยเวลาเราไปชาร์จสถานีต่างๆเนี่ยถ้าเจอสถานีที่ลิมิตตัวแอมป์นะครับกระแสไฟในเมื่อคันเนี้ยเขาเริ่มที่โวลต์สูงนะครับทำให้รับกำลังไฟได้สูงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะผมจะให้ดูที่แบตเตอรี่ 14% นะครับตอนแบตเตอรี่ 14% เนี่ยแรงดันไฟของคันนี้อยู่ที่780โวลต์แล้วนะครับช่วงที่เริ่มชาร์จแล้วก็พอเราชาร์จไปจนถึง 100% เนี่ยแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่886โวลต์ซึ่งก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับที่สูงได้ขนาดนี้ก็อย่างที่บอกครับคันนี้เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่900โวลต์นะครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าหลายๆสถานีในประเทศไทยเนี่ยรองรับแรงดันไฟได้ถึง 1,000 โวลต์เลยนะครับเรียกว่าอาจจะประมาณ90กว่า%ของตู้ชาร์จในไทยเลยนะครับอย่างตู้ปตทที่เป็น120กิโลวัตต์เนี่ยจ่ายแรงดันไฟได้สูงถึง
900 ถึง 1,000 โวลต์เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะจำกัดกระแสไฟอยู่ที่ 200 แอมป์ถ้าเป็นรถ 400 โวลต์เนี่ยไปชาร์จเราเอา 400 คูณกับ 200 แทนที่มันจะได้ 120 กิโลวัตต์มันก็ได้ประมาณสัก 80 ถึง 90 นะครับ แต่พอคันเนี้ย780 โวลต์ตั้งแต่แบตเตอรี่ 14% เนี่ยไปเจอกับตู้ 200 แอมป์เอาคูณกันนะครับ มันก็ทำให้รับได้กำลังไฟเต็มๆ 120 กิโลวัตต์ของตู้นั้นเลยนะ ที่เราชาร์จ 10-80% กับตู้หัวเว่ยฟาสต์ชาร์จเนี่ยใช้เวลา 20 นาทีครึ่ง หลายคนก็อาจจะบอกว่าตู้ที่แรงขนาดเนี้ยในไทยมันมีแค่ไม่กี่ที่ ผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะครับ ในเมื่อคันนี้สามารถรับกำลังไฟได้สูงถึง 396 กิโลวัตต์ ทีนี้ถ้าเราไปชาร์จกับตู้ที่เป็น 150 กิโลวัตต์ในเส้นทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างเช่น Elex by eGat เนี่ย เราจะได้กราฟการชาร์จที่นิ่งยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่เราชาร์จ ซึ่งพอเราชาร์จแค่ไม่ถึง 50% ของกำลังไฟที่รถคันนี้จะรับได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะได้มาก็คืออุณหภูมิแบตเตอรี่มันไม่สูงจนเกินไปทำให้เราสามารถชาร์จได้นิ่งๆแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราไปชาร์จแรงๆนะครับจะเห็นว่ากราฟตัวเนี้ยมันสูงขึ้นไป300เกือบ400กิโลวัตต์ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆพอเราชาร์จมานานๆเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่สูงเขาเลยต้องลดกำลังไฟลงชั่วคราวนะครับแล้วค่อยกลับขึ้นมาใหม่ซึ่งอาการเนี้ยก็จะเห็นในรถหลายๆรุ่นนะครับที่มันรับกำลังไฟได้แรงๆระดับ300กว่ากิโลวัตต์ขึ้นไปดูที่กราฟสีเหลืองนี้นะครับเป็นของ Zeekr 7X ที่ช่อง Out of Spec เขาเอาไปทดสอบชาร์จในจีนนะครับผมก็พล็อตจากค่าที่เห็นในวิดีโอนะครับเขาชาร์จได้แรงๆยาวๆมาเลยนะครับ300กว่ากิโลวัตต์แล้วก็มีดรอปคล้ายๆกันนะครับอยู่ช่วงประมาณสัก87-88% เนี่ยลงไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับถึงจะกลับขึ้นมาใหม่ที่153กิโลวัตต์แต่ของ IM6 เนี่ยช่วงที่ดรอปตรงนี้นะครับใช้เวลารวมประมาณไม่เกิน1นาทีนะครับที่ผมดูแล้วก็ที่เห็นว่าผมพล็อต2กราฟเนี่ยตัว IM6 รุ่น Performance เขาเอาไปทดสอบชาร์จที่กิ่งแก้วทั้งหมด2ครั้งนะครับจะเห็นข้อมูลที่แตกต่างกันอยู่นิดนึงกราฟเส้นสีแดงเนี่ยมันมีการดรอปกำลังลงต่ำกว่านิดนึงนะครับในช่วงนี้ทำให้ช่วงปลายเนี่ยรับกำลังไฟได้ถึง170กิโลวัตต์ถ้าเราเริ่มมาจากเปอร์เซ็นต์ต่ำๆอย่างเงี้ยมันทำให้ช่วงปลายแบตเตอรี่อุณหภูมิอาจจะสูงขึ้นมาสักหน่อยเขาก็เลยต้องลดกำลังไฟลงนะครับให้สังเกตเทียบกันระหว่างเส้นสีฟ้ากับสีแดงรอบแรกเนี่ยมันได้ประมาณ150แต่อีกรอบหนึ่งได้ถึง170กิโลวัตต์เลยนะครับส่วนเส้นสีเขียวก็อย่างที่ผมบอกนะอันนี้เป็นเส้นที่พล็อตแบบจำลองขึ้นมานะครับว่ารถคันนี้ถ้าไปเจอกับตู้150กิโลวัตต์จะได้กราฟลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นตู้ EV Station เนี่ยของปตท.ที่เป็น180กิโลวัตต์เราก็จะได้180กิโลวัตต์ยาวๆมาเลยนะครับแล้วค่อยอาจจะมาดรอปถึงตรงนี้ถ้ารถคันนี้มันรับได้แค่170กิโลวัตต์ช่วง60กว่า%นะครับถัดมาเรามาคำนวณเวลาการชาร์จนะครับที่เราชาร์จกับตู้ชาร์จแรงๆเต็มสเปคจะใช้เวลา20นาทีในการชาร์จจาก 10-80% ทีนี้ผมลองคำนวณให้ดูเลยนะถ้าเราไปชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์เราจะใช้เวลา35นาทีเพิ่มขึ้นมาประมาณ15นาทีนะครับถ้าชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ใช้เวลา28นาทีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ8นาทีแล้วก็ถ้าไปชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ที่เป็น EV Station Hub ที่ตอนนี้ก็มีแทบจะทุกภาคแล้วนะครับจะใช้เวลาอยู่แค่23นาทีก็ต่างกันขึ้นมาอีกนิดนึงเวลาที่ผมคำนวณออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รวม loss นะครับเราก็อาจจะเพิ่มเข้าไปสัก 2-3 นาทีในแต่ละเวลาอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับถ้าเราไปชาร์จกับตู้แรงๆอย่างหัวเว่ยใช้เวลา20นาทีเราไปชาร์จกับ EV Station Hub ก็ใช้เวลาประมาณ23นาทีหรือจะเพิ่มเป็น25นาทีก็ได้นะครับต่างกันแค่แป๊บเดียวเองทีนี้ผมจะคำนวณระยะทางที่วิ่งได้เมื่อเราชาร์จแบตจาก10ไปถึง 80% นะครับคันนี้แบตเตอรี่มันขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์พอดีเลยเพราะฉะนั้นเราคำนวณคร่าวๆได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันก็ประมาณ1กิโลวัตต์อเวอร์เราชาร์จจาก10ถึง 80% เนี่ยก็แสดงว่าได้แบตเข้ามา 70% ไฟที่เพิ่มมาเนี่ยประมาณ70กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเราเอาตัวเลข70เนี่ยมาคำนวณกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอันนี้ผมสร้างค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานขึ้นมาคร่าวๆ 15.7 เนี่ยผมคำนวณจากสเปคที่เขาบอกว่าจะวิ่งได้634กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับซึ่งจะได้ 15.7 เนี่ยผมว่าอาจจะต้องใช้ความเร็วประมาณสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แปลว่าถ้าเราแวะชาร์จแบต25นาทีได้แบตมา 70% แล้วเราขับที่ความเร็ว
80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะวิ่งต่อได้อีก 446 กิโลเมตรหรือว่าถ้าขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยกินไฟที่ 20 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยเราก็จะได้ระยะทางเพิ่มอีก 350 กิโลเมตรนะครับคำนวณแบบใช้ไฟสัก22เลยนะครับเราก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณสัก300กิโลเมตรสำหรับการแวะชาร์จที่ประมาณ25นาทีกับตู้ EV Station Hub นะครับเว็บของ Plug EV นะครับเขาจะรวมสถานีชาร์จไว้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราสะดวกเวลาที่เราเปิดดูเนี่ยก็จะเห็นเป็นโลโก้ของสถานีชาร์จต่างๆตอนนี้ผมฟิลเตอร์ให้เหลือเฉพาะสถานีชาร์จ120 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มี150 กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT เราจะเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเห็นที่เป็น EV Station Hub ลองเปลี่ยนฟิลเตอร์ดูนะครับผมจะให้โชว์เฉพาะตัว Hub ทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับก็มี180 กิโลวัตต์เนี่ยครอบคลุมแล้วนี่ผ่านไปแค่แป๊บเดียวนะครับมี Hub 180 กิโลวัตต์ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ละอีกไม่นานก็คงสะดวกขึ้นกว่านี้นะครับทีนี้กลับมาดูที่สถานีชาร์จตอนเนี้ยเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดถ้าอยากชาร์จตู้แรงๆก็จะมีของ Shell Recharge แล้วก็ของ Elex by EGAT นะครับที่เป็นตู้150 กิโลวัตต์ผมจะซูมให้ดูที่ตรงนี้นะครับก่อนจะถึงตากเนี่ยก็มีตู้150 กิโลวัตต์เพิ่มขึ้นมา2จุดแล้วนะครับแล้วก็มีตู้ Shell Recharge 180 กิโลวัตต์ด้วยจะเห็นว่าตู้ชาร์จในไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับแล้วยิ่งเราใช้รถที่เป็นแบตเตอรี่800โวลต์หรืออย่าง900โวลต์คันเนี่ยแล้วรับกำลังไฟได้สูงๆเนี่ยก็เดินทางไกลทำได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยนะครับ หลังจากที่ได้ใช้งาน MG IM6 Performance คันนี้มานะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ได้ขับตอนแรกเลยนะครับประทับใจในช่วงล่างที่เขาเซตมาของคันนี้นะนุ่มแน่นดีนะครับแล้วก็คันนี้เป็นคันที่ผมอยากลองมานานแล้วนะครับลองสำหรับขับทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่นะพอเราได้ทดสอบให้ดูนะครับขับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ทดสอบในหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพวกอัตราการใช้พลังงานระบบช่วยขับระบบช่วยจอดที่ได้ลองใช้งานในการใช้งานจริงเลยนะครับพอได้ใช้จริง
โอเคระบบเขาช่วยจอดช่วยขับได้ดีจริงๆนะครับอาจจะมีบางจุดเล็กน้อยอย่างเช่นระบบช่วยขับเนี่ยที่เขามีการชะลอเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันก็ทำให้เวลาที่ใช้งานแล้วมันไม่ค่อยสมูทนะครับแต่ว่าจุดอื่นๆที่เขาให้มานะเช่นระบบช่วยเปลี่ยนเลนก็ทำงานได้สมูทดีนะครับระบบที่เวลาเราขับไปใกล้ๆรถใหญ่แล้วเขาช่วยเบี่ยงให้ออกห่างๆก็ทำงานได้สมูทดีทำให้การใช้งานเนี่ยมันคล้ายๆกับการที่เราขับจริงนะครับเวลาขับผ่านรถใหญ่แล้วก็เบี่ยงออกห่างๆนิดหน่อยแล้วก็ขับไปต่อนะครับถ้าเส้นจราจรชัดดีเนี่ยระบบช่วยขับนี้ทำได้ถือว่าดีเลยทีเดียวทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องอัตราการใช้พลังงานนะครับด้วยที่คันเนี้ยเป็นรถที่สมรรถนะสูงนะครับให้พละกำลังมาถึง778แรงม้าเพราะฉะนั้นตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยมันจะสูงสักหน่อยนะครับเราจะเห็นแบบตัวเลข20ถึง22กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยถ้าใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปซึ่งถ้าจะขับให้ได้ระยะทางใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาเคลมมา600กว่ากิโลเมตรเนี่ยก็ต้องใช้ความเร็วประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เป็นตามมาตรฐาน NEDC ทีนี้ในส่วนของเรื่องกระจกหลังคานะครับที่หลายคนก็ถามกันมาว่าใช้งานจริงแล้วมันเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นการขับทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยมันมีลมช่วยพัดระบายอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนเลยนะครับเวลาลมเริ่มพัดมาแล้วแต่ถ้าเราใช้งานในเมืองรถติดแดดแรงๆอย่างเงี้ยมันสะสมความร้อนไว้แล้วมันก็แผ่ไอร้อนลงมาอย่างเงี้ยภายในห้องโดยสารก็อาจจะร้อนได้นะครับก็อาจจะต้องใช้พวกแผ่นปิดมาช่วยนะถ้าเราใช้งานในเมืองเป็นหลักเจอรถติดนะครับแล้วก็ที่เราได้พาขับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางเนี่ยยิ่งถูกใจผมเลยนะครับช่วงล่างที่เขาเซตมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเป็นระบบเลี้ยว4ล้อนะครับที่ทำให้การขับเส้นทางโค้งไปมาเนี่ยมันทำได้ดีเลยนะครับหลายๆโค้งที่เราเคยขับคันอื่นไปเวลาเข้าโค้งที่ความเร็วสูงหน่อยมันจะรู้สึกว่ารถมีอาการโยนตัวออกไปพอเป็นคันนี้แบบเฮ้ยเข้าโค้งนี้ได้แบบง่ายๆแล้วการควบคุมรถเข้าโค้งต่างๆมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงตอนที่เราไปถึงดอยอ่างขางแล้วเนี่ยขับขึ้นด้วยพละกำลังของรถคันนี้นี่แบบโอ้โหทำได้ง่ายสบายมากขึ้นเขาสนุกดีจริงๆครับต้องบอกว่าถ้าให้เลือกรถที่ขับไปดอยอ่างขางเนี่ยผมเลือกคันนี้เลยนะสนุกดีนะครับซึ่งช่วงล่างของคันนี้เนี่ยเหมาะกับทั้งขับทางไกลขับขึ้นเขาลงเขาขับในเมืองก็เหมาะนะคะเพราะว่ามีความนุ่มหนึบกระชับดีใช่ตอนเริ่มคลิปก่อนที่จะขับไปเชียงใหม่เราก็พาไปขับเส้นพระราม3นะก็เรียกว่าสบายเลยนะสำหรับถนนที่มีแบบฝาท่อเนี่ยเราขับในโหมดคอมฟอร์ตคันนี้ก็จะเพิ่มความนุ่มนวลขึ้นมานะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องเบาะนะครับที่ขับทางไกลๆเนี่ยเบาะโปะโซฟาที่เป็นรูปเหมือนขนมปังนะครับก็นั่งสบายดีนะครับช่วงที่ก่อนจะขับไปเนี่ยปรับเบาะนิดๆหน่อยๆก็โอเคละตัวดันหลังก็เซตตำแหน่งได้ไม่ยากนะครับบางคันอาจจะต้องแบบกว่าจะเซตเข้าที่ก็นานหน่อยคันนี้เซตแป๊บเดียวโอเคแล้วก็ขับยาวๆเลยนะครับไม่ได้รู้สึกปวดหลังนะครับที่สำคัญมีเบาะเป่าลมเย็นนะครับทำให้การขับทางไกลเวลาที่แดดร้อนๆเนี่ยช่วยทำให้เราผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะครับขับทางไกลก็สบายดีนะครับทีนี้ถามในส่วนของเบาะฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะครับที่เชงเขาได้ลองดูเป็นยังไงบ้างเพิ่มเริ่มจากเบาะคนขับก่อนละกันเพราะว่าเราก็ลองขับด้วยจริงๆอันนี้ก็ลองปรับดูแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะได้นะคะสำหรับคนตัวเล็กไม่เป็นปัญหาเลยแล้วก็ตัวการดันหลังของเบาะคนขับเนี่ยก็ช่วยให้เราแบบนั่งนานๆแล้วรู้สึกว่าไม่เมื่อยแต่พอมาเป็นเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีฟังก์ชันดันหลังแล้วก็รู้สึกว่าโพสิชันหรือตำแหน่งของตัวเบาะรองนั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนิดหนึ่งนะคะก็คือของฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าก้นมันจะค่อนข้างย้อยลงแล้วก็บริเวณตรงที่รองใต้เข่าเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาแล้วก็แม้ว่าเราจะปรับเบาะให้อยู่ในระดับที่ต่ำสุดแล้วเนี่ยเวลานั่งไปถ้านั่งเอนเนี่ยเท้าจะไม่ติดพื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานั่งนานๆเนี่ยมันก็อาจจะปวดเมื่อยได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ชอบก็คือ headrest เนี่ยมันยังเป็นการปรับแบบแมนนวลอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังสามารถที่จะปรับขึ้นลงได้ง่ายแล้วให้มันพอดีกับเราแต่ว่าไฮไลท์สำหรับเชงเนี่ยคือเบาะด้านหลังนะคือปรับเอนได้หลายระดับแล้วก็
นั่งสบายมากเลย เวลาที่เรานั่งเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กเองเนี่ยเท้าก็แตะพื้นพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพอนั่งยาวๆไว้ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ยังรู้สึกว่าสบายดียังไงก็ไปดูรายละเอียดในคลิปได้เรื่องของเครื่องเสียงส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเป็นอีกคันหนึ่งที่ชอบเครื่องเสียงของเขาเบสเนี่ยให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะคะมีความกระชับแล้วก็เรื่องของความกระหึ่มเนี่ยก็จัดว่าให้มาได้ครบรสระดับหนึ่งเลยนะเรื่องของเสียงนักร้องเนี่ยเสียงนักร้องก็ค่อนข้างเด่นเลยแล้วก็ย่านเสียงสูงเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเป็นอีกคันหนึ่งที่ขับเพลงหลายๆสไตล์ได้เนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะถ้าใครกำลังชอบคันนี้เล็งคันนี้อยู่เนี่ยก็อยากให้เซฟเพลย์ลิสต์เพลงที่ตัวเองฟังเป็นประจำเนี่ยมาลอง Connect Bluetooth แล้วก็ลองฟังดูนะคะคือพอมันมีหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับทั้งช่วงล่างที่เซ็ตมาดีเบาะนุ่มนั่งสบายแล้วก็ใครที่ชอบรถสมรรถนะสูงแบบ700 กว่าแรงม้าคันนี้นะครับอัตราเร่งนี้ตอบสนองได้เต็มที่ผมเลยบอกว่าเป็นคันหนึ่งที่ผมประทับใจนะที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อยากจะสนุกหน่อยก็กดในโหมดสปอร์ตแล้วก็เร่งให้มันดึงนะครับยิ่งขับไปเส้นอ่างขางนี่ถูกใจมากเลยที่ผมบอกไปแล้วก็จุดเด่นหลักๆอีกจุดหนึ่งของคันนี้นะครับก็คือชาร์จแรงที่คันเนี้ยสเปคเขารับได้ถึง396กิโลวัตต์ที่ผมเคยทดสอบให้ดูนะครับว่าคันนี้ไปชาร์จกับตู้ชาร์จหัวเว่ยได้แรงถึง391กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าชาร์จแบบเต็มที่เลยนะจาก10ถึง 80% ใช้เวลาแค่20นาทีในอนาคตถ้ามีจุดชาร์จแรงๆเนี่ยกระจายหลายๆแห่งนะครับเราก็จะใช้เวลาในการเดินทางในการชาร์จน้อยลงแล้วก็ที่ผมทดสอบจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่จะเห็นว่าเราไปชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์เนี่ยชาร์จแบตจาก18ถึง80กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ทริปที่เราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลาชาร์จรวมอยู่แค่35นาทีก็ถือว่าแป๊บเดียวเองนะอีกหน่อยสมมติเราเดินทาง700กิโลเมตรยังไงเราต้องมีแวะพักอยู่แล้วแล้วก็อาศัยช่วงที่แวะพักตรงนั้นนะครับแล้วก็ชาร์จไปด้วยใช้เวลาชาร์จไม่นานเผลอๆการเดินทางไกลนี่ใกล้เคียงกับเดินทางด้วยรถน้ำมันเลยนะครับแล้วก็คันนี้จุดเด่นที่เป็นแบต900โวลต์เราไปชาร์จกับสถานีชาร์จต่างๆก็รับกำลังไฟได้แรงนะครับอย่าง EV Station เนี่ยถ้าเป็นรถ400โวลต์ก็จะได้ไม่เกินสัก80กว่ากิโลวัตต์คันนี้ก็รับได้เกือบเต็ม120กิโลวัตต์เลยนะครับด้วยแรงดันแบตเตอรี่ที่เขารับได้สูงรวมถึงที่ไปทดสอบชาร์จให้ดูกับ EV Hub แม้ว่าตัวรถกับตู้ชาร์จจะยังคุยกันไม่ 100% นะครับที่โดนจำกัดแอมป์ไว้ที่200แอมป์ขนาดว่า200แอมป์คันนี้ยังรับได้สูงสุดที่174กิโลวัตต์นะครับที่ได้ทดสอบให้ดูขากลับเนี่ยที่เราขับจากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพก็ใช้เวลาชาร์จรวมประมาณ35นาทีเหมือนกันสำหรับขับให้มาถึงที่กรุงเทพนะครับแล้วก็จุดที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบหรือว่าเสียดายนิดนึงนะคะก็มีเรื่องของคันนี้เนี่ยไม่ให้ glove box หรือก็คือช่องเก็บของด้านหน้ามาแล้วนะคะไม่มีแล้วก็เรื่องของการที่เบาะข้างคนขับเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะปรับ position ให้เหมาะกับคนตัวเล็กได้นะแล้วก็เบาะนวดที่เขาให้มาเฉพาะเบาะคนขับจริงๆเบาะผู้โดยสารด้านหน้าก็ควรจะให้มาด้วยจริงๆแล้วลดราคานี้ใช่ถ้าได้มานี่จะดีเลยนะครับแล้วพอเชงพูดถึงเบาะคนขับเนี่ยพอเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับผมว่าสิ่งที่ขาดไปอีกอย่างหนึ่งนะที่มันทำให้การเข้าโค้งอาจจะยังไม่แบบได้ประสบการณ์ที่ดีกว่านี้ก็คือทุกทีที่ผมเคยลองรถที่สมรรถนะสูงนะครับเวลาเราเปิดเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเบาะเขานะครับปีกจะสามารถโอบรับตัวเราได้ให้มันกระชับยิ่งขึ้นทีนี้เวลาที่เราขับเข้าโค้งนะครับมันจะรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นเพราะตัวเรามันจะไม่ขยับไปขยับมาอันนี้ยังมีพื้นที่ให้ขยับไปขยับมาอยู่นะครับถ้ามีตัวเนี้ยมาด้วยนี่แบบยิ่งเข้ากับรถสมรรถนะสูงเลยนะครับจริงค่ะแล้วก็เรื่องของอีกอันหนึ่งที่งงว่าทำไมถึงหายไปนะโดยเฉพาะสำหรับรถแรงๆแบบนี้นะคะก็คือตัวแฮนเดิลที่จับด้านบนนะคะอันนี้ทุกประตูเลยนะคะทั้ง4ประตูไม่มีให้มาเลยนะแล้วก็พูดถึงเรื่องประตูนะคะก็คือแฮนเดิลของคันนี้ด้านนอกนะคะประตูเนี่ยมันจะเป็นแบบซ่อนทีนี้มันจะมีจังหวะที่ถ้าประตูเนี่ยปลดล็อกอยู่แล้วคนขับเนี่ยเขาไปกดรีโมทล็อกตอนที่
ตอนที่ผู้โดยสารหรือใครก็ตามเนี่ยกำลังเอามือเนี่ยสอดเข้าไปในแฮนเดิลแฮนเดิลมันจะปิดกับกินมือเรานะซึ่งเนี้ยค่อนข้างเจ็บแล้วก็แม้แฮนเดิลจะรู้ว่าติดขัดนะคะปิดเข้าไปไม่สุดเขาก็จะไม่ออกมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยถ้าซอฟต์แวร์สามารถที่จะปรับเรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยเข้ามานะคะสุดท้ายก็เรื่องของการที่ driving mode เนี่ยมันจะต้องปรับอยู่ที่ตัวหน้าจอ control ด้านล่างนะซึ่งตำแหน่งของหน้าจอ control เนี่ยถ้าเราขับรถอยู่แล้วเราต้องการปรับ driving mode เนี่ยเราต้องละสายตาจากถนนนะมากดเพราะว่ามันจะต้องเข้าไป2สเต็ปนะคะกดที่รถกดที่ นี่อันนี้ขนาดมองอยู่ต้องหา Driving อยู่ว่าโหมดอยู่ตรงไหน กดที่ก็คือกดที่รถกดที่ driving แล้วถึงจะมากดที่โหมดนะคะดังนั้นอันนี้เนี่ยก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถกดปรับ driving mode ได้ที่หน้าจอด้านบนเลยนะแล้วก็สำหรับใครที่ขับคันนี้เนี่ยก็อยากแนะนำว่าเลือก driving mode ที่คุณต้องการตั้งแต่ก่อนออกเดินทางเลยก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็จุดเด่นของทาง MG เขาเลยนะครับใน MG IM6 เนี่ยเขาได้ประกัน Lifetime สำหรับแบตเตอรี่แล้วก็พวกชุดขับเคลื่อนมาด้วยนะครับอย่างน้อยก็ทำให้เราอุ่นใจได้นะครับว่ามีการรับประกัน Lifetime ขอบคุณทุกคนที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตาม CG Go ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram และ TikTok นะคะขอบคุณสำหรับทุกยอดวิวยอดไลค์คอมเมนต์และที่สำคัญ Membership ของช่อง CG Go ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ